669.9 กิโลเมตรนะครับเปิดเป็นโหมดซูเปอร์อีโคแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 0% ไฟหน้าคันนี้สว่างดีเลยนะครับตั้งแต่ที่ผมรีวิวให้ดูในรุ่น Performance และส่วนคราวนี้เนี่ยเรามีระบบไฟสูงอัตโนมัติเพิ่มมาแล้วนะครับเปิดไฟเลี้ยวนะครับให้ระบบช่วยเปลี่ยนเลนทำงานเขาค่อยๆเปลี่ยนเลนนะครับคันนี้เจอรถบรรทุกก็เบี่ยงออกห่างรถบรรทุกนิดนึงสำหรับ MG IM6 เนี่ยในรุ่น Performance ที่ผมเคยขับเส้นทางนี้เวลาที่เข้าโค้งเนี่ยมันเข้าโค้งได้ดีมากแล้วก็ขับเข้าโค้งได้ง่ายมากเลยนะครับเป็นเพราะว่าได้ตัวระบบเลี้ยว4ล้อมาคันนี้ก็เหมือนกันนะครับทั้งที่ช่วงล่างของคันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นระบบ Air Suspension นะครับเป็นโชคสปริงธรรมดาแต่การเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดีแล้วก็มั่นใจนะครับเวลาเข้าโค้งเนี่ยอาการโยนของตัวรถมันน้อยนะครับดูช่วงนี้เนี่ยเข้าโค้งได้ดีมากเลยนะครับในโหมดสบายเนี่ยถ้าผมเหยียบไปสุดนี่ครับพุ่งออกไปเลย70 80ในโหมดสบายก็พุ่งไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเวลาขับในเมืองนะครับระบบที่ track by spot เนี่ยถ้าเขาเจอคนหรือมอเตอร์ไซค์นะครับจะ track อย่างนี้ให้เราเลยนะครับอันนี้คือฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับสวัสดีครับอยู่กับผมก๊อฟ CG Go นะครับและวันนี้ผมอยู่กับ MG IM6 รุ่น Long Range คันนี้เนี่ยสเปควิ่งได้สูงสุด750กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นตัวเดียวกันกับที่อยู่ในรุ่น Performance ขนาด100กิโลวัตต์hour นะครับแล้วก็ชาร์จ DC ได้สูงสุดถึง396กิโลวัตต์ชาร์จ AC ได้สูงสุดที่11กิโลวัตต์นะครับทริปนี้จะพาขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ดูระยะทางของคันนี้กันนะครับแล้วก็มีบรรทุกน้ำหนักไปด้วย240กิโลกรัมเพราะว่าทริปนี้เชงไม่ได้ไปด้วยนะครับไปขึ้นดอยอ่างขางแล้วก็ขากลับเนี่ยจะลองขับให้ได้ระยะทางมากที่สุดนะครับใช้ความเร็วประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพว่าคันนี้จะวิ่งได้ไกลสุดได้กี่กิโลเมตรโดยไม่ต้องแวะชาร์จนะครับรูปลักษณ์ภายนอกของ IM6 ทั้ง3รุ่นเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับที่จะแตกต่างกันก็คือบริเวณล้อในรุ่น Long Range จะได้ Aero Cover มาแล้วก็ล้อเป็นขนาด20นิ้วนะครับยางที่ให้มาจะเป็น Pirelli Scorpion Elect เป็นยางของรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ขนาดของยางหน้าเนี่ยจะเป็น235 50 R20 ล้อหลังจะเป็น255 45 R20 นะครับน้ำหนักที่ใส่เพิ่มมา240กิโลกรัมเพื่อให้น้ำหนักใกล้เคียงกับผู้โดยสารเต็มคันจะเป็นถุงปูนทั้งหมด12ถุงนะครับอยู่ด้านท้าย6ถุงอยู่บริเวณที่วางเท้าของผู้โดยสารด้านหลังอีก4ถุงแล้วก็บริเวณเท้าของผู้โดยสารด้านหน้าอีก2ถุงนะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ระยะทางบนหน้าจอตรงนี้ขึ้นเป็น750กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับซึ่งเราจะต้องกดปิดแอร์ไว้ด้วยถ้าหากว่าเปิดแอร์ระยะทางจะเหลือ712กิโลเมตรนะครับแล้วก็สำหรับเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่เนี่ยเราจะดูที่หน้าจอกลางนะครับกดมาที่หน้าตัวนี้นะครับกดตรงแอปตรงนี้แล้วก็มาที่รถของฉันมาที่กำหนดค่านะครับจะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หน้าเมื่อกี้นะครับตรงนี้การใช้พลังงานอันนี้จะรีเซ็ตก็ต่อเมื่อเราชาร์จแบตเตอรี่นะครับทริปของคันนี้ที่ให้มาจะมีทั้งหมด3ทริปนะครับรีเซ็ตได้เอง1ทริปแล้วก็รถจะเป็นการรีเซ็ตออโต้2ทริปการเดินทางปัจจุบันอันนี้เราต้องจอดรถแล้วก็ล็อกรถไว้1ชั่วโมงจะรีเซ็ตเป็น0นะครับแล้วก็ตั้งแต่ชาร์จล่าสุดเป็นเฉพาะกิโลเมตรนะครับอันนี้จะไม่มีพวกค่าเฉลี่ยแล้วก็อีกทริปนึงระยะทางสะสมตรงนี้เราสามารถรีเซ็ตได้นะครับโดยการกดปุ่มนี้ไปทางซ้ายค้างไว้ตามที่เขาบอกตรงนี้นะครับการเปลี่ยนข้อมูลที่โชว์ตรงนี้ก็คือเลื่อนซ้ายขวาที่ปุ่มนี้นะครับเลื่อนไปทางขวามีพลังงานที่ใช้ไปอันนี้ก็รีเซ็ตหลังจากเราจอดไว้1ชั่วโมงนะครับมี G-Force แรงดันลมยางผมเติมไว้ที่ล้อคู่หน้า39ล้อคู่หลัง42นะครับในสเปคเนี่ยเขาให้เติมคู่หน้า37แล้วก็คู่หลัง41อันนี้บรรทุกน้ำหนักไปด้วยอีก240กิโลกรัมก็เลยเติมให้แรงดันลมยางสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับส่วนระยะทางรวมตรงนี้เป็นโอโดมิเตอร์นะครับระยะทางที่วิ่งไปทั้งหมดตั้งแต่ขับออกมาจากโรงงานนะครับตอนนี้ขับอยู่บนทางด่วนแล้วนะครับออกเดินทางกันวันศุกร์บ่าย3โมงรถติดตั้งแต่บนทางด่วนเลยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดใช้งานระบบ Pilot ที่เป็นระบบช่วยขับนะครับแล้วก็ลองยกมือออกจากพวงมาลัยแบบระยะใกล้ๆดูว่าเขาจะให้เราปล่อยมือจากพวงมาลัยได้นานสักเท่าไหร่นะครับ
กดเปิดใช้งานระบบ Pilot กดที่ก้านเกียร์ลงไป2ครั้งนะครับเส้นบนหน้าจอเนี่ยขึ้นเป็นสีฟ้าอันนี้คือระบบทำงานแล้วนะครับผมเซตความเร็วให้เป็นสัก100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเริ่มกดจับเวลาใหม่อีกครั้งหนึ่งเอามือไว้ใกล้ๆนะครับสำหรับการจับเส้นเลนของ IM6 นะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่เจอเส้นเลนที่มันอยู่ใกล้ๆแบบว่าวิ่งไปแล้วเส้นเลนมันหายเขาจะไปหาเส้นเลนที่อยู่ไกลนะครับแล้วก็ตีวงให้เป็นวงแบบกว้างตอนนี้มีสัญลักษณ์เป็นรูปให้เราจับพวงมาลัยขึ้นมาแล้วนะครับมีข้อความเตือนขึ้นมาที่ประมาณ20วินาทีแค่แตะลงไปเบาๆนะครับเขารู้เลยว่าเราแตะที่พวงมาลัยแล้วลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผ่านไปประมาณ20วินี่ผมปล่อยมือจากพวงมาลัยแล้วก็ประมาณ15วินาทีนะครับจะมีข้อความเตือนขึ้นมาก่อน 15-20 วิเนี่ยเตือนขึ้นมาให้จับพวงมาลัยบนหน้าจอก็โชว์ข้อความอยู่นะครับถ้าเรายังไม่จับเนี่ยจะมีเสียงเตือนถ้าผมแตะเบาๆดูไม่รู้นะครับต้องจับลงไปแบบนี้จับไปเบาๆนะครับเราไม่ต้องหักเลยเขาก็รู้แล้วว่าเราจับพวงมาลัยแล้วบางคันจับไปแล้วก็ต้องหักหมุนเล็กน้อยนะครับถึงเขาจะรู้คันนี้แค่วางมือลงไปเบาๆนะครับสำหรับสเปคอย่างเป็นทางการของ IM6 รุ่น Long Range รอประกาศในวันที่22สิงหาคมนะครับตอนนี้สเปคที่ผมแจ้งไปคร่าวๆก็เป็นเรื่องของระยะทางแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับระยะทาง750กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ถือว่าเยอะทีเดียวเลยนะครับแล้วก็แบตที่ได้เนี่ยตัวเดียวกันกับที่อยู่ในรุ่น Performance แรงดันไฟเนี่ยอยู่ในช่วง780ถึง880โวลต์เลยนะครับเรียกว่าน่าจะเป็นแบตที่แรงดันสูงสุดในไทยตอนนี้แล้วนะครับเป็นแบตเตอรี่800โวลต์เรียกว่า800จนเกือบจะ900โวลต์อยู่แล้วข้อดีคือเวลาเราเดินทางไกลนะครับไปเจอตู้ชาร์จต่างๆเนี่ยแรงดันสูงจะได้เปรียบนะครับไปเจอกับตู้ที่จำกัดกระแสไฟเช่นตู้ EV Station 200 แอมป์คันนี้ไปชาร์จก็เรียกว่าได้กำลังไฟแทบจะเต็มกำลังที่ตู้จ่ายได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้สเปคที่เขาเคลมมานะครับ 10-80% ใน18นาทีช่วงเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยแวะชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์ของ Elex by EGAT นะครับรับ150กิโลวัตต์ได้ตั้งแต่ 10-20% ยาวจนถึง80กว่า%เลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีของแบตเตอรี่800โวลต์นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยสเปคเขาคือ396กิโลวัตต์ถูกไหมครับเวลาเราไปชาร์จแค่150กิโลวัตต์เนี่ยมันยังไม่เกินแบบ 50% ของกำลังไฟที่เขาจะรับได้ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ร้อนนะครับพอมันไม่ร้อนเนี่ยมันเลยชาร์จ150ได้ยาวๆนี่ก็เป็นจุดเด่นของแบตเตอรี่ใน IM6 ทั้งรุ่น Long Range แล้วก็ Performance เลยนะครับเดินทางไกลต่างจังหวัดแวะชาร์จแค่แป๊บเดียวยิ่งเป็นรุ่น Long Range คันนี้นะครับที่เราจะได้ลองดูกันว่าระยะทางเขาจะเป็นยังไงบ้างในรุ่น Performance เนี่ยเนื่องจากแรงม้ามันเยอะนะครับการใช้ไฟเขาก็จะสูงหน่อยทำให้ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยก็จะอยู่ในช่วง400กิโลเมตรนะครับถ้าขับแบบ110-120นะครับถ้าจะให้ได้500เนี่ยอาจจะต้องขับแบบช้าๆหน่อยโหมดที่ผมใช้ขับก็จะเป็นโหมดคอมฟอร์ตนะครับแล้วก็ตั้งการรีเจนเป็นปิดรีเจนไว้เลยผมชอบขับแบบปิดรีเจนนะครับถ้ารถคันไหนสามารถกดปิดได้เพราะว่าเวลาที่เราเหยียบเบรกเพื่อชะลอความเร็วเขาก็ใช้มอเตอร์รีเจนนี่แหละในการชะลอความเร็วนะครับผมจะกดเปลี่ยนรูปตรงหน้าจอตัวกราฟิกนะครับมาที่พลังงานที่ใช้ไปผมเร่งความเร็วขึ้นมานะครับเวลาเร่งความเร็วเนี่ยจะเป็นแถบสีส้มที่ด้านขวาแล้วก็ถ้าผมแตะเบรกเบาๆก็จะเป็นขีดสีเขียวๆมานะครับถึงแม้ว่าเราจะกดปิดระบบรีเจนไว้นะครับถ้าเราแตะเบรกเมื่อไหร่เนี่ยก็เป็นการรีเจนอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับหลายรุ่นผมก็ได้ทดสอบให้ดูช่วงลงจากดอยอ่างขางในรถไฟฟ้าเนี่ยถึงแม้เราจะกดปิดรีเจนมันเป็นแค่การปิดรีเจนช่วงที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งนะครับแต่ถ้าเราเหยียบเบรกเนี่ยเขาก็จะเอามอเตอร์มาหน่วงความเร็วแล้วก็รีเจนไฟกลับเข้าแบตเตอรี่นะครับไม่ได้เหยียบเบรกแล้วก็กลายเป็นใช้เบรกอย่างเดียวเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับบนหน้าจอความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS อยู่ที่97ถึง98กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหลักๆก็จะอยู่ประมาณ98แล้วก็ที่ Google Map นะครับก็อยู่ที่98กิโลเมตรต่อชั่วโมงในรุ่น Long Range แล้วก็เฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดเนี่ย
แก้ไขในเรื่องความเร็วบนหน้าจอกับ GPS มาแล้วนะครับถ้าอยู่ประมาณ98กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเลยนะครับเรียกว่าสูงเลยทีเดียวเพราะบางคันก็อาจจะอยู่ประมาณ97อันนี้อยู่ที่98กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมยังใช้ระบบช่วยขับอยู่นะครับตัว Pilot แล้วก็ผมจะเปลี่ยนไปดูที่การรีเจนนะครับระหว่างที่ใช้ Pilot เนี่ยสามารถรีเจนได้นะครับช่วงลงสะพานมาเนี่ยเขาต้องคอยชะลอความเร็วเห็นขีดการรีเจนขึ้นเลยนะครับแล้วก็บริเวณนี้จะเป็นเส้นทึบผมเปิดไฟเลี้ยวดูนะมันจะยังเลี้ยวไม่ได้นะครับจนมาเจอตรงนี้คือมีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยนะแล้วก็ช่วงแรกมันเป็นเส้นทึบนะครับผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวช่วงที่เป็นเส้นประอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเจอมอเตอร์ไซค์เขาก็ออกชิดไปทางซ้ายนะครับตรงจุดนี้ผมลองเปิดใช้งานระบบ Pilot อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เซตความเร็วนะครับกดที่ Paddle Shift ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีปุ่มขึ้นแล้วก็ปุ่มลงกด1ครั้งความเร็วจะเพิ่มทีละ5กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วน Paddle Shift ฝั่งขวาเนี่ยถ้ากดขึ้น1ครั้งจะเป็นการเพิ่มระยะห่างจากรถคันหน้านะครับสูงสุดที่ระดับ5แล้วก็ต่ำสุดที่ระดับ1นะครับพอเซตเป็นระดับ5เนี่ยเขาทิ้งห่างจากคันด้านหน้าไกลเลยนะครับผมเซตกลับลงมาที่ระดับ1แล้วก็ตอนนี้เขาค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเซตความเร็วไว้ที่110กิโลเมตรต่อชั่วโมงในส่วนของแผนที่ตอนนี้ใช้แผนที่จาก Apple CarPlay นะครับลองเปิดไฟเลี้ยวขวามันเป็นช่วงที่เข้ามาใกล้รถบรรทุกพอดีนะครับคันนี้เขาจะมีระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติการทำงานของเขาเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนเลนนะครับลองเปิดไฟเลี้ยวดูอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนเลนไม่ได้เนื่องจากความเร็วต่ำตอนนี้ความเร็วต่ำกว่า70กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าผมเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็หักเลี้ยวเองพอเราหักเลี้ยวเนี่ยเขาจะออกจากระบบ Pilot นะครับเหลือไว้แต่ระบบ Adaptive Cruise Control มันก็จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนเรดาร์นะครับวิ่งไปทางด้านหน้าต้องกดอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ระบบ Pilot กลับมาทำงานแล้วก็ลองเปิดไฟเลี้ยวคราวนี้เนี่ยขึ้นว่ากำลังเปลี่ยนเลนนะครับช่วงที่เขาเปลี่ยนเลนเนี่ยก็จะเปิดกล้องด้านข้างขึ้นมาให้เราเห็นด้วยนอกจากเรามองที่กระจกด้านข้างเรามองที่ภาพจากกล้องได้เลยนะครับแล้วก็ในเฟิร์มแวร์ล่าสุดที่นำมารีวิวนี้นะครับมีภาษาไทยแล้วนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเมนูตรงกลางอีกทีเมื่อกี้ผมก็อ่านพวกข้อความที่เขาขึ้นมาโชว์เลยนะครับช่วงเปลี่ยนเลนก็มีบอกกำลังเปลี่ยนเลนแล้วก็ช่วงที่ความเร็วต่ำเกินไปเนี่ยก็จะบอกเราด้วยนะครับว่าเปลี่ยนเลนไม่ได้เพราะว่าความเร็วต่ำเกินไปผมชอบระบบช่วยขับใน IM6 นะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้งานแล้วมีรถบรรทุกเนี่ยเขาจะช่วยเบี่ยงให้ห่างจากรถบรรทุกได้นะครับเดี๋ยวได้ลองให้ดูกันในช่วงถนนสายเอเชียแล้วก็ตอนนี้เราขับมาแล้ว42กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 94% ใช้ไปแล้ว 6% นะครับคิดเป็นต่อ 1% เนี่ยขับได้ถึงระยะทางเกือบ7กิโลเมตรเลยนะครับประมาณ 6-7 กิโลเมตรต่อ 1% ความเร็วที่ใช้เนี่ยจะอยู่ในช่วง 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มาเจอรถติดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งความเร็วก็อยู่ในช่วง 50-80 นะครับดูจากตัวเลขที่แบตเตอรี่ 1% ใช้ได้ 6-7 กิโลเมตรเนี่ยคิดว่าคันนี้ขับไปชาร์จที่เถินไม่น่าจะมีปัญหานะครับรถที่เป็นระยะทาง700กิโลเมตร NEDC ขึ้นไปเนี่ยขับ500กิโลเมตรนี่ทำได้ไม่ยากเลยถ้าไม่ได้ใช้ความเร็วสูงตลอดเวลานะครับความเร็วสูงตลอดเวลาก็คือ110 120แช่ตลอดหรือว่ากด120กว่าขึ้นไปนะครับถ้าเราขับอยู่ในช่วง120เนี่ย500กิโลเมตรทำได้สบายๆเลยนะครับและเราก็บรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก240กิโลกรัมเหมือนกับนั่งเต็มคันแล้วด้วยนะครับตอนนี้3:36 นาทีนะครับอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่36องศาดูที่ข้อมูลการใช้พลังงานนะครับเวลาที่เราเร่งความเร็วตอนนี้ใช้ Pilot อยู่นะครับเขาก็เลยมีเตือนขึ้นมาว่าคุณกำลังควบคุมความเร็วแล้วผมยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยเขารีเจนได้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเร่งความเร็วขึ้นมาแล้วมันอยู่ใกล้กับรถคันหน้าจะเห็นว่าแถบการรีเจนขึ้นไปสูงเลยตอนนี้อยู่ที่ถนนสายเอเชียแล้วนะครับขับมาได้ระยะทาง 63.5 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้จะอยู่ในช่วง 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แบตเตอรี่เหลือ 91% นะครับ เรียกว่าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยขับได้ 6-7 กิโลเมตรเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะแวะปตท.ที่บางปะอินนี้ก่อนนะครับจะเป็นจุดที่แวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อน้ำซื้อขนมก่อนที่จะขับยาวอีก200กว่ากิโลเมตรไปถึงที่ EV Hub กำแพงเพชรนะครับที่จุดนี้ตอนนี้มีหัวชาร์จรวมทั้งหมด8หัวชาร์จ DC นะครับเปิดใหม่มาอีก6หัวชาร์จแล้วก็มีหัวเก่าอยู่2หัวชาร์จนะครับเดี๋ยวผมใช้ระบบช่วยจอดนะครับกดที่ Park ตรงนี้ให้ระบบเขาสแกนช่องจอดนะครับเลือกช่องจอดเป็นบริเวณนี้รถจอดสนิทก่อนนะครับกดเริ่มเราปล่อยมือแล้วก็ยกเท้าออกจากเบรกและคันเร่งได้เลยนะครับคันนี้เนี่ยระบบช่วยจอดทำงานได้เนียนดีมากเลยนะในรุ่น Performance ผมมีถ่ายให้ดูแล้วนะครับเนี่ยการคำนวณเวลาของเขาเนี่ยใช้เวลาไม่นานตอนถอยเมื่อกี้เหมือนจะถอยแรงนะครับแต่เข้ามาแบบสมูทนุ่มๆเลยแต่บริเวณช่องจอดตรงเนี้ยเส้นมันจะแบบเฉียงออกไปหน่อยนะเมื่อกี้ผมนึกว่าเขาจะจอดทีเดียวแล้วก็หยุดเขายังมีการคำนวณใหม่ครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บจอดเรียบร้อยนะครับระบบช่วยจอดของเขายังทำได้น่าประทับใจเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ปิดระบบกล้องรอบคันลงไปนะครับระยะทางที่ขับมา 64.3 กิโลเมตรเวลาที่ใช้ไป59นาทีนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 14.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 91% นะครับระยะทางบนหน้าจอเหลืออีก650กิโลเมตรพอเราเอาระยะทางเนี่ยมาบวกรวมกันเนี่ยมันใกล้เคียงกับตอนที่แบตเตอรี่ 100% เลยนะครับแล้วก็พอคิดออกมาเป็นต่อ 1% เนี่ยแบตเตอรี่ 1% ขับได้7กิโลเมตรเลยนะครับระหว่างที่ขับมาผมเลือกให้แอร์เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับแล้วก็มาดูที่ค่า CO2 คาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่เราหายใจออกมาเนี่ยมันจะสะสมอยู่ในรถถ้าเราขับทางไกลหรือขับรถนานๆนะครับค่าตัวเนี่ยขึ้นมา 2-3 พันมันจะทำให้เราง่วงนอนได้ง่ายนะครับแล้วก็หลังจากนี้พอรถเริ่มน้อยแล้วผมจะกดให้เป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับมันจะช่วยให้ค่า CO2 เนี่ยลดลงแล้วเราขับรถนานๆเนี่ยมันไม่ง่วงนอนมากนะครับในคันนี้เนี่ยเขาจะรับอากาศเข้ามาเต็มๆเลยนะครับบางช่วงถ้าเป็นมีกลิ่นข้างนอกแรงๆเนี่ยก็อาจจะต้องปิดไปก่อนแต่ถ้าเป็นช่วงอากาศดีๆนะครับเราให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาขับทางไกลเนี่ยมันจะไม่ทำให้เราง่วงนะครับเมื่อกี้เราใช้ระบบช่วยจอดเข้าจอดนะครับทีนี้ผมจะลองใช้ตัวระบบช่วยเอารถออกนะครับ pull out เลือกได้นะครับจะไปทางซ้ายหรือขวาผมเลือกเป็นขวาแล้วก็กดเริ่มไม่มีรถมานะครับทางด้านซ้ายให้ระบบช่วยเอารถออกจากช่องจอดทำงานดูนะครับเขาจะบอกเรานะครับว่าขับต่อไปข้างหน้าอีกกี่เมตรค่อยๆลดลงนะครับ1เมตรแล้วก็เหลือ0เมตรรถจะหยุดอยู่กับที่แล้วก็เข้าเกียร์ P นะครับเราต้องเข้าเกียร์ D แล้วก็ขับต่อผมชอบระบบเลี้ยว4ล้อนะเวลาเราขับในที่ที่มันแคบๆถึงแม้คันนี้จะเป็นรถคันใหญ่นะครับมันขับได้ง่ายมากเลยแล้วก็วงเลี้ยวในการกลับรถนะครับก็ทำได้แคบใกล้เคียงกับรถไซส์เล็กเลยนะครับรถซิตี้คาร์วงเลี้ยวอยู่ประมาณ5เมตรนิดๆเอาละครับหลังจากนี้จะได้ทดสอบการใช้พลังงานแล้วนะครับดูที่แบตเตอรี่กันก่อนตอนนี้ก็เหลือ 91% นะครับช่วงแรกเนี่ยยังไม่ได้ทำความเร็วสูงเราจะขับได้ระยะเยอะสักหน่อยต่อแบตเตอรี่ 1% นะครับแล้วก็เดี๋ยวทดสอบที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพอกลับมาขับใหม่นะครับการรีเจนที่ผมตั้งให้เป็นปิดไว้เนี่ยเขาก็เปิดมาเป็นระดับมาตรฐานนะเราจะต้องกดปิดรีเจนใหม่ทุกครั้งนะครับคือมาตรฐานเนี่ยเป็นรีเจนแบบหนักสุดของคันนี้แล้วรีเจนจะมีปิดมีต่ำแล้วก็มีมาตรฐานนะครับเดี๋ยวผมต้องเซตเป็นปิดรีเจนไว้ก่อนชอบขับแบบให้รถมันไหลๆนะครับขนาดว่าผมกดปิดรีเจนเห็นไหมครับขับมาได้ระยะทางตอนนี้ 69.4 กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 90% ก็คือ
ถ้ารถโล่งๆเนี่ยก็ปล่อยให้มันไหลไปก็คือเหมือนรถน้ำมันนะครับถ้ารถไหลไปได้ระยะทางเยอะเท่าไหร่โดยที่ไม่ต้องกดคันเร่งเนี่ยมันก็ทำให้ประหยัดแล้วก็เวลาที่เราแตะเบรกพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยแตะเบรกได้การปั่นไฟกลับเข้าแบตเตอรี่มาด้วยนะครับก็คือยังคงประหยัดเหมือนกันกับขับแบบเปิดรีเจนนะครับจริงๆขับแบบเปิดรีเจนเนี่ยมันจะเหมาะกับเวลาเราขับลงพวกทางชันนะให้ระบบรีเจนช่วยหน่วงความเร็วและก็เราไม่ต้องคอยกดเบรกเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นทางราบๆแบบนี้ปล่อยไหลไปเลยนะครับคือถ้าเราเปิดใช้รีเจนเนี่ยมันก็จะช่วยเราชะลอความเร็วแล้วเราก็จะต้องแตะคันเร่งเพื่อเร่งความเร็วขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากที่ออกจากปั๊มมาได้แป๊บเดียวนะครับที่ผมกดเป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามาตอนนี้ค่า CO2 ลดลงมาเหลือ701 ppm แล้วนะครับอันนี้เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับข้างนอกเลยนะครับใน IM6 ที่ผมได้ทดลองดูแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับเขาจะรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเต็มที่เลยนะทำให้ค่า CO2 เนี่ยมันจะลดลงได้เร็วนะครับแต่ว่ากลิ่นของภายนอกเนี่ยก็จะเข้ามาเต็มที่เหมือนกันนะครับแบตเตอรี่เหลือ 90% นะครับแล้วก็ระยะทางที่เราขับมาตอนนี้73กิโลเมตรช่วงนี้ยังใช้ความเร็วไม่เกิน100นะครับมันได้ 6-7 กิโลเมตรต่อแบตเตอรี่ 1% ช่วงขับถนนสายเอเชียจากบางปะอินไปนครสวรรค์นะครับช่วงแรกเนี่ยเราจะชอบเจอรถเยอะๆแบบนี้ความเร็วที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันก็จะเหมือนกันกับรถทุกคันที่ผมทดสอบนะช่วงแรกผมต้องทดสอบความเร็ว80ความเร็ว100ช่วงสัก100-200 กิโลเมตรแรกเนี่ยยังไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับแล้วก็พอพ้นจากเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ไปก็จะเป็นใช้ความเร็ว100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ขับมาได้140 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 80% เลยนะครับ 20% แรกเนี่ยพอคิดออกมาแล้วแบต 1% วิ่งได้ระยะทาง 7 กิโลเมตรความเร็วที่ใช้เนี่ยก็จะอยู่ในช่วง 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคันนี้ถือว่าวิ่งได้ไกลแล้วก็ประหยัดดีเลยนะครับถ้าไม่ได้ขับเร็วตอนนี้ขับมาถึงชัยนาทแล้วนะครับระยะทาง194 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรและแบตเตอรี่เราเหลือ 70% นะครับหลังๆมาเนี่ยเพิ่มความเร็วขึ้นมาเป็น 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ความเร็ว 80 เนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรถ้าใช้ความเร็วประมาณนั้นก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ 700 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ที่ความเร็ว 100 การใช้พลังงานก็จะสูงขึ้นมาเป็น 15.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรที่ค่าเฉลี่ยนี้ก็จะขับได้ระยะทางประมาณ600 กิโลเมตรนะครับที่ความเร็ว100และที่ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็น 19.8 ถึง 20 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรก็จะขับได้ระยะทางประมาณ450 ถึง 500 กิโลเมตรนะครับโดยรวมเนี่ยถ้าไม่ได้ขับเร็วถือว่าประหยัดใช้ได้แล้วก็วิ่งได้ระยะทางค่อนข้างไกลเลยนะครับความเร็ว 80-100 เนี่ยขับได้ระยะทาง 6-700 กิโลเมตรเลยทีเดียวนี่บรรทุกน้ำหนักมาเหมือนนั่งมาเต็มคันแล้วด้วยนะครับแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นการติดไฟแดงนะครับผมใช้ระบบ Pilot มาด้วยแต่ว่าตั้งระยะห่างไปหน่อยเพิ่มระยะห่างนะครับเขาจะค่อยๆชะลอความเร็วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองจับเวลาดูนะครับช่วงที่รถหยุดนิ่งความเร็วเหลือ0กดเริ่มจับเวลาก่อนหน้านี้เคยทดสอบจับเวลาดูแล้วนะครับในรุ่น Performance เนี่ยเราจะหยุดได้สักประมาณไม่เกิน2นาทีนะครับระบบ Stop and Go จะทำงานได้อยู่แต่ถ้าเกิน2นาทีขึ้นไปเนี่ยจะต้องมีการแตะคันเร่งเพื่อให้รถเคลื่อนตัวออกไปนะครับตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็เป็นตัวเดียวกันเลยนะแต่ผมไม่แน่ใจนะครับมีการอัปเดตอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราทดสอบดูกันอีกครั้งนะครับตอนนี้ผ่านมาประมาณ30วินาทีอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่33องศานะครับระหว่างที่เราทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอุณหภูมิก็อยู่ในช่วง33-35 องศาตอนนี้ผมไม่ได้แตะเบรกไม่ได้แตะคันเร่งแล้วก็ไม่ได้จับพวงมาลัยด้วยนะครับผ่านมาแล้ว54วินาทีนะครับตอนนี้พอ5 โมงครึ่งนะครับหน้าจอเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นแล้วนะครับคันนี้ผมว่าเขาน่าจะเซตโทนสีของหน้าจอเนี่ยตามเวลานะครับไม่ได้ตามแสงสว่างภายนอกเพราะว่าแสงสว่างเนี่ยยังเท่าเดิมนะแต่ว่าเขาเปลี่ยนสีหน้าจอแล้วผ่านไป1นาที50วินะครับรถไม่เคลื่อนตัวนะครับเขาจะขึ้นข้อความขึ้นมาเตือนให้เราเหยียบแป้นคันเร่งเพื่อให้รถเคลื่อนที่ออกไปผมว่าน่าจะอยู่ภายในระยะเวลาสัก1นาทีถึง1นาทีครึ่งนะครับเดี๋ยวไว้เราได้ทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่ามันยังไม่ถึง2นาทีเลย
อันนี้รถเขามีการพยายามอยู่บริเวณกลางเลนนะครับแต่ว่าผมบังคับพวงมาลัยเองก็เลยหลุดออกจากระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลนแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวม 2,680 กิโลกรัมนะครับตอนที่เอารุ่น Performance มาเนี่ยรวมน้ำหนักบรรทุกก็อยู่ที่ 2.8 ตันหรือ 2,800 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักน้อยกว่ากันอยู่ 120 กิโลกรัมคราวก่อนนั้นขับมากับเชงนะครับแต่คราวนี้เราก็ใช้ถุงปูนเพิ่มอีก40 กิโลกรัมนะครับเพื่อชดเชยน้ำหนักของเชงที่ไม่ได้มาด้วยนะครับด้านหน้าติดไฟแดงพอดีนะครับผมใช้ระบบ Pilot เข้าให้หยุดในไฟแดงแล้วก็เดี๋ยวจับเวลา stop and go กันอีกครั้งหนึ่งนะครับความเร็วเหลือ0แล้วผมเริ่มจับนะ0ปล่อยมือนะครับยกเท้าออกจากคันเร่งแล้วก็เบรกระยะทางที่เราขับมาตอนนี้216กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 16.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออีก 67% นะครับตอนนี้เราขับมาถึงนครสวรรค์แล้วระยะทางที่โชว์บนหน้าจอตอนนี้480กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับขับมาถึงนครสวรรค์ระยะทางที่เหลือบนหน้าจอเนี่ยเท่ากับรถบางรุ่นที่ระยะวิ่งได้ไม่ไกลเลยนะครับ480กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เวลาผ่านไป1นาที20วินะครับลองดูอีกครั้งหนึ่งผมว่าต้องไม่เกิน1นาทีนะ1นาที20วิรถก็ยังไม่เคลื่อนตัวออกให้เองนะครับขับมาได้263กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 60% อีกประมาณ40กิโลเมตรนะครับก็จะไปถึงที่ EV Hub จังหวัดกำแพงเพชรคิดว่าไปถึงเนี่ยแบตก็น่าจะเหลือมากกว่า 50% อยู่นะครับแล้วก็ที่เราใช้ไป 40% เนี่ยแบตเตอรี่ 1% วิ่งได้ประมาณ 6.5 กิโลเมตรนะครับช่วง160กิโลเมตรแรกเนี่ยเป็นการทดสอบการใช้พลังงานแล้วก็ขับในเมืองนะก็จะใช้ความเร็วอยู่ไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพอพ้น160กิโลเมตรแรกมาแล้วเนี่ยก็จะใช้ความเร็วในช่วง80ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรนะอย่างเช่นพอพ้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็รถเยอะอยู่นะครับอันนี้ก็เริ่มน้อยลงแล้วก็ใช้ความเร็วอยู่ในช่วง80ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงสลับกันไปนะครับคราวนี้ผมจะลองให้ดูสำหรับกล้องรอบคันใน IM6 ถ้าลองเปิดกล้องดูไม่สามารถเปิดดูกล้องรอบคันเมื่อความเร็วมากกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็คันนี้เขาจะมีกล้อง DVR มาด้วยนะครับถ้าเราเปิดดูกล้อง DVR เนี่ยสามารถดูได้นะใช้กล้องที่อยู่บริเวณนี้นะครับอยู่ใต้กระจกตรงนี้จะอัดเฉพาะกล้องด้านหน้าอย่างเดียวนะครับไม่ได้เอากล้องด้านข้างแล้วก็กล้องด้านหลังมารวมด้วยมาถึง EV Hub จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 53% เลยนะครับยังเหลือแบตเตอรี่อยู่เกินครึ่งเลยทีเดียวระยะทางที่ขับมาทั้งหมด 304.6 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลืออีก 53% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก377กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับระยะทางเหลือประมาณนี้ผมคิดว่าเราน่าจะขับไปถึงที่จังหวัดลำปางเนี่ยแบตเตอรี่อาจจะเหลือสัก 10% นะครับหลังจากนี้ไปจะใช้ความเร็วประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ5กิโลเมตรนะครับเราใช้อีกสัก 40% นะขับไปอีก200กิโลเมตรก็จะถึงที่เถินนะครับคิดว่าไปถึงที่เถินได้สบายๆถ้าไม่ขับเกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เหลืออีก 53% เพราะฉะนั้นยังไม่จำเป็นต้องชาร์จนะครับเราจะขับยาวไปถึงที่ลำปางแล้วค่อยชาร์จทีเดียวเลยสำหรับคันนี้เป็นแบตเตอรี่800โวลต์นะครับแรงดันไฟจะอยู่ประมาณ780ถึง880โวลต์ถ้าชาร์จกับตู้ EV Station 180กิโลวัตต์อันนี้เป็นตู้300แอมป์นะครับชาร์จกับตู้เนี่ยก็ได้รับกำลังไฟแบบเต็มเลยนะครับเพราะว่าแรงดันเนี่ยสูงแล้วก็สามารถชาร์จที่กำลังไฟสูงระดับ170-180กิโลวัตต์ได้ยาวๆเลยนะครับแวะที่ EV Hub นี้อยู่เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับมาถึง6:45ขับออกตอน13:00 นาทีนะครับแวะถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กินข้าวถ้าเราเสียบชาร์จไปด้วยนี่ผมว่าแบตน่าจะ 100% แล้วนะอันนี้เราจะให้ดูระยะทางที่วิ่งได้วันนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เวลาที่เราแวะกินข้าวเนี่ยก็เสียบชาร์จไว้ได้เลยนะครับรถที่ชาร์จ
แรงๆแล้วก็ชาร์จเร็วแบบนี้บางทีเรายังกินข้าวไม่เสร็จลดแบตเตอรี่เต็ม 100% ก่อนแล้วนะครับและหลังจากนี้ไปนะที่ผมบอกว่าความเร็วที่เราใช้เนี่ยมันจะสูงกว่าช่วงต้นนะครับจะเป็นในช่วง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนหน้านี้ที่เราขับมาก็จะอยู่ในช่วง80 ถึง 120นะครับตอนนี้ขับมาถึงแยกที่จะเลี้ยวเข้าไปกำแพงเพชรนะครับแล้วเราก็เจอฝนตกระหว่างทางก็เจอฝนตกเบาตกหนักสลับกันไปคันนี้เขามีโหมดที่ช่วยเวลาฝนตกมานะครับตอนนี้เมนูเป็นภาษาไทยแล้วคืนฝนตกนะครับนี่เราก็ขับอยู่ช่วงกลางคืนพอดีเป็นฝนตกนะครับเขาจะเปิดกล้องด้านข้างขึ้นมานะครับเวลาที่ฝนตกแล้วเรามองผ่านกล้องเนี่ยมันจะมองได้ชัดกว่าเรามองผ่านกระจกด้านข้างแบบนี้นะครับขับไปเนี่ยมีฝนตกลงมาแรงๆมันจะมองไม่ค่อยเห็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่พอมองผ่านกล้องเนี่ยชัดเจนดีเลยนะครับอันเนี้ยเวลาที่เราจอดอยู่แล้วความเร็วต่ำเขาใช้ภาพจากกล้องตำแหน่งนี้นะครับมาแทนตรงมุมอับบริเวณเสา A ตอนเนี้ยมันเลยมีใบปัดน้ำฝนนะครับปัดสลับกันแต่ถ้าความเร็วเกิน20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นกล้องจากด้านข้างนะครับที่ถ่ายไปด้านหลังเดี๋ยวดูความเร็วตอนนี้17นะครับความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็น21เป็นด้านหลังฝั่งขวาเห็นไหมครับเราจะมองเห็นด้านหลังฝั่งขวาแล้วก็ตัวนี้เป็นด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับส่วนภาพจำลองรถด้านหน้าเนี่ยจะทำเป็นสีม่วงๆนะครับพอเป็นแบบเนี้ยทำให้เราสังเกตเห็นรถคันต่างๆได้ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเวลาเราขับในเมืองเป็นคนเนี่ยก็จะเป็นรูปคนขึ้นมาแล้วก็เป็นสีม่วงๆนะครับทำให้สังเกตได้ง่ายเผื่อว่าบางช่วงถนนมืดนะครับมองผ่านจอตรงกลางก็มองได้ชัดเจนดีเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับกล้องมองด้านหลังอันนี้เราก็เปิดขึ้นมาดูได้เลยนะครับเห็นไหมครับเวลาที่ขับช่วงฝนตกเนี่ยมองผ่านกล้องมันชัดดีเลยนะครับด้านขวามือเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเดินอยู่ข้างถนนนะครับหน้าจอเนี่ยก็แสดงเป็นรูปคนขึ้นมาให้เราเห็นได้ชัดเลยเปิดกล้องขึ้นมาให้ครบ3ตัวเลยนะครับมีโหมดนี้มาช่วยทำให้เราขับในช่วงที่ฝนตกเนี่ยมองด้านข้างได้ดีขึ้นเลยนะครับตัวนี้เราเลือกได้นะครับว่าจะให้โชว์เป็นกล้องขึ้นมาหรือจะให้ปิดก็ได้นะครับบนหน้าจอกลางเนี่ยจะมีเขียนว่าตรวจจับคนกับแจ้งเตือนถ้าเรากดให้เป็นแจ้งเตือนเขาจะปิดภาพจากกล้องด้านซ้ายแล้วก็ขวาลงไปก่อนนะครับก็คือเราสังเกตจากหน้าจอด้านหน้าคนขับแทนที่เขาจะเป็นภาพจำลองของรถแต่ละคันขึ้นมาถ้าอยู่ในรัศมีที่กล้องจับได้นะครับถ้ารถอยู่ห่างๆสักประมาณ100 เมตรเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นนะครับถ้าเป็นช่วงกลางคืนแล้วก็ฝนตกขับเข้ามาในระยะประมาณ50 เมตรจะเริ่มเห็นนะครับมีภาพจำลองรถด้านหน้าเราขึ้นมาแล้วนะครับมาดูที่โหมดการขับขี่นะครับในรุ่น Long Range เขาให้โหมดการขับขี่มาทั้งหมด4โหมดนะครับมีสบาย Eco Sport แล้วก็กำหนดเองตอนนี้ผมเลือกเมนูเป็นภาษาไทยเอาไว้นะครับในโหมด Eco เนี่ยยังเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า Eco อยู่นะครับไม่ได้เขียนว่าโหมดประหยัดที่ขับมาวันนี้ใช้โหมดสบายเป็นหลักเลยนะครับโหมด Comfort นั่นเองบนหน้าจอเนี่ยเขาจะเขียนว่า Comfort ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับที่ความเร็วประมาณ90 100แล้วผมกดคันเร่งลงไปโอ้โหถ้ากดจมลงไปเนี่ยมันก็พุ่งออกไปอยู่เหมือนกันนะครับในโหมดสบายแล้วก็ลองในโหมด Eco นะครับเวลาเราเปลี่ยนโหมดเนี่ยไฟ Ambient Light เปลี่ยนตามนะครับเป็นสีเขียวในโหมด Eco ที่ความเร็วประมาณ100เหมือนเดิมนะครับแล้วผมกดจมลงไปในโหมด Eco เนี่ยถึงแม้จะออกแบบนุ่มนวลนะครับก็รู้สึกถึงอาการดึงแบบนิดๆเหมือนกันนะครับแล้วก็มาที่โหมด Sport นะครับพอเปลี่ยนเป็นโหมด Sport เนี่ยก็จะเป็นสีแดงที่ไฟ Ambient Light แล้วก็กราฟิกตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีแดงวิ่งผ่านไปนะครับผมลดความเร็วลงมาเหลือสักประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลองกดคันเร่งลงไปขนาดอยู่ที่ความเร็ว100แล้วก็เราบรรทุกน้ำหนักมา240 กิโลกรัมนะครับเหมือนผู้โดยสารเต็มคันเนี่ยกดคันเร่งลงไปก็พุ่งออกไปเลยนะครับความเร็วพุ่งขึ้นมาที่120ได้เร็วมากเลยแล้วก็อีกโหมดนึงจะเป็นโหมดกำหนดเองนะครับในโหมดกำหนดเองเนี่ยเราสามารถเซตค่าต่างๆได้ตามที่ต้องการเลยนะครับพละกำลังของเครื่องจะมี Eco มาตรฐานแล้วก็ Sport ก็เหมือนกับโหมดที่ได้ลองให้ดูเมื่อกี้นะครับแต่เราสามารถเซตแรงเหยียบเบรกแยกกันได้มีสบายมาตรฐาน Sport แต่ละตัวเลือกเนี่ยก็จะต่างกันไปนะครับถ้าเราเลือกเป็นเบรกแบบสบายก็จะกดเบรกลงไปลึกหน่อยและเบรกแบบมาตรฐานเนี่ยก็จะ
ตื้นขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ถ้าเบรกแบบสปอร์ตนะครับแค่เราแตะเบรกเบาๆเนี่ยก็หน้าทิ่มได้เลยนะถ้ายังใช้งานไม่ชินนะครับสำหรับเบรกแบบสปอร์ตแต่ที่ความเร็วสูงนะครับเราเลือกเบรกเป็นแบบสปอร์ตไว้เนี่ยพอชินแล้วนะครับการเบรกเนี่ยมันจะทำได้มั่นใจขึ้นนะครับไม่ต้องเหยียบเบรกลงไปลึกก็เบรกได้เลยนะครับสำหรับการเบรกแบบสปอร์ตแล้วก็เราสามารถตั้งค่าน้ำหนักของพวงมาลัยได้3ระดับนะครับจะมีเบาปานกลางแล้วก็หนักคือภาษาไทยเขายังแปลในส่วนของโหมดพวงมาลัยไว้ผิดนิดนึงนะครับภาษาอังกฤษน่าจะเป็นไลท์แต่เขาแปลว่าสว่างนะครับก็จะมีเบาปานกลางแล้วก็หนักพวงมาลัยแบบเบาเนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะครับว่ามันจะค่อนข้างเบากว่าทุกโหมดแล้วก็จะมีระยะฟรีที่เยอะหน่อยนะครับเลือกเป็นปานกลางก็จะหนืดขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเลือกเป็นหนักเลยนะครับหนักอันนี้ก็รู้สึกว่าหนักขึ้นมาจริงนะแล้วก็เขาจะมีอีกโหมดนะครับเรียกว่าโหมดซูเปอร์อีโคอันนี้เอาไว้ช่วงเวลาที่แบตใกล้จะหมดแล้วกลัวไปไม่ถึงสถานีชาร์จนะครับในโหมดซูเปอร์อีโคเนี่ยเขาจะปิดระบบแทบทุกอย่างลงไปหมดเลยนะครับทั้งแสงไฟระบบกล้องต่างๆรวมถึงแอร์ด้วยนะครับผมจะลองปิดให้ดูนะครับพอเรากดเปิดโหมดซูเปอร์อีโคเขาจะมีคำอธิบายต่างๆขึ้นมาให้เราได้รู้นะครับว่าโหมดนี้จะปิดอะไรลงไปบ้างกดเปิดซูเปอร์อีโคปิดไฟลงไปหมดเลยนะครับเหลือไว้แต่หน้าจอด้านหน้าคนขับแล้วก็จอตรงนี้เนื่องจากมันเป็นจออันเดียวกันนะครับไม่สามารถปิดจอบริเวณนี้ได้เพราะว่ามันจะมีข้อมูลสำคัญที่เราต้องดูอยู่เมื่อกี้เขามีเขียนไว้ด้วยนะครับว่าจำกัดความเร็ว60กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าผมอ่านไม่ผิดนะแต่เรายังสามารถขับที่ความเร็ว80-90ได้เลยนะครับเหมือนแค่เปลี่ยนมาใช้โหมดอีโคแล้วก็ปิดทุกอย่างไปแต่การเร่งความเร็วเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดไว้นะครับหน้าจอตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า Super Eco ในโหมดนี้เนี่ยถ้าเป็นช่วงที่แบตเตอรี่เยอะๆอยู่นะครับแล้วเราเปิดใช้โหมดนี้จะได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาบนหน้าจอประมาณ80กิโลเมตรที่เป็นมาตรฐาน NEDC นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมเปิดใช้โหมด Super Eco เนี่ยระยะทางโชว์บนหน้าจอ234กิโลเมตรและถ้าผมกดปิดโหมด Super Eco นะครับเราแค่แตะหน้าจอตรงกลางลงไปนะครับแล้วไปเปลี่ยนโหมดการขับขี่ผมเปลี่ยนกลับให้เป็นสบายต้องกดปิดที่โหมด Super Eco นะครับการปิดต้องกดปิดที่เดิมระยะทางเนี่ยลดลงไป12กิโลเมตรนะครับแต่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่มันเหลือน้อยถ้าแบตเตอรี่เหลือน้อยมันระยะทางที่ต่างกันมันก็จะไม่เยอะนะครับแบตเตอรี่เหลือ 30% ในโหมดสบายเนี่ยระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ222กิโลเมตรถ้าเราเปิด Super Eco จะเพิ่มขึ้นไปอีก12กิโลเมตรเป็น234กิโลเมตรนะครับและเขาจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ Super Eco Lite อันนี้เนี่ยจะไม่ได้ปิดระบบทุกอย่างลงไปนะครับสามารถปิดตัว Pilot แล้วก็หน้าจอหลักได้ปิดน้อยกว่านะครับตอนนี้ผมลองเปิดไฟเลี้ยวซ้ายสังเกตว่าเมื่อกี้กล้องจะยังไม่เปิดขึ้นมาเพราะว่าเราใช้งานโหมด Super Eco นะครับเขาจะมีเขียนบอกไว้อยู่นะครับก่อนที่จะเปิดใช้งานโหมด Super Eco ว่าถ้าเราออกจากโหมด Super Eco เนี่ยกล้องอาจจะต้องรอประมาณ 1-2 นาทีถึงระบบกล้องต่างๆจะกลับมาใช้งานได้นะครับแล้วก็ถัดลงมาดูที่การรีเจนนะครับมีทั้งหมด3ระดับการรีเจนเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ในโหมดไหนสามารถมาตั้งค่าการรีเจนได้ที่แถบด้านล่างได้เลยนะครับมีปิดมีต่ำมีมาตรฐานผมขับมาวันนี้ชอบใช้งานแบบปิดการรีเจนนะครับเพราะว่าขับแล้วมันจะลื่นไหลดีเวลาที่เราเหยียบเบรกลงไปเนี่ยมันก็ได้การรีเจนกลับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผมจะลองรีเจนแบบต่ำที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปหน้าที่มันโชว์การรีเจนก่อนหน้านี้นะครับพลังงานที่ใช้ไปที่ความเร็วประมาณ104นะครับยกเท้าออกจากคันเร่งรีเจนประมาณ 5-10% นะครับคันนี้รีเจนเบามากเลยเวลาที่ตั้งรีเจนไว้ต่ำแล้วก็ลองเลือกเป็นรีเจนแบบมาตรฐานนะครับจะหนักขึ้นมาอีกนิดนึงเพิ่มความเร็วไปประมาณเท่าเดิมนะครับประมาณ104กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วที่104นะครับยกเท้าออกจากคันเร่งรีเจนประมาณ 20-25% นะครับคันนี้รีเจนจะออกไปทางไม่หนักมากนะครับไม่มีอาการหน้าทิ่มใครที่มาใช้งานคันนี้เป็นรถไฟฟ้าคันแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้เมานะครับเพราะว่าเขาไม่ได้รีเจนแรงๆเหมือนบางคันเวลาเรายกเท้าออกจากคันเร่งแล้วมันรีเจนแบบหนักๆ
มันจะเหมือนเราขับไปแล้วก็กดเบรกขับไปแล้วก็กดเบรกทำให้เมาได้ง่ายนะครับส่วนคันนี้ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเมากับอาการรีเจนของคันนี้นะครับแล้วก็ที่ดีเลยเขาสามารถกดปิดการรีเจนได้อันนี้ผมชอบเลยนะครับและเมื่อกี้ที่ผมได้ลองโหมด Super Eco ให้ดูนะครับเวลาที่เขาใช้โหมด Super Eco เนี่ยแอร์มันจะเป็น Eco ตามไปด้วยนะครับเราต้องมาเปิดดูที่แอร์ด้วยนะครับคือมันจะยังไม่ออกจาก Eco เราต้องกดออกจากโหมด Eco นะครับเผื่อว่าเราขับอยู่ในช่วงอากาศร้อนๆเนี่ยกลับมาขับโหมดธรรมดาแต่แอร์ยังอยู่ในโหมด Eco เนี่ยมันจะไม่ค่อยเย็นฉ่ำนะครับต้องปิดไม่ให้แอร์เป็นโหมด Eco นะครับขับมาถึงที่จังหวัดตากแล้วนะครับระยะทาง424กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 16.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 28% นะครับไปถึงที่เถินเนี่ยได้สบายๆนะครับระยะทางอีกประมาณไม่เกิน80กิโลเมตรถ้าเทียบกับรุ่น Performance ที่ผมขับมาผมมีแวะชาร์จที่ EV Hub ไป 10% นะครับเพื่อทดสอบชาร์จถ้าไม่ชาร์จเลยมาถึงที่นี่แบตเตอรี่จะเหลือประมาณ 8-9% นะครับเพราะว่าผมมีขับเลยออกไปตรงปั๊มเชลนิดนึงแล้วก็ขับกลับมาชาร์จ Elex by EGAT ที่อยู่ในอำเภอเมืองนี้นะครับถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์แบตคร่าวๆเนี่ยต่างกันอยู่ประมาณ 19-20% มาดูที่แสงสว่างของหน้าจอช่วงที่เราขับเส้นทางต่างจังหวัดแล้วก็มืดๆแบบนี้นะครับตัวแสงหน้าจอเนี่ยแผงหน้าจอกลางแล้วก็หน้าจอด้านหน้าคนขับยาวๆบริเวณนี้นะครับสามารถเอาแสงลงสุดได้เลยนะครับปรับแยกกันหน้าจอด้านบนกับหน้าจอตรงกลางนะครับตอนนี้ปรับลงสุดทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าผมเลือกแบ็กกราวด์เนี่ยตัวทีมเนี่ยที่มันเป็นสีออกสว่างๆถ้าขับช่วงถนนมืดๆอาจจะรู้สึกว่าแสงมันแยงตาสักหน่อยนะครับให้เราเปลี่ยนเป็นทีมที่มันเป็นสีออกมืดๆนะครับมันจะช่วยให้ดูรู้สึกดีขึ้นนะอย่างเช่นตอนนี้เปลี่ยนเป็นแบ็กกราวด์แบบสีดำๆนะครับตอนนี้มันก็รู้สึกแยงตาน้อยลงนะครับรวมถึงหน้าจอด้านล่างตรงนี้นะครับตอนนี้ไฟหน้าที่เป็นไฟสูงอัตโนมัติเปิดใช้งานให้แล้วนะครับเนี่ยสว่างดีเลยนะแล้วก็พอเห็นรถมาไกลๆครับเขาก็ปิดไฟสูงลงนะไฟสูงคันนี้ถือว่าทำงานได้โอเคอยู่นะครับหน้าจอกลางเนี่ยเราสามารถปิดได้เฉพาะหน้าจอคอนโทรลตรงนี้นะครับที่ตำแหน่งนี้ส่วนหน้าจอด้านหน้าเนี่ยไม่สามารถปิดได้นะครับเพราะว่าโชว์ข้อมูลหลักๆไว้อยู่นะครับตัวหน้าจอกลางถ้าต้องการปิดหน้าจอก็กดในเมนูปิดหน้าจอนะครับก็มืดไปละเปิดกลับมาใช้งานเนี่ยเราก็แค่แตะเบาๆลงไป1ทีนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะติดกล้องที่กระจกด้านหน้านะครับเพื่อดูแสงสว่างไฟหน้าช่วงขับตอนกลางคืนเดี๋ยวให้ดูที่เมนูของไฟก่อนนะครับเมนูของไฟนะครับก็จะมีไฟต่ำนะครับแล้วก็ไฟหรี่แล้วก็โหมดไฟอัตโนมัตินะครับอันนี้ไฟหน้าจะเปิดให้อัตโนมัติช่วงที่เป็นช่วงค่ำๆแล้วนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังสำหรับเมนูที่เป็นไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยไม่ได้มีแยกออกมาให้นะครับเราแค่เปิดไฟอัตโนมัติไว้เวลาขับช่วงที่ถนนมืดๆเนี่ยไฟสูงอัตโนมัติจะเปิดขึ้นมาทำงานให้เองนะครับช่วงที่ขับอยู่เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นไฟสูงแล้วก็ออโต้ติดขึ้นมาแต่ตอนนี้มันดับลงไปอยู่นะครับส่วนไฟสูงถ้าเราต้องการเปิดค้างเนี่ยก็กดที่ก้านไฟตรงนี้ได้เลยดันออกไปนะครับจะเป็นไฟสูงติดค้างดึงกลับเข้ามาก็ปิดแล้วก็ถ้าเปิดชั่วคราวนะครับดึงเข้ามาหาตัวแบบนี้นะครับตอนนี้กระจกเป็นฝ้าอยู่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้านนอกนะครับอันนี้คือไฟต่ำธรรมดานะครับไฟสว่างดีมากเลยให้ดูตัว cut off ของไฟนะครับบริเวณนี้แล้วก็จะเปิดไฟสูงให้ดูนะครับไฟสูงก็ส่องขึ้นไปสูงอยู่นะครับขึ้นไปถึงยอดไม้นู่นเลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูช่วงที่ขับกันนะครับอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของไฟสูงออโต้นะครับพอขับรถออกมาสักความเร็ว 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสัญลักษณ์ไฟสูงอัตโนมัติก็ติดขึ้นมาเองเลยนะครับอันนี้จะเป็นในช่วงกลางคืนที่ไฟหน้าเปิดอยู่มาดูแสงสว่างไฟหน้านะครับตอนนี้ขับอยู่ในช่วงทางโค้งแล้วก็เป็นถนนมืดสนิทมีฝนอยู่ด้วยนิดนึงนะครับไฟหน้าคันนี้สว่างดีเลยนะครับตั้งแต่ที่ผมรีวิวให้ดูในรุ่น Performance และส่วนคราวนี้เนี่ยเรามีระบบไฟสูงอัตโนมัติเพิ่มมาแล้วนะครับไฟสูงอัตโนมัติของคันนี้เป็นแค่ไฟสูงธรรมดานะครับไม่ได้มีการแหวกหลบเพราะฉะนั้นไฟจะติดได้เฉพาะช่วงที่ไม่มีรถอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ไม่มีรถสวนมาในฝั่งตรงข้ามการทำงานเนี่ยโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่ได้เปิดขึ้นมาเวลาที่มีรถขับอยู่ด้านหน้า
หรือว่าเวลาที่มีรถสวนมาเนี่ยเขาก็ปิดลงไปนะครับอาจจะต้องรอในช่วงถนนที่มืดๆหน่อยถึงจะได้เห็นตัวไฟสูงออโต้นะครับคือถ้ามันเป็นไฟสูงธรรมดาเนี่ยไม่ได้แหวกหลบมันก็จะไม่สามารถเปิดขึ้นมาระหว่างที่มีรถขับอยู่ข้างหน้าได้นะครับและเขาสามารถปรับมุมก้มเงยของไฟได้4ระดับนะครับ0 1 2 3 4ตอนนี้ไฟสูงออโต้ทำงานขึ้นมานะครับสว่างดีเลยนะพอมีรถสวนขึ้นมาเขาก็ปิดไฟลงนะครับไฟสูงออโต้คันนี้ถือว่าโอเคนะครับบางคันเนี่ยเปิดใช้งานไฟสูงออโต้มีรถอยู่ข้างหน้าเขาก็เปิดขึ้นมาจะต้องปิดระบบไปนะครับแต่ไฟสูงออโต้ในคันนี้ถือว่าทำงานได้โอเคอยู่นะครับด้านหน้าบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับความสูงของไฟหน้าให้ดูนะครับตอนนี้อยู่ที่0ถ้าผมกดเป็น3นะครับก้มลงสุดเนี่ยจะก้มลงมานิดนึงนะครับ2 1 0คือเขาจะปรับขึ้นไปเป็นแบบสเต็ปให้เห็นชัดเลยไม่ได้ค่อยๆปรับลงมาทีละนิดนะครับผมลองปรับเป็น3อีกครั้งหนึ่งนะครับ3ปุ๊บก้มลงมาแล้วก็ปรับเป็น0ยกขึ้นไปแล้วนะครับด้านหน้านี้เป็นทางโค้งนะครับเดี๋ยวผมลองเร่งแสงขึ้นไปข้างหน้าดูหน่อยนี่ก็ถ่ายให้ได้เห็นแสงสว่างของไฟหน้าเลยนะครับในคันนี้เนี่ยไม่ได้ติดฟิล์มมานะครับจะเห็นแสงสว่างไฟหน้าได้ชัดเลยถ้าขับทางไกลบ่อยๆเนี่ยก็ติดฟิล์มที่ไม่ต้องเข้มมากนะครับจะได้ไม่ลดแสงสว่างของไฟหน้าลงไปเยอะขับมาแล้ว505กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 9% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก64กิโลเมตรนะครับมาถึงปั๊ม PT ที่เถิดแล้วนะครับตอนนี้เขาทำถนนใหม่ด้านหน้าพอดีนะถนนเละเลยนะครับทางเข้าระยะทาง517กิโลเมตรนะครับที่เราขับมาตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 17% นะครับตู้ชาร์จยังว่างอยู่นะครับแต่ก็เห็นมีรถไฟฟ้าขับตามกันมาประมาณ2คันนะไม่แน่ใจว่าจะมีแวะมาชาร์จคู่กันหรือเปล่านะครับถ้าได้ชาร์จคันเดียวก็จะเร็วหน่อยนะครับแต่ถ้าชาร์จ2คันก็อาจจะรับได้ประมาณ90กิโลวัตต์นะครับสำหรับหัวทางด้านขวาของตู้นะครับขับมาทั้งหมด517กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับและแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 7% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก47กิโลเมตรนะครับและถ้าเรากดที่การชาร์จตรงนี้นะครับจะกลับออกมาที่หน้าการใช้พลังงานเราใช้พลังงานไปแล้ว 90.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับผมคิดว่าคันนี้น่าจะใช้งานจริงได้ประมาณสัก95นะครับจากขนาดแบตเตอรี่100กิโลวัตต์ชั่วโมงแล้วก็เขาบอกแยกด้วยนะครับว่าใช้การขับขี่ไป 101.5 แต่เราได้มาจากการรีเจนลบ 17.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับใช้กับแอร์ไป 3.7 แล้วก็อื่นๆอีกประมาณ 2.5 นะครับที่การใช้พลังงานตรงนี้เขาจะรีเซ็ตเมื่อเราชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วก็กดกำหนดค่าเพื่อมาดูแบตเตอรี่ที่ตรงนี้นะครับคราวนี้มาดูที่ทริปจาก EV Hub ผมกดรีเซ็ตหลังจากขับออกมาได้แป๊บหนึ่งนะครับแบตเตอรี่เหลือ 52% แล้วก็รีเซ็ตทริปมานะครับขับมา 209.6 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้นี่อยู่ในช่วง100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็แบตเตอรี่ 1% เนี่ยขับได้ประมาณ 4.5 ถึง 4.6 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวจะต้องชาร์จให้แบตเตอรี่ขึ้นไปสัก 50% นะครับเป็นการเผื่อไว้ก่อนเราจะต้องขับไปอีก173กิโลเมตรนะครับอย่างน้อยมีแบตเตอรี่ 50% เนี่ยก็ไปได้ถึงประมาณ200กิโลเมตรซึ่งที่จะไปเนี่ยมันเป็นทางขึ้นเขาด้วยขับ100-120ก็ต้องเผื่อแบตไว้หน่อยนะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 7% นะครับผ่านไปนาทีกว่าเนี่ยแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 9% แล้วกำลังไฟเข้าอยู่ที่148กิโลวัตต์นะครับแรงดัน745โวลต์เราจะต้องชาร์จขึ้นไปให้ถึงอย่างน้อย 50% นะครับถึงจะขับไปเชียงใหม่ได้อย่างมั่นใจหน่อยนะครับและคันนี้เนี่ยที่ผมลองชาร์จกับแบตเตอรี่ในรุ่น Performance ซึ่งมันเป็นตัวเดียวกันนะครับเราจะรับกำลังไฟได้ประมาณนี้จนถึงแบตเตอรี่ 84-85% เลยนะครับใช้เวลาชาร์จมา5นาทีกว่านะครับได้แบตเตอรี่มาแล้ว 12% คิดว่าน่าจะใช้เวลาชาร์จไม่เกินสัก20นาทีนะครับจากแบตเตอรี่7ไปถึง 50% นะครับมาดูที่หน้าจอบนรถนะครับตรงนี้กำลังไฟเข้าอยู่146กิโลวัตต์แล้วก็ตัวเลขตรงนี้ 1,064 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หมายความว่าถ้าเราชาร์จที่กำลังไฟเท่านี้นะครับใน1ชั่วโมงเราจะได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมา 1,064 กิโลเมตรซึ่งตอนนี้เราชาร์จไปประมาณ 5-7 นาทีนะครับได้ระยะทางเพิ่มมาแล้ว114 กิโลเมตรและถ้าเราจะชาร์จจนแบตเตอรี่เต็ม 100% เนี่ยใช้เวลา48 นาทีนะครับที่กำลังไฟ146 กิโลวัตต์ชาร์จมาเกือบ17 นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 40% กำลังไฟเนี่ยจะอยู่147-148 กิโลวัตต์ตั้งแต่เริ่มชาร์จจนมาถึงตอนนี้เลยนะครับสเปคคันนี้เขารับได้396 กิโลวัตต์พอเรามาชาร์จกับแค่กำลังไฟแค่147 กิโลวัตต์แบบนี้รับแบบนี้ได้ยาวๆไปจนถึง 84-85% เลยนะครับใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด18 นาทีนะครับแบตเตอรี่ 7% ขึ้นมาถึง 50% หลังจากเราชาร์จแล้วนะครับตรงนี้รีเซ็ตหมดแล้วแล้วก็มาดูที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับในรถเนี่ยขึ้นมาเป็น 51% นะครับแต่ที่หน้าตู้จะอยู่ที่ 50% แล้วก็เราจะขับไปอีกประมาณ170 กิโลเมตรตีเป็นแบบต่ำๆเลยนะครับ 1% วิ่งได้สัก4 กิโลเมตรเราจะขับไปได้ถึง200 กิโลเมตรดูแล้วคิดว่าไปถึงเชียงใหม่แบตน่าจะเหลืออยู่นะครับแต่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับดีที่ได้ชาร์จแบบคันเดียวนะครับเลยให้เห็นกำลังไฟในการชาร์จแบบเต็มๆเลยเราใช้เวลาไปแค่18 นาทีนะครับได้แบตเตอรี่มาเพิ่มอีก 43% แต่ถ้าช่วงแรกใช้ความเร็วสูงกว่านี้ผมว่าอาจจะต้องแวะชาร์จที่ตากนะครับเพราะว่าวันนี้ขนาดไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากอยู่ในช่วง 80-120 เนี่ยมาถึงนี่แบตเหลือ 7% นะครับอันนี้เป็นแบบบรรทุกน้ำหนักมาเหมือนนั่งกันมาเต็มคันนะครับถ้าขับมาคนเดียวอาจจะไม่กินไฟเยอะขนาดนี้แล้วก็มีขับช่วงฝนตกด้วยนะครับช่วงฝนตกก็อาจจะกินไฟมากกว่าขับบนถนนแห้งแบบนี้อีกนิดนึงนะครับที่เราแวะชาร์จไฟเมื่อกี้นะครับถ้าจะให้ไปถึงเชียงใหม่แล้วแบตเตอรี่เหลือเยอะๆก็อาจจะชาร์จต่อไปก็ได้นะครับใช้เวลาประมาณ4 นาทีครึ่งเราจะได้แบตเตอรี่มา 10% อันนี้ผมตั้งใจจะไปถึงโรงแรมแล้วแบตเตอรี่เหลือน้อยๆนะครับเป็นการชาร์จแบบเหมาจ่าย350 บาทชาร์จได้ทั้งคืนจนแบตเต็มเลยนะครับแต่ถ้าใครจะไปถึงเชียงใหม่อาจจะขับใช้งานเพิ่มเติมในเชียงใหม่และอยากให้แบตเหลือเยอะก็ชาร์จเพิ่มไปอีกสัก 5-10 นาทีก็ได้นะครับก็จะได้แบตเพิ่มขึ้นมาอีก 10-20% ถ้าไม่ใช่เป็นการทดสอบให้ดูแบบนี้นะครับช่วงที่เราแวะกินข้าวเนี่ยเสียบชาร์จไว้ก็ได้ครับผมว่าแบตจะเต็ม 100% ก่อนนะสำหรับคันนี้เช่นแวะชาร์จกินข้าวที่ตากนะครับเสียบชาร์จไว้เลยสัก 20-30 นาทีช่วงเรากินข้าวเนี่ยก็ได้แบตมาเยอะแล้วนะครับถ้าได้ชาร์จกับตู้ที่เป็นสักประมาณ100 กิโลวัตต์ขึ้นมาแบบนี้นะครับลองใช้งานระบบช่วยขับ Pilot ช่วงกลางคืนนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมได้ถ่ายให้ดูนะครับใช้งานระบบ Pilot ก็มีระบบที่ช่วยเบี่ยงให้รถออกห่างจากรถบรรทุกใน MG AM6 เนี่ยเป็นรถที่ผมชอบใช้งานระบบช่วยขับนะครับเพราะว่าเวลาขับผ่านรถบรรทุกเนี่ยเขาเบี่ยงหลบให้ไม่ชะลอเบรกลงแรงๆนะครับแต่จะมีคือเวลาเข้าโค้งแบบข้างหน้านี้นะครับเขาจะชะลอความเร็วดูช่วงนี้นะครับเนี่ยชะลอลงมาเหลือประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเซตความเร็วไว้ที่ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือถ้าไม่มีรถตามมาข้างหลังแล้วก็ชะลอในโค้งอันนี้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าผมเซตความเร็วไว้120เดี๋ยวดูโค้งหน้านะครับถ้ามีรถตามหลังเรามาอยู่เนี่ยแล้วเราชะลอลงแรงๆเนี่ยมันก็อันตรายต่อรถด้านหลังนะครับเนี่ยเขาชะลอจาก120ลงเหลือ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันเป็นการชะลอความเร็วเยอะจนเกินไปแล้วก็ที่เห็นเนี่ยระบบไฟสูงอัตโนมัติทำงานนะครับวิธีคือถ้าเป็นช่วงเข้าโค้งเนี่ยให้เราแตะคันเร่งไว้นะครับที่ความเร็ว100-105เนี่ยเขาก็เข้าโค้งให้ได้เนียนๆอยู่นะครับจากที่ลองใช้งานในรุ่น Performance ความเร็วประมาณ114นะครับเข้าโค้งก็ไม่หลุดโค้งนะครับเข้าโค้งไม่ได้เลยผมแค่ประคองพวงมาลัยไว้นะครับเส้นตรงกลางเนี่ยยังเป็นสีฟ้าอยู่เปิดไฟเลี้ยวนะครับให้ระบบช่วยเปลี่ยนเลนทำงานเขาค่อยๆเปลี่ยนเลนนะครับคันนี้เจอรถบรรทุกก็เบี่ยงออกห่างรถบรรทุกนิดนึงเจอจุดกลับรถเนี่ยไม่มีปัญหานะครับในคันนี้ไม่มีอาการแบบหักขวาออกไปตามเส้นที่ออกไปกลับรถนะครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้ระบบช่วยเปลี่ยนเลนทำงานนะครับถึงแม้ตอนนี้ผมจะกดคันเร่งอยู่นะครับOverride คำสั่งอยู่เนี่ยระบบช่วยขับก็ทำงานได้ตามปกตินะครับที่ผมต้องกดคันเร่งไว้เพื่อไม่ให้เขาชะลอความเร็วในโค้ง
คือเวลาใช้งานจริงเนี่ยเราจะไม่ปล่อยมือออกจากพวงมาลัยนะครับเพื่อความปลอดภัยก็ประคองพวงมาลัยไว้ด้วยผมเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับช่วงจะเข้าโค้งเขาก็เข้าโค้งได้นะครับเนี่ยเวลาเจอรถเนี่ยเขาก็เบี่ยงออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ไปต่อเหมือนเราขับเองนะครับผมเลยชอบใช้ระบบช่วยขับในคันนี้แล้วก็ผมกดคันเร่งเพลินนะไม่ได้มองความเร็วนะครับขึ้นไป120กว่า126เลยนะครับดูตรงจุดข้างหน้านี้นะครับจะผ่านจุดกลับรถเนี่ยยกมือออกนิดนึงนะครับไม่มีอาการเป๋สักนิดเลยนะครับเวลาที่ผ่านจุดกลับรถระบบช่วยขับคันนี้เนี่ยใช้งานได้เนียนดีนะครับเวลาใช้งานจริงคือไม่ต้องกังวลเรื่องขับไปแล้วก็ชะลอแรงๆนะครับแล้วก็การเกาะเข้าโค้งเนี่ยก็ทำได้ดีที่ชอบที่สุดก็คือระบบช่วยเบี่ยงให้ห่างจากรถบรรทุกนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับการใช้งานจริงดูข้างหน้านี้นะครับมีรถบรรทุกอยู่เขาก็เบี่ยงออกห่างมานิดนึงนะครับมาชิดเส้นเลนทางด้านขวาแล้วก็กลับมาที่เลนกลางคันนี้ถ้าไม่มองความเร็วนะครับเกิน120ขึ้นไปตลอดเลยนะช่วงที่ผมอธิบายให้ฟังอยู่จะมองไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็มือประคองพวงมาลัยไว้พอก้มมามองความเร็วขึ้นไป126-127กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นการใช้งานให้ดูแบบยาวๆเลยนะครับแล้วก็ไม่มีการหลุดออกจากเลนด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นจุดที่จะหลุดนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะมันจะเป็นจุดที่เลนเนี่ยเข้ามารวมกันดูตรงนี้นะครับความเร็ว115คันนี้ผ่านได้เนียนๆนะครับจุดนี้ถ้าใครดูที่ผมรีวิวหลายๆคันเนี่ยรถมันจะเหมือนหลุดออกจากเลนนะครับแต่คันนี้เนี่ยจับเส้นเลนได้ดีเลยนะครับเนี่ย ผมมองกลับลงมาที่ความเร็วขึ้นไป126อีกแล้วคือถ้าเขาแก้ในส่วนของการชะลอความเร็วในโค้งมานะครับไม่ให้มันชะลอเยอะเกินไปทุกอย่างจะสมูทเลยนะครับตอนนี้เขาชะลอความเร็วเยอะไปหน่อย120ลง80มันเหมือนเราขับเข้าโค้งแล้วก็แตะเบรกลงกระทันหันนะครับดูความเร็ว116ผมยังกดคันเร่งไว้นะครับไม่ให้เขาลดความเร็วไปได้เนียนๆเลยนะครับข้างหน้านี้อีกสักทีหนึ่งคือเข้าโค้งได้เนียนอาจจะเป็นเพราะระบบเลี้ยว4ล้อมาช่วยด้วยก็ได้นะครับเวลาที่เราขับเองเนี่ยเราก็รู้สึกได้เลยนะการเข้าโค้งของ MG IM6 ทุกรุ่นเลยนะครับเข้าโค้งได้เนียนแล้วก็สมูทดีระบบช่วยขับเลยทำงานได้เนียนตามอันนี้ผมคิดเอาเองนะครับช่วงที่เข้าโค้งมันจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเสียวว่าจะหลุดโค้งนะครับอันนี้เส้นเลนไม่ชัดนะครับเมื่อกี้มีการเข้ามาใกล้เส้นเลนตรงกลางผมต้องจับพวงมาลัยไว้แล้วมันก็จะหลุดออกจากระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลนนะครับเหลือไว้แต่ Adaptive Cruise Control โดยรวมแล้วระบบช่วยขับคันนี้ก็ทำได้น่าประทับใจเลยนะครับตั้งแต่ได้ลองในรุ่น Performance มาถึงโรงแรมที่เชียงใหม่แล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 12% ที่คำนวณมาเผื่อก็พอดีเลยนะครับแล้วก็ดูหัวชาร์จนะครับหัวชาร์จยังว่างครบทั้งหมด6หัวชาร์จเลยนะครับมาถึงแบตเตอรี่เหลือน้อยๆแบบนี้แล้วเราก็ชาร์จแบบเหมาจ่าย350 บาทเนี่ยคุ้มเลยนะครับสำหรับแบตขนาด100กิโลวัตต์อเวอร์ขับมาทั้งหมด691กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับและทีนี้มาดูที่ระยะทางจากเถินมาที่นี่ 173.4 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 21.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับจากเถินมาเชียงใหม่เนี่ยผมใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็จะมีที่ขับช้าหน่อยก็คือช่วงทางลัดตรงลำปางนะครับที่มาออกตรงห้างฉัตรตรงนั้นเป็นขับผ่านหมู่บ้านก็ใช้ความเร็ว50-100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกนั้นจะเป็น110-120เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 12% นะครับก่อนจะขับออกมาเนี่ยแบตเตอรี่มี 51% ที่เราชาร์จมาจากที่เถินใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 39% นะครับกับระยะทาง173กิโลเมตร 1% วิ่งได้ระยะทาง 4.4 กิโลเมตรนะครับก็ใกล้เคียงกับที่ผมคำนวณไว้เลยพลังงานที่ใช้ไปนะครับ 37.2 กิโลวัตต์อเวอร์อันนี้ที่เราใช้จากเถินมาถึงที่นี่นะครับตอนที่เราขับไปถึงเถินบนหน้าจอก็บอกว่าใช้พลังงานไปสักประมาณ 90-91 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับ
เอามาบวกรวมกันเนี่ยก็ใช้ไฟไปทั้งหมดประมาณ128กิโลวัตต์ชั่วโมงหรือ128หน่วยคราวนี้เรามาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานบนหน้าจอนะครับ691.1 อันนี้ผมจะลองคูณกับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับเอา 18.2 คูณกับ 6.91 นะครับก็จะได้125กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับหน่วยไฟที่ใช้ไปเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคราวนี้เราคำนวณค่าไฟนะครับที่ใช้วันนี้ลองคำนวณแบบแพงดูก่อนนะครับเทียบกับค่าชาร์จของ Elex by EGAT สมมุติว่าเราชาร์จ Elex ตลอดทางเลยนะครับตั้งแต่กรุงเทพไม่ได้คิดเป็นแบบชาร์จบ้าน125หน่วยเนี่ยเอาคูณ 7.5 บาทนะครับเท่ากับ943บาทคราวนี้เอาหารกับระยะทาง691นะครับ691กิโลเมตรตกกิโลเมตรละ 1.36 บาทนะครับอันนี้คำนวณแบบแพงเลยนะครับแล้วก็เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย240กิโลกรัมเหมือนนั่งมาเต็มคันนะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ย943บาทสมมุติว่านั่งมา4คนก็หาร4คนไปนะครับคราวนี้ผมจะคำนวณแบบถูกๆให้ดูนะครับเมื่อกี้ตอนที่แวะชาร์จที่ Elex by EGAT เราชาร์จไปทั้งหมด335บาทนะครับและผมมาชาร์จเหมาจ่ายที่นี่ชาร์จแบบเต็ม 100% มันก็จะมีค่าเท่ากับเราเริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพนะครับเอา335บาทบวกกับ350บาทนะครับเท่ากับ685หารกับระยะทาง691กิโลเมตรตกกิโลเมตรละ 0.99 บาทนะครับคือรถที่เป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เนี่ยถ้าขับมาให้ได้ระยะทางเยอะที่สุดนะครับแล้วก็แวะชาร์จสักนิดนึงก็ได้แล้วก็มาหาโรงแรมที่ชาร์จเป็นแบบเหมาจ่ายราคาไม่แพงแบบนี้นะครับคุ้มมากเลยนะครับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่แล้วได้มาชาร์จแบบเหมาจ่ายในเชียงใหม่มีอยู่2โรงแรมที่ผมรู้ตอนนี้นะครับที่เขาคิดอัตราชาร์จเป็นแบบเหมาจ่าย Moose Hotel เชียงใหม่อันนี้ชาร์จ350บาทต่อครั้งเสียบชาร์จได้จนแบตเต็มเลยนะครับกลับมาถึงโรงแรมตอนกลางคืนเสียบชาร์จไว้ตอนเช้าแบตเต็มก็ขับออกไปเที่ยวได้เลยอีกโรงแรมหนึ่งก็คือไฮเชียงใหม่นะครับอันนั้นเขาจะมีแค่2หัวชาร์จอัตราเหมาจ่ายเหมือนกัน300บาทต่อครั้งนะครับชาร์จได้จนแบตเตอรี่เต็ม 100% เลยถ้าได้ชาร์จแบบนี้นะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยถูกมากเลยนะครับอันนี้เราเดินทางมากับรถที่มีพละกำลังถึง400แรงม้าค่าเดินทางต่อกิโลเมตรไม่ถึงบาทเลยนะครับตอนนี้เสียบชาร์จ AC เรียบร้อยนะครับกำลังไฟที่เข้าตอนนี้อยู่ประมาณ9กิโลวัตต์เพราะว่าสตาร์ทรถแล้วก็เปิดแอร์อยู่ด้วยนะครับตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งใช้เวลาชาร์จอีก9ชั่วโมง14นาทีแบตเตอรี่เต็ม 100% นะครับก็ประมาณ9โมง10โมงนะครับและถ้าผมล็อกรถกำลังไฟมันก็จะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็ประมาณ10-11กิโลวัตต์ตามสเปคการชาร์จของคันนี้เลยนะครับเวลาก็อาจจะลดลงไปอีกนิดนึงเหลือสัก8ชั่วโมงกว่าๆนะครับตอนนี้เที่ยงพอดีนะครับแบตเตอรี่เราเนี่ยชาร์จเต็ม 100% ตั้งแต่ช่วง10โมงแล้วเราก็มาดูที่หน้าจอกลางนะเมื่อวานผมยังไม่ได้กดให้ดูนะครับตอนนี้โชว์เป็นมาตรฐาน NEDC อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมปิดแอร์ก่อนระยะทาง749กิโลเมตรนะครับแล้วก็ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ Setting เราจะสามารถเปลี่ยนมาตรฐานของระยะทางได้นะครับ DFRE WLTP NEDC อันนี้จะคำนวณแบบไดนามิกนะครับระยะทางแล้วก็ WLTP ตรงนี้พอเปลี่ยนเป็น WLTP นะครับระยะทาง624กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP แล้วก็เปลี่ยนเป็น NEDC ไว้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูเมนูที่เป็นภาษาไทยนะครับอันนี้มีภาษาไทยให้มาแล้วเมื่อวานยังไม่ได้ถ่ายให้ดูแบบใกล้ๆนะครับอันนี้เมนูการควบคุมต่างๆอันนี้คือปรับค่ารีเจนนะครับเขียนว่า ERS เราจะต้องปิดทุกครั้งที่กลับมาขับนะครับถึงแม้เราจะปิดไว้พอกลับมาขับใหม่จะตั้งไว้ที่มาตรฐานระบบไฟระบบล็อกนะครับอันนี้ปรับเบาะโหมดการขับขี่ที่เมื่อวานได้ทดสอบให้ดูนะครับแล้วก็ตัว Super Eco ตรงนี้ลองถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับโหมด Eco ขับต่ำกว่า60กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ๋อตรงนี้ผมเข้าใจผิดนะครับเขาแค่บอกว่าให้เราขับต่ำกว่า60กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ไม่ได้ลิมิตความเร็วไว้ที่60นะครับ
บางคันเนี่ยถ้าเราเปิดโหมดแบบอีโคประหยัดสุดๆเขาจะลิมิตความเร็วไม่ให้ขับเกินความเร็วที่เขาบอกไว้นะครับก่อนหน้านี้ผมอ่านแบบเร็วๆนึกว่าเขาลิมิตความเร็วไว้แล้วก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับที่ตรงนี้การรีเจนนะครับปิดต่ำมาตรฐานมีออโต้โฮฮิลเดสเซนต์คอนโทรลเนี่ยเป็นภาษาไทยมาแล้วนะครับ ADAS แล้วก็มีเพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้คือเขาจะโชว์ในตำแหน่ง Blind Spot นะครับถ้ามีตรงนี้ที่เขาบอกนะครับติดตามความเสี่ยงการชนในจุดบอดถ้าเกิดมีคนอยู่ในตำแหน่ง Blind จะมีสีแดงๆตรงนี้ขึ้นมาโชว์นะครับเดี๋ยวระหว่างใช้งานถ้ามีขึ้นมาโชว์เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับระบบเตือนการชนด้านหน้าเป็นภาษาไทยมาแล้วนะครับการเชื่อมต่อเสียงคำสั่งเสียงการแสดงผลนี่นะครับเป็นภาษาไทยให้มาแล้วบางเมนูก็อาจจะยังแปลได้ไม่ 100% นะครับตอนนี้ทาง MG แจ้งว่าในซอฟต์แวร์เวอร์ชันที่ผมนำมาทดสอบให้ดูเนี่ยประมาณ 85% นะครับที่ได้เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็มีตัวไฟสูงอัตโนมัติที่ให้มาแล้วด้วยจะมีเมนูลัดนะครับถ้าเราเลื่อนจากซ้ายมาขวาตรงนี้ก็เป็นภาษาไทยนะครับรอบนี้ผมมีแผ่นที่ใช้วัดค่าแสง UV นะครับมาทดลองให้ดูอันนี้ได้มาจาก MG Thailand นะครับตอนนี้นั่งอยู่ในรถแล้วก็มีแสงแดดถ้า UV มันแรงแล้วก็จะเป็นอันตรายเนี่ยมันจะเปลี่ยนตามสีที่เขาระบุไว้ตรงนี้นะครับถ้าค่าเกินประมาณ50ขึ้นไปจะเริ่มเป็นสีม่วงตอนนี้นั่งอยู่ในรถนะครับเป็นสีขาวเลยนะครับที่บอกถึงค่า UV ผมวัดที่ตำแหน่งหลังคาดูก่อนนะครับแสงที่ทะลุลงมาเนี่ยก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับรวมถึงกระจกด้านหน้านะครับนี่แค่เปลี่ยนสีมานิดนึงจากสีขาวนะครับก็กัน UV ได้อยู่นะอันเนี้ยตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับทำไมข้างหน้าเป็นกระจกใสแต่ว่ากัน UV ได้เพราะว่ามันจะเป็นกระจก2ชั้นนะครับพอเป็นกระจก2ชั้นมันจะมีชั้นฟิล์มเนี่ยขั้นกลางอยู่ตัวฟิล์มตัวนั้นแหละครับมันสามารถกัน UV ได้เหมือนกันนะครับดูเนี่ยเปลี่ยนสีมาแค่นิดเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้คือขาวเลยเพราะว่าไม่ได้โดนแดดอะไรเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบโดนแดดตรงๆนะครับเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันทีแล้วก็กระจกด้านข้างนะครับคันนี้เนี่ยเป็นกระจก2ชั้นให้ดูที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับกระจกด้านข้างเนี่ยก็กัน UV ได้ฝั่งซ้ายเนี่ยโดนแดดเต็มๆนะครับฝั่งขวาคือแสงแบบผ่านกระจกด้านข้างเข้ามานะครับให้ดูการรีเจนที่แบตเตอรี่ 99% นะครับสังเกตที่แถบการใช้พลังงานตอนนี้ผมเร่งความเร็วขึ้นมาที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับแถบการรีเจนขึ้นมาประมาณ 20-25% นะครับบ่าย2โมงแล้วนะครับเพิ่งจะออกจากตัวเมืองเชียงใหม่เพราะว่าผมแวะไปทำธุระมาก่อนขับไประยะทาง22กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 95% วันนี้ระยะทางที่ขับจากเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางเนี่ยไปกับระยะทางอาจจะมากกว่าคันอื่นๆอยู่ประมาณ20กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่ที่เราใช้เพิ่มไปก็คือ 5% ลองจับเวลา stop and go ดูอีกครั้งนะครับผ่านไปไม่ถึง1นาทีนะครับถ้าไม่ถึง1นาทีเนี่ย stop and go ยังทำงานได้นะเมื่อวานที่เราทดสอบดูถ้าประมาณนาทีกว่าๆเนี่ย stop and go จะไม่ทำงานนะครับเราต้องแตะคันเร่งเพื่อให้รถออกตัวแล้วก็ผมลองเซตระยะห่างไว้เป็นแบบใกล้สุดนะครับเพิ่มความเร็วไว้สัก90อันนี้เขาก็ใช้ความเร็วตามคันหน้าเดี๋ยวผมลองใช้งานในเมืองดูบ้างนะครับขับเส้นทางต่างจังหวัดเนี่ยโอเคดีละรถคันนี้เบี่ยงมานิดนึงนะครับเมื่อกี้เขาก็เบี่ยงหลบตามแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะเขาจะเบรกแรงหน่อยนะครับแต่มีการเบี่ยงหลบท้ายรถกระบะให้ด้วยนะครับเนี่ยขับผ่านจุดกลับรถช่วงที่กระบะชะลอเพื่อจะกลับรถอาจจะชะลอความเร็วเยอะหน่อยเวลาที่เขาเร่งความเร็วกลับขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันช้าไปนิดนึงนะครับทั้งช่วงขับทางไกลแล้วก็ขับในเมืองถ้าหากมีรถตามมาด้านหลังมันจะเหมือนเราออกตัวช้าๆนะครับ
ระบบช่วยขับคันนี้ทำงานได้ดีทั้งทางไกลแล้วก็ขับในเมืองรถเยอะๆแบบนี้เลยนะครับคือเมื่อกี้เขาอาจจะเบรกเยอะแต่ไม่ได้เบรกแบบหน้าทิ่มนะครับแล้วมีการเบี่ยงหลบทางซ้ายทางขวาเหมือนกับเวลาเราขับเองเลยนะครับท้ายรถกระบะคันเมื่อกี้ยื่นมานิดนึงเขาก็หักซ้ายไปนิดนึงแล้วก็มีรถอยู่ทางซ้ายเขาก็หักเบี่ยงออกไปทางขวาตอนนี้อยู่ระหว่างทางขับจากเชียงดาวไปฝางนะครับสำหรับ MG IM6 เนี่ยในรุ่น Performance ที่ผมเคยขับเส้นทางนี้เวลาที่เข้าโค้งเนี่ยมันเข้าโค้งได้ดีมากแล้วก็ขับเข้าโค้งได้ง่ายมากเลยนะครับเป็นเพราะว่าได้ตัวระบบเลี้ยว4ล้อมาคันนี้ก็เหมือนกันนะครับทั้งที่ช่วงล่างของคันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นระบบ Air Suspension นะครับเป็นโชคสปริงธรรมดาแต่การเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดีแล้วก็มั่นใจนะครับเวลาเข้าโค้งเนี่ยอาการโยนของตัวรถมันน้อยนะครับดูช่วงนี้เนี่ยเข้าโค้งได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ช่วงโค้งเยอะๆแบบนี้การเข้าโค้งทำได้สมูทดีเลยนะครับแล้วก็พอดีผมมีถุงปูนมาเยอะนะถ้าเข้าโค้งแรงๆหน่อยถุงปูนมันก็จะสไลด์ไปมานะครับแต่ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆที่ไม่ได้มีระบบเลี้ยว4ล้อบางช่วงที่มันเป็นโค้งแบบหนักๆนะครับเราจะต้องชะลอความเร็วลงเยอะแต่คันนี้เนี่ยในหลายโค้งนะเรายัดโค้งเข้าไปได้เลยนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยวิ่งมาแล้ว 18,000 โลนะครับยางอาจจะไม่ 100% นะเพราะว่าวิ่งมาเยอะเมื่อกี้ถ้าผมเข้าโค้งแรงๆหน่อยได้ยินเสียงยางอยู่นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวด้านหน้าเดี๋ยวลองโค้งดูอีกทีนะครับIM6 นี่เหมาะกับเส้นทางโค้งเยอะๆแบบนี้เลยนะครับถ้าขับไปทางปลายที่โค้งเยอะๆคนขับน่าจะสนุกดีนะผมว่าคนนั่งเองก็น่าจะไม่เมามากนะสำหรับ IM6 นะครับเพราะว่าอาการเหวี่ยงอาการโยนเนี่ยมันน้อยเวลาที่เราขับเข้าโค้งนะครับล้อหลังเนี่ยมันจะเอียงตามไปนิดนึงนะครับมุมเลี้ยวทำให้การเลี้ยวเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับเมื่อคืนที่ผมบอกว่าใช้ระบบช่วยขับถึงแม้จะช่วยในความเร็วสูงนะความเร็ว120แล้วให้รถเขาช่วยเข้าโค้งมันก็ยังเข้าโค้งได้แบบมั่นใจนะครับจุดนี้เป็นทางตรงนะครับผมเร่งแซงจากความเร็ว83โอ้โหถึงแม้จะอยู่ในโหมดคอมฟอร์ตนะครับกดคันเร่งลงไปลึกๆเนี่ยความเร็วพุ่งขึ้นมาได้ดีเลยนะครับไม่จำเป็นต้องกดโหมดสปอร์ตก็เร่งแซงในแบบเมื่อกี้ได้ง่ายๆเลยนะครับน้ำหนักบรรทุกมาก็เหมือนนั่ง4คันเลยตอนแรกผมนึกว่าช่วงเร่งแซงเนี่ยน่าจะต้องลุ้นหน่อยกลายเป็นว่าแค่เรากดคันเร่งลงไปแบบลึกๆนะครับรถนี้พุ่งแซงออกไปได้ง่ายๆเลยนะครับมาถึงที่ฝางแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาขับขึ้นดอยอ่างขางทางด้านฝางขับมาจากเชียงใหม่นะครับระยะทางรวมตอนนี้อยู่ที่ 158.4 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือ 72% นะครับวันนี้ก่อนจะขับออกมาจากเชียงใหม่ผมมีขับไปธุระแถวในเมืองนะครับระยะทางประมาณ20กิโลเมตรใช้แบตเตอรี่ไป 5% ถ้าไม่ได้ขับไปนอกเส้นทางนะครับขับเหมือนทุกครั้งที่ขับมาเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือประมาณ 77% นะครับก็ถือว่าแบตเตอรี่เหลือเยอะอยู่นะครับสำหรับคันนี้หารเป็นระยะทางที่วิ่งต่อแบตเตอรี่ 1% เนี่ย 1% วิ่งได้ 5.6 กิโลเมตรนะครับสำหรับเส้นทางจากเชียงใหม่มาถึงที่ฝั่งนี้นะครับและช่วงที่ขับขึ้นเนินนะครับช่วงแรกผมจะลองในโหมดสบายก่อนนิดหน่อยแล้วก็ใช้โหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็จะมีระบบออโต้โฮอันนี้ผมจะเปิดออโต้โฮไว้ด้วยนะครับไว้ทดสอบช่วงที่เราหยุดแล้วก็ออกตัวบริเวณเนินนะครับน้ำหนักที่บรรทุกมา240กิโลกรัมรวมกับน้ำหนักรถแล้วก็คนขับตอนนี้อยู่ที่ 2,680 กิโลกรัมนะครับจากจุดนี้ก็จะเริ่มขึ้นทางชันแล้วนะครับด้านหลังไม่มีรถตามมาผมเปิดภาพจากกล้องด้านหลังนะครับแล้วก็ลองหยุดบริเวณเนินชันตรงนี้ความเร็วเป็น0รถจะถอยหลังนะครับต้องเหยียบเบรกไว้ถ้าเหยียบเบรกไว้เฉยๆพอรถหยุดเนี่ยสัญลักษณ์ออโต้โฮจะติดขึ้นมานะครับเป็นสีเขียวแล้วก็กดคันเร่งคือในโหมดคอมฟอร์ตเนี่ยถ้าเรากดเบาๆมันจะค่อยๆออกตัวนะครับแต่ถ้าเหยียบลงไปลึกเนี่ยมันจะเร่งแรงขึ้นมาคราวนี้ผมจะขับในโหมดสปอร์ตเลยนะครับลองหยุดเนินชันอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเราหยุดบนเนินชันเนี่ยต้องเหยียบเบรกให้ความเร็วเป็น0นะครับแล้วก็ลองเหยียบออกตัวก็ไม่ได้พุ่งออกนะครับในโหมดสปอร์ตแต่ถ้าความเร็วขึ้นมา40แล้วเนี่ยแค่เติมคันเร่งลงไปเบาๆนะครับพุ่งออกไปละโอ้โหแล้วก็เรื่องช่วงล่างของคันนี้นะครับทาง MG เขาแจ้งว่าช่วงล่างของรถที่ลูกค้าจะได้รับมอบเนี่ยมันจะนุ่มกว่าในคันที่นำมาทดสอบนะคันนี้มันจะออกแนวกระด้างกว่ารุ่นพรีเมียมหน่อยนะครับสำหรับช่วงล่างในตัว Long Range ที่ลูกค้าจะได้รับมอบเนี่ยความนุ่มจะใกล้เคียงกับรุ่นพรีเมียมนะครับแต่คันที่เป็นรถทดสอบเนี่ยมันจะกระด้างสักหน่อยแต่การเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับ IM6 นี่เหมาะกับเส้นทางที่โค้งๆมากๆเลยได้ระบบเลี้ยว4ล้อมานะครับแต่ถ้าเทียบกับรุ่น Performance ผมว่า Performance เนี่ยทำได้ดีกว่าอีกนิดนึงนะอันนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ผมว่าตอนที่เอารุ่น Performance มามันเข้าโค้งได้เนียนกว่าอีกสัก 10-15% นะครับแต่ตัวนี้ก็เข้าโค้งดีอยู่นะที่ผมให้ดูช่วงที่ระหว่างทางขับมานะครับตอนนี้อาจจะพูดแบบหยุดหน่อยนะเพราะว่าช่วงที่กดคันเร่งนะครับมันก็จะดึงแล้วก็ผมต้องคอยควบคุมพวงมาลัยไว้นะครับพอเป็นรถไซส์ใหญ่เนี่ยแล้วก็ถนนมันแคบต้องคอยระวังนะครับถ้าเป็นการเข้าโค้งไปมาแบบนี้นะครับ IM6 นี้ทำได้ดีมากเลยเมื่อกี้ก่อนจะขึ้นผมไม่ได้จัดถุงปูนด้านหลังใหม่นะมันสไลด์ไปมานะครับแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่กดเร่งออกตัวเนี่ยผมว่าถุงปูนด้านท้ายอ่ะสไลด์ลงไปหมดแล้วจากตอนแรกที่เอากองซ้อนกันไว้นะครับการเข้าโค้งไปมานะครับอาการโยนของตัวรถเนี่ยน้อยมากระบบเลี้ยวล้อหลังนี่ช่วยเยอะเลยนะครับแล้วก็ยางคันนี้เนี่ยใช้งานมา 18,000 กิโลแล้วนะครับช่วงทดสอบบางเนินหรือบางโค้งถ้ามันจะมีเสียงนี่ก็อาจจะไม่ค่อยแปลกสักเท่าไหร่ตรงจุดนี้ลองกดคันเร่งดูนะครับจากความเร็ว60พุ่งออกไปเลยนะครับตรงนี้มันเป็นทางที่ค่อนข้างราบหน่อยโอ้โหด้านขวามือเรานี่เห็นแต่ก้อนหินเต็มเลยนะครับจุดที่เราจะต้องวัดอุณหภูมิจานเบรกช่วงขับลงแล้วก็บางช่วงเนี่ยผมจะต้องขับคล่อมเลนสักหน่อยเพราะว่าถนนแคบนะครับและรถใหญ่ไม่แน่ใจว่าขอบทางเนี่ยอาจจะมีก้อนหินอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวไปเหยียบแล้วอย่างรั่วได้นะครับโอ้โหน่าจะเจอฝนตกแรงไปนะครับแถวนี้ก้อนหินแล้วก็ทรายลงมาเพียบเลยไม่แน่ใจว่าระหว่างเส้นทางขึ้นวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับมองไปข้างบนนี้ก็หมอกแล้วก็เมฆเต็มเลยอาจจะต้องรีบขึ้นรีบลงก่อนที่ฝนจะมานะครับด้านข้างทางนี้น่าจะมีตัดต้นไม้นะครับตัดต้นไม้ต้นหญ้าไม่ให้มันรกมาแต่ว่าเขายังไม่ได้เก็บเศษที่ตัดไว้นะครับมันก็กินไหลทางเข้ามาแล้วผมก็ต้องขับค่อมเลนหน่อยนะครับมาถึงบริเวณนี้เนี่ยอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่24องศานะครับก่อนจะขับเข้ามาเนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณ29ขึ้นไปนี้ก็อาจจะมีอุณหภูมิสัก20องศาได้ด้านหน้านะครับใกล้ถึงแล้วที่เป็นทางชันแล้วก็หักศอกนะครับตรงจุดนี้ลองเสียงแตรดูหน่อยนะครับเสียงดังดีเลยค่อยๆเลี้ยวโค้งขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวผมลองเนินชันตรงนี้สักครั้งหนึ่งนะครับเยียบนี่ขนาดประมาณ400แรงม้านะครับช่วงกดออกตัวเนี่ยมันจะออกแบบนิ่มๆไปก่อนนะรถที่เป็นมอเตอร์เดียวนะครับก็เหมือนกันหมดเลยโอ้โหตรงนี้ก็มีหินลงมาอีกแล้วนะครับต้องขึ้นอย่างระมัดระวังค่อยๆขึ้นไปนะครับสเปคอย่างเป็นทางการเนี่ยรอดูกันวันที่22สิงหาคมนะครับ
มื่อกี้ผมก็แจ้งคร่าวๆว่ามอเตอร์ก็น่าจะประมาณ400กว่าแรงม้านะครับ400นิดๆช่วงความเร็วอยู่ประมาณ40-50ถ้าเราแตะคันเร่งเนี่ยมันก็ออกตัวไปได้ง่ายๆเลยนะครับกดแล้วก็ดึงกดแล้วก็ดึงตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นต่อเลยนะหรือจะลองหยุดดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับแต่มันไม่พุ่งนะสำหรับรถที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยครับค่อยๆขึ้นไป30ถ้าพอ30ผมถอนเท้าแล้วก็แตะใหม่เติมแบบเบาๆนะครับเนี่ยดึงออกไปเลยหน้าเชิดขึ้นไปเลยนะครับขึ้นมานิดนึงโอ้โหแค่นี้ก็ดึงแบบแรงๆแล้วครับต้องคอยควบคุมพวงมาลัยไว้นะครับตรงนี้เป็นจุดที่ชันมากนะเดี๋ยวผมเปิดดูแบตเตอรี่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 65%ถนนเปียกนะครับเมื่อกี้ท้ายมีสไลด์นิดหน่อยยางก็วิ่งมา 18,000 โลแล้วนะครับมีป้ายบอกว่าด้านหน้านะครับเนินชัน 8%ขึ้นมาตรงนี้อุณหภูมิลดเหลือ22องศาแล้วนี่ครับถ้าเห็นถนนมีอะไรวางอยู่ต้องคอยระวังมากับรถที่เป็นยางไซส์ใหญ่ๆ20 นิ้วแบบนี้ช่วงถนนเปียกๆนี่ก็ต้องระวังนะครับรถที่เป็นแรงบิดเยอะเนี่ยไปกดคันเร่งใส่ก็มีอาการสไลด์ได้อีกหนึ่งเนินชันแบบสุดๆนะครับถ้าใครมาครั้งแรกโอ้โหมีวัวอยู่ด้วยวัวขึ้นเนินชันนะครับขึ้นแบบชิวๆเลยเดินกินหญ้าข้างทางขึ้นพละกำลังเหลือๆครับนี่บรรทุกน้ำหนักรวมมาแล้วทั้งคันนะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ 2,680 กิโลกรัมแต่คันเร่งเบาๆเนี่ยรถก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้แบบง่ายๆเลยนะครับปกติแล้วถ้าเรามาขับขึ้นแบบมาเที่ยวเนี่ยเราก็ขึ้นไปแบบธรรมดาแบบนี้แหละ40-50ไม่ได้หยุดแล้วก็เหยียบแรงๆเหมือนที่ผมทดลองให้ดูนะครับนี่ตรงนี้มีก้อนหินเต็มเลยข้างหน้าเรามีรถกระบะแล้วนะครับก็ค่อยๆตามเข้าไปที่ผมได้ทดสอบหยุดตามเนินชันเนี่ยก็เผื่อว่าเวลาเรามาขึ้นช่วงเทศกาลนะครับรถอาจจะเยอะเราก็ต้องหยุดบางเนินที่รถคันด้านหน้าเขาขึ้นไม่ไหวอันนี้เราก็จำลองสถานการณ์ให้ดูถ้าต้องหยุดเนินชันแล้วรถมีอาการแบบไหนบ้างนะครับอาการไหลของตัวรถเนี่ยถ้าใครได้ดูรีวิวแล้วก็จะรู้ว่าถ้าเรามาเจอเนินชันเนี่ยรถมันก็จะถอยหลังเราก็แค่เหยียบเบรกนะครับนี่ลองเร่งแซงบริเวณเนินชันนะครับความเร็วขึ้นมา80ตอนแรกผมไม่ได้มองความเร็วนะครับความเร็วขึ้นมาสบายๆเลยกลับไปต่อที่เรื่องหยุดบริเวณเนินชันนะครับคือถ้าเรารู้แล้วรถมันจะเป็นอาการแบบไหนพอเรามาเจอเหตุการณ์จริงเนี่ยมันจะไม่ตกใจนะครับช่วงแรกๆที่ผมมาทดสอบเนี่ยเวลาที่รถมันไถพูดผิดเวลาที่รถมันถอยหลังลงเนี่ยก็ตกใจอยู่นะครับขาสั่นเหมือนกันนะช่วงแรกๆแต่พอมาหลายๆคันเนี่ยมันก็เริ่มชินแล้วนะครับสบายหายห่วงนะครับน้ำหนักของตัวรถเนี่ยต่างกันกับรุ่น Performance อยู่ประมาณ120 กิโลกรัมนะครับ Performance ผมบรรทุกน้ำหนักมาด้วยเหมือนกันแต่ว่าเชงมาด้วยชั่งน้ำหนักแล้วก็อยู่ที่ 2,800 กิโลกรัมคันนี้ 2,680 นะครับถึงแม้จะเป็นมอเตอร์เดียวเนี่ยโอ้โหขึ้นสบายๆเลยเรามาเที่ยวกันแบบครอบครัวก็คงไม่เร่งขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นมาความเร็ว40-50ขึ้นมาเรื่อยๆดูวิวข้างทางขึ้นมาอุณหภูมิภายนอกตอนนี้19องศานะครับแล้วก็หมอกเต็มไปหมดเลยอากาศข้างนอกเย็นดีนะครับหวังว่าจะยังไม่มีฝนนะแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ
ายห่วงเรื่องพละกำลังในการขึ้นเขาแล้วก็การระบายความร้อนของมอเตอร์นะครับมีการหยุดบริเวณเนินชันอยู่ 2-3 ครั้งออกตัวใหม่ก็ไม่มีปัญหาคือมอเตอร์มันจะทำงานหนักสุดก็ตอนที่เราหยุดแล้วก็กดออกตัวแรงๆนี่นะครับมีคนที่ดูรีวิวนะครับแล้วก็พิมพ์สอบถามมาว่าเวลาหยุดเนินชันจำเป็นต้องกดคันเร่งสุดไหมไม่ต้องนะครับค่อยๆแตะให้มันออกตัวไปเบาๆมันจะไม่โหลดมอเตอร์มากเท่านี้ด้วยซ้ำอันนี้ผมแค่ทดสอบให้ดูนะครับแล้วก็จะดูอาการของตัวรถว่าเราเหยียบสุดเนี่ยมันจะพุ่งออกตัวหรือว่ามันจะค่อยๆออกนะครับคือถ้าเป็นพวก Dual Motor เนี่ยเราเหยียบสุดมันพุ่งออกเลยนะครับเพราะว่ามันมีมอเตอร์2ตัวช่วยกันดึงโอ้โหหมอกเต็มเลยนะครับวันนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่18องศาแล้วก็บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูระบบเลี้ยว4ล้อนะครับวงเลี้ยวที่แคบมากเนี่ยทำให้การเลี้ยวกลับรถเนี่ยทำได้สะดวกนะครับดูระยะเลี้ยวทีเดียวนะครับตรงนี้ใกล้เคียงกับรถซิตี้คาร์เลยนะครับแล้วก็ผมใช้งานในเมืองเวลาเราเข้าไปบริเวณที่จอดรถต่างๆนะหักหลบแล้วมันก็เลี้ยวได้ง่ายทำให้การใช้รถไซส์ใหญ่ขนาดนี้แต่ใช้ในเมืองในซอยเนี่ยมันควบคุมได้ง่ายนะครับเพราะว่าวงเลี้ยวแคบแบตเตอรี่เหลือ 61% ก่อนขึ้นมี 72 นะครับใช้ไปทั้งหมด 11%แล้วก็ระยะทางสะสมตอนนี้ 172 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็น 23.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับก็มันจะกินหน่อยช่วงที่เราขับขึ้นทางชันๆเดี๋ยวไว้ตอนขับลงไปเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูค่าเฉลี่ยแล้วก็แบตเตอรี่กันอีกครั้งนะครับให้ดูบรรยากาศบนดอยอ่างขางวันนี้นะครับเต็มไปด้วยหมอกอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่18องศานะครับให้ดูรอบๆหมอกมาจนแทบจะมองถนนไม่เห็นเลยนะอันนี้มันเริ่มเคลื่อนผ่านไปบ้างแล้วนะครับมองไปที่ทางนู้นนะบริเวณจุดกลางเต็นท์อากาศดีเลยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีฝนนะแต่ว่า5 โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องรีบทดสอบแล้วก็รีบลงปกติออกจากแถวฝางเนี่ยถ้าไม่เกินสัก6 โมงไปถึงก็ไม่เกิน2 ทุ่มครึ่งนะครับถึงในตัวเมืองแต่ถ้าเราออกช้ากว่าจะไปถึงก็อาจจะ3 ทุ่มวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนขับลงนะครับคันนี้มันจะมี Aero Cover ทำให้เห็นจานเบรกได้ยากหน่อยนะครับจะอยู่ประมาณตำแหน่งนี้33-34 องศานะครับอุณหภูมิจานเบรกแล้วก็ดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลังมองได้ยากมากเลยนะครับเดี๋ยวผมมองหาก่อนอยู่ในนี้นะครับอุณหภูมิจานเบรก32 องศานะครับทั้งหน้าและหลังเนี่ยอยู่ประมาณ30-32อันนี้เราเห็นอุณหภูมิตัวฝาครอบนะ30 กว่าองศานะครับเดี๋ยวลองขับลงแบบใช้ Hill Descent Control นะครับทดสอบให้ดูการใช้ Hill Descent Control ว่าอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยมันจะสูงขึ้นไปขนาดไหนแล้วก็ตอนนี้สภาพอากาศภายนอกนะครับหมอกเต็มเลยเดี๋ยวผมเปิดทั้งไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังนะครับแล้วก็มาที่การขับขี่จะมี Hill Descent Control อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะลองเปิดใช้งานแล้วก็เวลาที่เราเปิดใช้งานนะครับจะมีสัญลักษณ์รูปรถกำลังลงเขานะครับขึ้นมาตรงนี้ติดค้างขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าเปิดระบบนะครับแต่ถ้าช่วงที่ระบบทำงานเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวแล้วก็กระพริบถ้าบางคนเนี่ยปรับพวงมาลัยไว้อาจจะบังพอดีนะครับขึ้นอยู่กับตำแหน่งของพวงมาลัยแต่ละคนขับนะครับถ้ามุมที่ผมมองตอนนี้มันจะประมาณแบบนี้นะครับบังสัญลักษณ์ตรงนั้นมิดเลยหมอกเยอะแบบนี้นี่ตอนเราขับขึ้นแล้วขับลงนี่ต้องระวังพอสมควรเลยนะครับแต่ตอนนี้อย่างน้อยผมเปิดไฟตัดหมอกทั้งหน้าและหลังให้รถที่กำลังขึ้นมาหรือรถที่ตามหลังได้มองเห็นนะครับตรงจุดนี้ผมจะลองเปิดใช้งาน Hill Descent Control นะครับอันนี้จะทดสอบให้เห็นเทียบกันกับลงแบบใช้รีเจนอย่างเดียวนะครับว่ามันต่างกันยังไงในเรื่องของอุณหภูมิจานเบรกนะครับคือ Hill Descent Control เนี่ยเอาไว้ใช้เวลาที่ลงทางชันมากจริงๆแล้วก็เป็นถนนพวกดินลูกรังนะครับอาจจะมีหินผสมอยู่ด้วยถ้าเราเหยียบเบรกไม่ถูกเนี่ยเหยียบลงไปหนักๆมันอาจจะลื่นถลายได้เราค่อยใช้ระยะทางสั้นๆนะครับเริ่มจากจุดนี้นะครับ
เป็นทางชันพอยกเท้าออกจากเบรกระบบ Hill Descent Control ทำงานนะครับควบคุมความเร็วให้อยู่ประมาณ17 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมเปลี่ยนไปดูหน้าการใช้พลังงานนะครับบนหน้าจอมีขีดการรีเจนเพิ่มขึ้นมานิดนึงประมาณ 1-2% นะครับระบบนี้เนี่ยปกติจะทำงานที่ความเร็วไม่เกินสัก40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ย30 กว่ายังทำงานได้แต่ถ้ามาเจอบริเวณถนนเนี่ยที่มันราบนะครับระบบเขารู้นะว่าตรงนี้มันไม่ใช่ทางชันเขาก็จะตัดระบบออกไปก่อนสัญลักษณ์ก็จะติดค้างขึ้นมานะครับแล้วก็พอมาเจอบริเวณเนินชันตรงนี้รู้สึกถึงอาการเหมือนเบรกมันทำงานนะครับเมื่อกี้จึกขึ้นมาก่อนเลยถ้าตามปกติเวลาเราใช้รีเจนเนี่ยเราเหยียบเบรกลงไปมันจะไม่กึกนะครับแล้วก็ตอนนี้ระบบยังไม่ทำงานโอเคพอระบบทำงานเนี่ยจะรู้สึกถึงอาการเหยียบเบรกนะครับเหมือนเราเหยียบเบรกมันชะลอแล้วก็ดึงไว้มันเหมาะกับถนนแบบที่ผมบอกนะครับที่เป็นทางลูกรังมีพวกหินแบบนั้นถ้าเราไปเหยียบเบรกแรงๆแล้วล้อมันหยุดทันทีเนี่ยมันก็จะถลายได้นะครับเราใช้ Hill Descent Control ช่วงลงมันก็ปลอดภัยขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าเป็นถนนลาดยางแบบนี้ลงยาวๆเนี่ยมันจะไม่เหมาะนะครับใช้งานเบรกเป็นหลักเนี่ยลงไปยาวๆอุณหภูมิจานเบรกมันขึ้นมาสูงก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับอาจจะเบรกเฟดแล้วก็เบรกไม่อยู่ถึงผมจะเปิด Hill Descent Control ไว้นะครับพอกดเหยียบเบรกลงไปเมื่อกี้เนี่ยการรีเจนก็ขึ้นไปแทบจะเต็ม 100% เลยนะครับคราวก่อนที่ทดสอบในรุ่น Performance ก็ได้เห็นแล้วว่าเราลงไปบริเวณจุดพักรถเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกมันขึ้นไปไม่เกิน150องศานะครับคือเขาอาจจะมีการเอาระบบรีเจนเข้ามาช่วยในบางจังหวะคือมันมีขีดรีเจนขึ้นแต่น้อยมากเดี๋ยวเราดูคันนี้เทียบกันอีกทีนะครับว่าอุณหภูมิจานเบรกหน้าหลังจะเป็นยังไงบ้างไม่มีรถตามหลังมานะครับเปิดกล้องตรงนี้ถ้าผมลองเหยียบเบรกถ้าเหยียบเบรกเนี่ยรีเจนจะเริ่มขึ้นมาเลยเร่งความเร็วนะครับผมเร่งความเร็วให้ไปถึงสัก30กว่า38ถ้า40แล้วเนี่ยมันเกินลิมิตของ Hill Descent Control นะครับรถจะไหลออกไปเลยแต่เวลาที่เราเหยียบเบรกลงไปนะครับก็จะเป็นการรีเจนนะแถบการรีเจนเนี่ยพุ่งขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะครับเราต้องให้ความเร็วเนี่ยต่ำกว่า40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมาเนี่ยผมเหยียบเบรกค้างไว้นะครับแถบรีเจนขึ้น 100% โอ้โหแต่เวลาที่ระบบ Hill Descent Control ทำงานอ่ะมันจะจึกขึ้นมาเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่ามีเสียงเข้าไปในกล้องหรือเปล่านะครับเหมือนเบรกทำงานจึกเข้ามาเลยช่วงแรกแล้วก็สัญลักษณ์ Hill Descent Control ติดกระพริบนะครับเราลงมานิดเดียวเนี่ยตรงนี้ท้องฟ้าดูปลอดโปร่งกว่าด้านบนพอสมควรเลยนะเมื่อกี้มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้ความเร็ว40 Hill Descent Control ตัดออกไปผมชะลอให้โอ้มันจะเป็นแบบนี้ครับพอเราแตะเบรกไว้ความเร็วลงมาเหลือสัก30กว่าพอ Hill Descent Control ทำงานเหมือนว่าเบรกมันจับมาให้แบบเรารู้สึกได้เลยนะครับจะมีอาการแบบจึกเข้ามานิดนึงตอนนี้ก็ใกล้ๆจะถึงจุดพักรถแล้วนะครับผมให้ระบบ Hill Descent Control ทำงานไปก่อนเราจะได้ดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับโอ้บัวขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วนะครับเมื่อกี้ระหว่างที่เราขับขึ้นมาก็เจอบัวกำลังเดินขึ้นมาช่วงทางชันตรงนี้เราจะแวะไปวัดอุณหภูมิจานเบรกกันนะครับผมลงมาแล้วได้กลิ่นไหม้แบบนิดๆนะครับแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิจานเบรกกันนะครับขึ้นไป190องศาเลยส่วนหนึ่งเนี่ย Aero Cover ก็มีผลนะครับมันปิดบังขนาดเนี่ยอากาศที่จะเข้าไประบายเนี่ยก็ยากขึ้นนะแต่ว่าระบบ Hill Descent Control เขาน่าจะใช้จานเบรกเป็นหลักนะครับอุณหภูมิจานเบรกเลยขึ้นไปถึง190องศาแต่ช่วงที่เราเหยียบเบรกแล้วเขาตัด Hill Descent Control ออกไปก็เป็นการใช้รีเจนนะครับมาดูที่ล้อหลังเนี่ยอุณหภูมิจะไม่ได้สูงมากนะครับ98 100 ถึง 120ส่วนหนึ่งก็คือคันนี้เป็นขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ด้านหลังผมว่าช่วงที่มีการรีเจนเนี่ยเขาใช้มอเตอร์ช่วย
ชะลอไว้นะครับเบรกเลยไม่ได้ทำงานหนักแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่าอุณหภูมิจานเบรกขึ้นไปสูงเลยนะครับช่วงที่มีการเบรกเนี่ยล้อหน้ามันก็จะทำงานหนักกว่าแล้วก็ไม่มีมอเตอร์ตอนที่เอารุ่น Performance มาทดลองนะครับอุณหภูมิจานเบรกหน้าเนี่ยสูงสุดแค่ประมาณ150นะครับอันนั้นมอเตอร์คู่ระบบการรีเจนของมอเตอร์เนี่ยมันช่วยได้ทั้งหน้าและหลังนะครับจะเห็นว่าคราวนี้อุณหภูมิจานเบรกในล้อหน้าเนี่ยขึ้นไปสูงถึง190องศาเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราดูช่วงที่ขับลงโดยใช้รีเจนอย่างเดียวนะไม่ต้องใช้ Hill Descent Control นะครับอุณหภูมิจานเบรกจะต่างกันขนาดไหนดูด้านหลังอีกรอบนะครับ107องศาสูงสุดคราวนี้ลองขึ้นแบบโหมดคอมฟอร์ตนะครับโหมดสบายเราก็ได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกกันไปแล้วนะครับขึ้นไปถึง190องศาเลยทีเดียวนี่ขึ้นในโหมดสบายนะครับพอความเร็วขึ้นมาประมาณ40เนี่ยมันก็กดคันเร่งพุ่งออกไปสบายสมชื่อเลยนะครับไม่จำเป็นต้องขึ้นในโหมดสปอร์ตก็ยังได้นะเนี่ยถ้าเราขึ้นตามปกตินะครับขับไปแบบนี้เรื่อยๆความเร็วขึ้นมา40-50แล้วนะครับไม่ต้องใช้ความพยายามในการกดคันเร่งเลยนะครับพอรถเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ยการใช้พลังงานนะผมดูที่แถบการใช้พลังงานอยู่ไม่ถึง 50% นะครับตรงชันๆแบบนี้นะครับถ้าผมกดคันเร่งเบาๆประมาณ 40% ตอนนี้ความเร็ว56พอมันชันมากๆนะครับต้องกดลึกลงไปนิดนึงตอนนี้ขึ้นมาประมาณ 50% นะครับตรงนี้ชะลอความเร็วนิดหน่อยแล้วเราก็ลองกดคันเร่งลงไปลึกๆจากความเร็ว30นะครับในโหมดสบายเนี่ยถ้าผมเหยียบไปสุดนี่ครับพุ่งออกไปเลย70 80ในโหมดสบายก็พุ่งไม่ธรรมดาเหมือนกันนะขึ้นในโหมดสบายก็ได้นะครับไม่ต้องสปอร์ตค่อยๆเติมคันเร่งขึ้นไปเรื่อยๆไม่รู้สึกว่าต้องพยายามเลยนะครับขนาดว่ารถหนักแบบนี้ถ้าในรุ่นที่มอเตอร์มันร้อนแล้วก็เหมือนใช้กำลังมอเตอร์เยอะเกินไปหมายถึงว่าน้ำหนักต่อพละกำลังมอเตอร์มันเยอะเกินนะครับจะรู้สึกว่าเราต้องคอยเหยียบคันเร่งลงไปลึกๆอันนี้ไม่ต้องนะครับยกเว้นบริเวณเนินชันที่เราต้องกดคันเร่งลงไปลึกสักนิดนึงแต่ถ้าเรากดสุดนะมันพุ่งแบบเมื่อกี้ที่เห็นเลยนะครับตรงจุดนี้เนี่ยค่อยๆเติมคันเร่งเข้าไปนะครับความเร็ว27 30 40แล้วผมเติมคันเร่งเข้าไป60 70 80แล้วโอ้โหแรงดีจริงๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้5 โมงจะครึ่งแล้วอุณหภูมิจานเบรกเราก็สูงอยู่ด้วยนะเดี๋ยวต้องรอสักแป๊บนะครับให้อุณหภูมิจานเบรกลดลงแล้วค่อยขับทดสอบลงแบบใช้รีเจนนะครับขึ้นมาด้านบนหมอกยังคงเยอะเหมือนเดิมระยะทางต่างกันอยู่แค่นิดเดียวนะครับแต่ว่าความสูงมันต่างกันพอสมควรนะขึ้นมานี่หมอกแบบเต็มเลยลงไปตรงเมื่อกี้นิดเดียวเนี่ยท้องฟ้าเกือบจะปลอดโปร่งนะครับตอนนี้เราทดสอบแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่แล้ว 57% นะครับตอนขึ้นมาถึงรอบแรกคือเหลือ61ขับลงแล้วก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งนี่ก็ลงมาเหลือ 57% นะครับเมื่อกี้ก่อนที่จะขับลงแบตเตอรี่เราลดเหลือประมาณ 60% แล้วนะครับจอดอยู่แล้วก็ยังคงเปิดแอร์อย่างนี้ผมไม่ได้ดับเครื่องนะจอดพักมาประมาณ15 นาทีนะครับมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกหน้าสูงสุดไม่เกิน68องศานะครับน่าจะประมาณ70 55ถึง69นะครับประมาณ55ถึง70แล้วก็ที่ล้อหลังอยู่37ถึง42นะครับ5 โมง 45 นาทีแล้วนะครับแล้วก็หมอกด้านบนเริ่มน้อยลงละเดี๋ยวเราจะขับลงโดยใช้การรีเจนนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 57% เดี๋ยวมาดูกันว่าได้แบตเตอรี่คืนกลับมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับกดให้ดูที่โหมดการขับขี่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเลือกระบบกักเก็บพลังงานที่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบแบบปิดต่ำแล้วก็มาตรฐานลองดูทั้งหมดเลยนะครับทดลองดูการรีเจนที่ความเร็วต่ำนะครับขับให้ความเร็วไม่เกิน20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเหยียบเบรกโอ้
ขีดการรีเจนก็ขึ้นไปสูงนะครับยิ่งเรากดเบรกแช่ไว้ขีดการรีเจนก็พุ่งขึ้นไปเลยอ่ะผมไม่แน่ใจนะว่ากราฟิกที่เขาโชว์ว่ารีเจนแรงเนี่ยมันแรงขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าความเร็วเราต่ำนะแต่แตะเบรกค้างไว้มันขึ้นไป 70-80% ได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เซตการรีเจนไว้ที่มาตรฐานขับในโหมดคอมฟอร์ตนะครับตรงจุดนี้จะเริ่มลงทางชันยาวๆนะครับ MG IM6 ทุกรุ่นเนี่ยเขาเซตการรีเจนมาให้มันเบานะครับทั้งระดับต่ำแล้วก็มาตรฐานเวลาเรามาใช้งานครั้งแรกเนี่ยจะไม่รู้สึกว่ามันรีเจนแรงจนหน้าขมำนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะไม่เกิดอาการเมารถได้ง่ายสำหรับคนที่มาใช้งานรถไฟฟ้าครั้งแรกนะครับพอเป็นช่วงชันมากๆผมเหยียบเบรกเพิ่มลงไปการรีเจนขึ้นมาประมาณ 50% เลยนะครับอันนี้ผมดูจากแถบสีเขียวในหน้าพลังงานที่ใช้ไปถ้าเราปล่อยให้รถไหลแบบนี้ความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับขีดการรีเจนมันจะอยู่แค่ประมาณ 20% เราต้องเหยียบเบรกช่วยนะถ้าเป็นคันนี้เราเหยียบเบรกลงไปเนี่ยมันก็เป็นการเรียกใช้รีเจนก่อนนะครับยกเว้นว่ารถมันจะหยุดไม่ได้จริงๆก็จะเป็นการใช้เบรกเข้ามาช่วยนะครับถ้าเราเหยียบเบรกลงไปให้มันลึกมากๆเมื่อกี้มีรถสวนขึ้นมาพอดีนะครับแล้วมันเป็นจุดอับที่มันมองได้ยากตรงนี้เนี่ยเราเหยียบเบรกเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับคือเหยียบเบรกเนี่ยในรถไฟฟ้าจะเป็นการใช้มอเตอร์มาหน่วงช่วยลดความเร็วก่อนรีเจนแล้วก็ได้ไฟกลับเข้าแบตเตอรี่มาด้วยนะครับระหว่างที่ลงเขาแบบนี้ผมกดเบรกแช่ไว้เลยนะความเร็วประมาณ40นะครับขับลงเขาเนี่ยใช้ความเร็วเต็มที่ไม่เกินสัก50เป็นความเร็วที่ปลอดภัยนะครับตรงป้ายนี้ก็มีบอกไว้นะไม่เกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเหยียบเบรกแช่ลงมาเลยเนี่ยรีเจนประมาณ 60-70% นะครับตรงนี้ปล่อยไหลเพิ่มก่อนเป็นทางตรงยาวๆนะครับความเร็ว50กดเบรกลงไปขึ้นมา23อ่านผิดขึ้นมา 100% เลยนะครับไปอ่านการใช้พลังงานเฉยเลยในรุ่น Performance ผมก็ได้ทดสอบให้ดูแล้วนะครับถึงแม้เราจะเลือกเป็นปิดรีเจนเนี่ยรีเจนก็ทำงานอยู่ดีนะครับถ้าเราเหยียบเบรกลงไปเขาแค่ปิดระบบรีเจนช่วงที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งไม่ให้มีการหน่วงความเร็วรถมันก็จะไหลไปเลยซึ่งผมชอบแบบนี้นะครับเมื่อวานที่ขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่เนี่ยก็ปิดรีเจนเป็นหลักเลยนะครับพอถึงเวลาที่เราต้องชะลอความเร็วเราเหยียบเบรกลงไปรถก็ชะลอด้วยการใช้มอเตอร์มารีเจนก่อนก็ได้ไฟกลับมาเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่เป็นการปิดรีเจนทิ้งไปเลยนะถ้าปิดรีเจนเนี่ยจะต้องเป็นแบบเมื่อกี้นะครับที่ผมทดสอบ Hill Descent Control ให้ดูอันนั้นอ่ะคือเขาแทบจะตัดรีเจนออกไปเลยนะครับด้านหน้าเราก็มีรถกระบะที่เขาบรรทุกของก็ค่อยๆลงนะครับตอนแรกผมเห็นเขาขับผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้ขับมาก่อนไม่คิดว่าเราจะตามมาได้เร็วนะครับดูจากไฟเบรกก็เป็นการใช้เบรกแบบแตะแล้วก็ปล่อยแตะแล้วก็ปล่อยนะครับถ้าไม่ใช่รถไฟฟ้าเนี่ยก็จะมี Engine Brake ในการช่วยช่วงลงเขาให้ชะลอความเร็วแล้วก็ถ้ามันยังเร็วเกินไปก็ต้องแตะเบรกแต่ถ้าเราแตะเบรกค้างไว้ตลอดแล้วเป็นรถน้ำมันนะครับจานเบรกมันจะร้อนนะเหมือนที่ผมทดสอบให้ดูเมื่อกี้นะครับ Hill Descent Control คือการใช้งานเบรกเป็นหลักเลยนะครับลงแบบแตะเบรกยาวๆเบรกมันจะร้อนมากสังเกตว่าเขาก็แตะเบรกแล้วก็ปล่อยแตะเบรกแล้วก็ปล่อยนะครับแต่ของเราเนี่ยแตะเบรกค้างอยู่นะครับรีเจนอยู่ประมาณ 6-70% ซึ่งเคยลงในรถบางคันนะครับถ้าลงด้วยความเร็วต่ำเกินมันจะรีเจนได้น้อยนะครับอุณหภูมิจานเบรกก็จะเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยแต่มันจะไม่ได้ร้อนขนาดขึ้นไป100 กว่าองศานะครับเดี๋ยวลองดูคันนี้อันนี้เราต้องขับตามเขาลงนะครับเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะมีจุดที่สามารถแซงได้แล้วก็ความเร็วที่เขาใช้ก็จะอยู่ในช่วงน่าจะประมาณ30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลองลงแบบนี้กับคันนี้ดูว่าอุณหภูมิจานเบรกจะเป็นยังไงบ้างนะครับมันจะสูงขึ้นมาเยอะหรือเปล่าเมื่อกี้ล้อหลังก็ไม่เกิน43นะครับล้อหน้าไม่เกิน70ถ้าเราใช้รถน้ำมันนะครับเราต้องมาตามรถที่เขาขับลงช้าๆเนี่ยแล้วเราจะต้องคอยเหยียบเบรกไปด้วยถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับเราจอดรอก่อน
ให้เขาขับห่างๆออกไปแล้วเราค่อยขับตามไปนะครับไม่งั้นเหยียบเบรกตามลงไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยจานเบรกเราก็จะร้อนนะครับแต่ผมสังเกตว่าคันนี้เนี่ยแถบการรีเจนมันดูขึ้นสูงดีนะเราไปดูว่าอุณหภูมิจานเบรกจะเป็นยังไงบ้างนะครับเส้นทางอ่างขางเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ถือว่าค่อนข้างกว้างนะสมมติว่าไปเทียบกับแม่กำปองที่ผมเคยเอาดอลฟินลงนะครับอันนั้นมันต้องลงด้วยความเร็วต่ำกว่านี้ช่วงถนนแคบๆแล้วเรามองไม่เห็นนะครับอุณหภูมิจานเบรกมันก็จะสูงขึ้นมาสักหน่อยเพราะว่าที่ความเร็วต่ำเนี่ยการรีเจนมันทำได้ไม่เยอะแต่คันนี้แปลกนะครับที่ความเร็วประมาณ10พอเรากดเบรกลงไปแบบลึกๆเนี่ยตอนนี้รีเจนทีแถบการรีเจนแทบจะ 100% นะครับถ้าเราค่อยๆกดค้างลงไปแบบนี้แถบการรีเจนขึ้นไปสุดที่ความเร็วต่ำได้ด้วยบางคันนี่พยายามกดเบรกลงไปมันไม่ยอมขึ้นไป 100% การรีเจนให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคันนี้เนี่ยลงด้วยความเร็วต่ำอุณหภูมิจานเบรกจะเป็นยังไงนะครับในขณะที่เราใช้ระบบรีเจนมาช่วยเขาก็ไม่ได้ลงช้ามากนะครับเราใช้ความเร็วสัก40แล้วก็เหยียบเบรกให้ระบบรีเจนทำงานจากจุดนี้ผมลองกดปิดรีเจนพอเรากดปิดรีเจนนะครับความรู้สึกแรกที่รู้สึกได้คือมันจะรู้สึกว่ารถมันไหลไปเลยเราต้องเหยียบเบรกพอเหยียบเบรกเนี่ยแถบการรีเจนก็ขึ้นมาตามปกตินะครับไม่ต่างกันกับตอนที่เราตั้งรีเจนไว้มาตรฐานแต่ว่ามาตรฐานเนี่ยแค่เรายกเท้าออกจากคันเร่งรีเจนก็จะหน่วงไว้เลยนะครับลองกดดูที่แบตเตอรี่นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 60% แล้วได้แบตกลับคืนมา 3% นะครับลงไปยาวๆก็น่าจะได้รวมๆแล้ว 5-6% กลับไปที่โหมดการขับขี่นะครับระหว่างนี้ลงที่ความเร็วประมาณ28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมกดเบรกไว้นะครับแถบการรีเจนอยู่ประมาณ 50% ถ้าเขารีเจนได้ตามกราฟิกที่โชว์ตอนนี้นะจานเบรกก็อุณหภูมิน่าจะขึ้นไปไม่สูงแบบเนี้ยผมกดเบรกลงไปอีกรีเจนโชว์ 100% นะครับตรงนี้ผมชะลอให้เขาห่างไปสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะได้ปล่อยให้รถไหลลงเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เหยียบเบรกเพื่อรีเจนกลับไปดูที่หน้าเปอร์เซ็นต์แบตไว้ดีกว่าเราไม่น่าจะเปลี่ยนโหมดการรีเจนแล้วนะครับอันนี้ก็ทดสอบให้ดูแบบรวมๆทั้งปิดรีเจนแล้วก็เปิดรีเจนนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 61% แล้วนะครับเพิ่มขึ้นมา 4% ละสงสัยจะรีเจนได้เยอะตามที่เขาโชว์ตรงนี้นะมาอ่างขางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอยู่ข้างล่างเนี่ยท้องฟ้าดูปลอดโปร่งขึ้นไปบางทีก็จะเจอฝนนะครับวันนี้เราไม่เจอฝนแบบแรงๆมีปล่อยๆนิดหน่อยแต่ว่าหมอกนี้เพียบจนมองไม่เห็นเลยนะเหมือนกับหน้าหนาวเลยนะครับช่วงที่ผมมาช่วงพฤศจิกาธันวาหมอกเต็มไปหมดเลยตรงจุดข้างหน้านี้นะครับที่ต้องระวังก้อนหินเต็มถนนเลยนะมันเป็นทรายแล้วก็หินฝนน่าจะตกแรงมากนะครับพัดเอาพวกหินทรายที่อยู่ทางด้านขวามือลงมาเต็มถนนแล้วก็จุดด้านหน้าที่จะต้องจอดวัดอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยขาที่ขับขึ้นก็มองเข้าไปเห็นว่าหินเต็มไปหมดเลยนะครับมันจะเลี้ยวเข้าไปได้ไหมเนี่ยบริเวณนี้นะครับดูแล้วก็เข้าไปยากอยู่นะเดี๋ยววันนี้เราขับลงยาวๆเลยแล้วกันนะครับดูแล้วมันดูจะอันตรายไปหน่อยเดี๋ยวไปเหยียบหินแล้วบาดยางรั่วนะครับ
ขับลงไปถึงแถวห้วยแม่งอนแล้วก็วัดอุณหภูมิจานเบรกเลยทีเดียวนะครับดูวิวตรงนี้นะครับวิวสวยๆเลยข้างบนนี่หมอกแน่นๆนะครับตรงนี้ปลอดโปร่งแล้วก็ไกลๆนู่นก็เห็นกลุ่มก้อนเมฆนะครับไม่แน่ใจช่วงที่ขับกลับเชียงใหม่เนี่ยจะเจอฝนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวด้านหน้าจะเป็นเนินชันช่วงสุดท้ายแล้วนะครับที่เราทดสอบหยุดออกตัวทางชันตอนแรกก็จะเป็นการลงทางชันแบบยาวๆนะครับผมก็จะเหยียบเบรกเพื่อให้รีเจนช่วยชะลอความเร็วนะครับตอนขึ้นเนี่ยเหมือนว่าไม่ชันมากแต่พอเรามองลงไปแบบนี้นะครับชันมากเลยนะกดเบรกค้างไว้นะครับขีดการรีเจนขึ้นมาที่ประมาณ 70-80% นะครับมองจากจุดนี้เนี่ยแล้วเทียบไปข้างหน้าไกลๆนะเรียกว่าชันตั้งแต่จุดแรกที่ขับขึ้นเลยนะครับสำหรับใครที่มาขับขึ้นทางฝางแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 62% แล้วนะครับขึ้นมาแล้ว 5%เพิ่มเป็น 63% แล้วนะครับได้คืนมา 6% อยู่ในระดับมาตรฐานเลยนะครับรถที่แบตไซส์ใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยเนี่ยขับลงอ่างขางก็ได้แบตประมาณ 5-6% คันนี้แบตขนาด100กิโลวัตต์อเวอร์ได้คืนมา 6% ก็เกือบ6กิโลวัตต์อเวอร์นะครับเกือบ6หน่วยเลยทีเดียวคือแบตขนาด100แต่ว่าใช้ได้จริงเนี่ยน่าจะประมาณสัก95นะผมว่าไม่น่าจะใช้ได้เต็มร้อยนะครับเขาจะต้องเผื่อบัฟเฟอร์ไว้ด้วยบางคันหนึ่งเขาจะบอกว่าใช้ได้ทั้งหมดกี่กิโลวัตต์อเวอร์นะครับคันนี้ไม่ได้บอกแค่ขนาดแบตเตอรี่มานะครับเดี๋ยวไปวัดอุณหภูมิจานเบรกดูกันครับดูที่อุณหภูมิจานเบรกหน้าก่อนนะครับอุณหภูมิจานเบรกหน้าอยู่ประมาณ 47-54 องศาตอนแรกสูงสุดเกือบ70นะครับอุณหภูมิจานเบรกลดลงมาเกือบ20องศาเลยทีเดียวนี่ขับลงทางชันยาวๆเลยนะครับคราวนี้มาดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลัง 30-38 องศานะครับตอนแรกสูงสุด43อุณหภูมิจานเบรกหลังก็ต่ำลงมากว่าเดิมเลยนะแสดงว่าคันนี้เนี่ยระบบรีเจนทำงานได้ดีจริงๆเหมือนกับกราฟิกที่เขาโชว์บนหน้าจอเลยนะครับว่ารีเจนแทบจะ 100% ใช้งานตัวมอเตอร์มาช่วยชะลอความเร็วแล้วก็รีเจนเป็นหลักเลยนะครับได้แบตเตอรี่คืนมา 6% แล้วก็อุณหภูมิจานเบรกเนี่ยลดลงมาต่ำกว่าเดิมนะครับได้เทียบให้ดูทั้ง2แบบเลยนะครับลงแบบใช้ระบบ Hill Descent Control ช่วยลงทางชันแล้วก็ลงแบบรีเจนต่างกันชัดเจนอันนั้นขึ้นไป190องศาสูงสุดนะครับอันนี้อุณหภูมิจานเบรกต่ำลงกว่าตอนที่เราเริ่มขับลงนะครับอุณหภูมิจานเบรกลงไปแทบจะอยู่ในระดับปกติเลยนะ 30-40 องศานะครับคือเวลาที่เราใช้งานเนี่ยรู้สึกว่ารีเจนมันเบาก็จริงแต่ว่าเวลาเราแตะเบรกเพิ่มนะครับเขาสั่งให้รีเจนเนี่ยหน่วงแรงขึ้นแล้วก็ใช้รีเจนเป็นหลักเลยนะตอนแรกผมก็สงสัยนิดนึงนะมันโชว์รีเจนสูงขนาดนี้มันรีเจนเยอะจริงหรือเปล่านะครับถ้าเราดูจากอุณหภูมิจานเบรกที่มันแทบจะไม่ได้ร้อนขึ้นอ่ะเรียกว่ามันไม่ร้อนขึ้นเลยแหละมันลดลงนะครับนี่เรากดเบรกลงมายาวๆตอนที่เราขับตามคันด้านหน้าด้วยนะครับความเร็วต่ำด้วยนะแถว20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้เนี่ยรีเจนได้ดีจริงนะครับขับลงเขายาวๆดอยอ่างขางแบบนี้นะครับลงโดยการใช้รีเจนแล้วก็เหยียบเบรกลงมาเรื่อยๆเลยให้สังเกตที่แถบการรีเจนไว้นะครับแล้วก็คันนี้ที่ผมได้ทดสอบให้ดูช่วงแบตเตอรี่ 99% ยังขึ้นว่ารีเจนได้เยอะเลยหลายๆคันถ้าแบตเตอรี่ 99-100% เนี่ยเขาจะรีเจนได้น้อยนะเวลาเรามาขับขึ้นเขานะครับถ้าในอนาคตเนี่ยมีจุดชาร์จ AC อยู่ด้านบนอย่าชาร์จให้มันเต็มนะครับสมมติว่าที่พักเนี่ยมีที่ชาร์จไว้สัก 80% ก็ยังดี 80-90 นะครับขับลงมายาวๆมันก็รีเจนได้ 5-6% แบตก็ยังไม่เต็มนะครับสำหรับใครที่มาขับขึ้นเขานะครับถ้าในอนาคตเนี่ยมีจุดชาร์จ AC อยู่ด้านบนก็ไม่ต้องชาร์จให้มันเต็ม 100% นะครับเพราะว่าถ้าเราชาร์จเต็ม 100% ช่วงขับลงเขาเนี่ยถ้าแบตมันรีเจนขึ้นไปเต็ม 100% แล้วมันจะรีเจน
ไม่ได้นะครับ ทีนี้มันก็จะไปใช้เบรกแทนเบรกก็จะอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับรวมถึงก่อนขึ้นเนี่ยถ้าไปขึ้นเขาที่ชันๆอย่างเช่นอ่างขางแบบนี้นะครับให้รถมีแบตเตอรี่เยอะที่สุดนี่จะดีนะครับคือถ้าเป็นรถไฟฟ้าแบตเตอรี่เริ่มเหลือน้อยกำลังของไฟที่จ่ายออกมาจากแบตเตอรี่ไปมอเตอร์เนี่ยมันน้อยลงตามนะครับหากว่าเรามาขึ้นที่แบตเตอรี่น้อยๆเนี่ยอาจจะขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมกำลังรถมันน้อยลงเพราะว่าพอแบตเตอรี่ต่ำเนี่ยกำลังไฟที่จ่ายออกมามันน้อยลงนะครับถ้าเรามีแบตเตอรี่ได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับก่อนที่จะขึ้นเขายิ่งถ้าเรามาแคมปิ้งด้วยนะขึ้นไปเราต้องใช้พวก V2L มันก็จะใช้ไฟไปด้วยนะครับถ้าหากว่าบริเวณที่เราจะไปขึ้นเขามันมีจุดชาร์จแล้วก็ชาร์จให้แบตมีเยอะๆไว้ก็ดีนะครับขึ้นไปนอนแคมปิ้งกลับลงมาแบตเหลือเยอะเราก็ขับยาวไปต่อได้เลยนะครับขับลงมาถึงจุดเริ่มต้นได้แบตเตอรี่คืนมา 6% นะครับจาก57เพิ่มขึ้นมาเป็น 63% และตอนที่เราขับมาถึงเนี่ยแบตเตอรี่มีอยู่ 72%ขับขึ้นแล้วก็ลงใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 9% นะครับระยะทางตรงนี้เหลือ446กิโลเมตรก่อนขึ้นมี516กิโลเมตรระยะทางหายไปทั้งหมด70กิโลนะครับแบตเตอรี่เหลือ 63% ขับกลับไปถึงเมืองเชียงใหม่ได้สบายๆเลยนะครับขามาเราใช้ไปแค่ 28% แล้วก็ขาขับกลับเนี่ยมันจะเป็นทางขับลงเนินไปมันจะกินไฟน้อยกว่านะครับดูช่วงขับเข้าโค้งขากลับจากชัยปราการไปตัวเมืองเชียงใหม่นะครับตอนนี้ช่วงรถโล่งๆพอดีเราก็ดูวิวสวยๆไปด้วยดูครับการขับเข้าโค้งทำได้อย่างมั่นใจนะครับแล้วก็เข้าโค้งได้แบบสมูทมากเลยตรงนี้ลดความเร็วลงมาหน่อยอาการโยนเนี่ยน้อยนะครับที่โยนอยู่ตอนนี้คือปูนด้านหลังรถ มันสไลด์ไปมานะเวลาเราเข้าโค้งแรงๆข้อดีของระบบเลี้ยว4ล้อเลยนะครับในเมืองเนี่ยก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของวงเลี้ยวที่แคบพอขับเส้นทางโค้งเยอะๆแบบนี้เนี่ยก็ทำให้การเข้าโค้งทำได้สมูทแล้วก็เข้าโค้งได้มั่นใจนะครับด้านหน้านี้จะเป็นโค้งแบบต่อเนื่องแล้วนะครับแล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างก็คือ Apple CarPlay แบบไร้สายในคันนี้เนี่ยการ Connect ทำได้ดีมากเลยนะครับเดินกลับมารถก็ Connect ให้เองแหละไม่ต้องแบบพยายาม Connect ที่หลังนะครับครั้งแรกที่ได้ลอง IM6 นะครับตัว Performance มาเข้าโค้งเส้นทางนี้แหละผมยังแบบประทับใจนะแบบเฮ้ยในหลายๆโค้งเนี่ยถ้าคันอื่นๆเนี่ยต้องลดความเร็วลงเยอะแต่รุ่น Performance ยัดโค้งเข้าไปได้สบายๆเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะถึงแม้ช่วงล่างจะไม่ได้เป็น Air Suspension นะครับแต่ในรุ่น Performance เนี่ยทำได้ดีกว่าส่วนหนึ่งก็เป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วยแหละช่วงเข้าโค้งออกโค้งมันมีมอเตอร์หน้ามาช่วยดึงนะครับอันนี้เป็นมอเตอร์หลังอย่างเดียวแต่ก็ทำได้ใกล้เคียงกันนะครับในรุ่นพรีเมียมเนี่ยผมไม่ได้ลองขับเส้นทางโค้งแบบนี้นะได้ลองกับรุ่น Long Range แทนนะครับดูช่วงเข้าโค้งแต่ละโค้งเอาแบบเข้าตามเส้นจราจรไปเลยนะครับไม่ต้องแบบขับตัดเส้นไปได้แบบสมูทนะครับคือบางคันถ้าเราจะเข้าให้มันที่ความเร็วสูงอาจจะต้องเข้าแบบตัดเส้นจราจรดูขับตามเส้นจราจรที่ความเร็ว 60-70 ไปได้เลยนะครับถึงแม้จะเป็นโค้งที่แบบโค้งเยอะๆเร่งความเร็วขึ้นมาแป๊บเดียวดูว่าเราจะแซงคันด้านหน้าทันหรือเปล่านะครับถ้าแซงไม่ทันเนี่ยอีกหลายโค้งเลยนะครับกว่าจะได้แซงช่วงนี้เป็นเส้นปะพอดีลองแซงให้ดูนะครับสบายเลยนะทดสอบขึ้นอ่างขางก็ขึ้นมาแล้วกำลังเหลือๆแล้วก็ช่วงเร่งแซงเนี่ยมันก็แซงได้อย่างมั่นใจนะครับก็ในเรื่องของเลี้ยว4ล้อนี่แหละเวลาเราเลี้ยวออกขวากับเข้าซ้ายก็ทำได้อย่างมั่นใจนะครับดูเนี่ยอันนี้คือเข้าโค้งแบบไม่ได้ต้องพยายามมากนะครับช่วงเข้าโค้งรถมันตามโค้งไปเลยข้างหน้านี้จะเป็นโค้งเสร็จแล้วก็ขึ้นเนินต่อนะครับ
ค้งปึ๊บเรียกว่าวันนี้ยังโชคดีอยู่นะครับด้านหน้ารถโล่งๆได้ลองให้ดูแบบยาวๆเลยนะครับขับเข้าโค้งได้สนุกดีมากนะครับคันนี้ตรงนี้ต้องระวังหมานิดนึงนะครับถนนเส้นนี้บางช่วงจะมีหมาอยู่เยอะขับมานี่ก็ต้องระวังเนี่ยครับโค้งต่อเนื่องแบบเนี้ยมันเข้าโค้งไปมาได้ง่ายๆเลยนะดูกันแบบยาวๆนะครับนานๆจะได้ขับถนนข้างหน้าโล่งๆแบบนี้นะให้ดูว่าการเข้าโค้งทำได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับการใช้งานแบบทั่วๆไปขับมาเที่ยวทางภาคเหนือนะครับโค้งเยอะๆแบบนี้นะมาทางอ่างขางหรือจะไปทางปายนะครับไปทดสอบโค้งเยอะๆน่าจะสนุกดีเลยนะครับได้รถที่ขับเข้าโค้งดีๆช่วงล่างดีๆแบบนี้แล้วก็ระยะทางที่วิ่งได้ไกลด้วยนะครับไม่น่าห่วงเวลาขับไปทางแม่ฮ่องสอนนะทางนั้นก็มีจุดชาร์จแล้วคันนี้ก็วิ่งได้ไกลด้วยชาร์จเร็วอีกต่างหากนะครับโอ้โหวันนี้ขับสนุกมากเลยนะครับเพราะว่าถนนโล่งไม่ใช่อะไรแล้วก็คันนี้เข้าโค้งได้ดีนะครับไม่เคยได้ขับถนนโล่งๆไกลแบบนี้มาก่อนเลยนะเป็นการขับคันเดียวแบบยาวๆเลยนะครับโอ้โหเข้าเขตอำเภอเชียงดาวแล้วนะครับวันนี้อากาศเป็นแดดจัดเป็นบางส่วน 26 องศาเซลเซียส ในบ้านหนองเบี้ยกรุณาให้ความสนใจกับการขับขี่อย่างปลอดภัยมีแจ้งอุณหภูมิแล้วก็แจ้งให้ขับขี่แบบปลอดภัยด้วยนะครับโอ้โหวันนี้โชคดีจริงๆครับต้องบอกอีกรอบนะมากับรถที่เข้าโค้งดีแบบนี้แล้วได้ขับเส้นทางโค้งไปมาแบบนี้นะครับยาวๆเลยคล้ายๆกับเราไปขับแบบในสนามนะแล้วก็มีโค้งไปมานะครับอันนี้เราขับแบบดูวิวสวยๆไปด้วยก่อนที่จะมืดนะครับตอนนี้ก็6:44 นาทีแต่ถ้าเป็นมืดไปแล้วเนี่ยก็ต้องขับแบบระวังหน่อยนะครับมันจะเป็นถนนไม่มีไฟถนนเลยเมื่อกี้ไฟสูงออโต้เปิดขึ้นมานะครับ
น่าจะเป็นช่วงที่มันมืดเป็นต้นไม้พอดีนี่เข้าโค้งแบบเบาๆนะมียางมีเสียงมานิดนึงนะครับต้องบอกว่ายางคันนี้ขับมาแล้ว18,000 กิโลนะครับแต่การเข้าโค้งก็ยังทำได้ดีนี่โค้งแบบนี้โอ้โหวันนี้ฟินมากนะครับโอ้โหเหมือนขับอยู่คนเดียวเลยอะไม่มีรถด้านหน้าเลยได้ลองกับคันนี้นี่มันพอดีกันจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปอีกสักนิดนึงเมื่อกี้มีป้ายแจ้งไว้แล้วนะครับข้างหน้าน่าจะเป็นจุดที่ทำถนนมันจะมีจุดที่ทำถนนแบบยาวๆอยู่นะครับช่วงนี้ซ่อมถนนอยู่ตอนนี้ถ้ามีเสียงดังก็คือเสียงปูนมันไปเบียดประตูรถนั่นเองนะครับช่วงเราเข้าโค้งแบบนี้สุดยอดมากเลยครับตั้งแต่ขับมาอ่างขางขับกลับไม่เคยเจอทางโล่งไกลๆแบบนี้เลยนะครับขับมาแบบคันเดียวเลยพูดแล้วพูดอีกนะเพราะมันไม่เคยเจอแบบนี้จริงๆนะครับถ่ายแบบยาวๆผมถ่ายมากี่นาทีแล้วก็ไม่รู้วิดีโอนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับยาวช่วงนี้แหละอันนี้คือจุดเด่นของรถคันนี้เลยนะครับการขับเข้าโค้งตรงนี้ก็เปิดให้ดู Google Map ไปด้วยนะครับข้างหน้าเราจะเจอโค้งแบบไปมาอีกครั้งหนึ่งสุดยอดครับวันนี้ได้ลองสมรรถนะการเข้าโค้งของคันนี้แบบเต็มที่จุดนี้ขับผ่านชุมชนนะครับลดความเร็วลงสักหน่อยหนึ่งนี่นะครับดูในแผนที่มันจะโค้งยึกยักไปมาตรงนี้แหละเดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับอ๋อข้างหน้าเจอรถละโอ้แต่วันนี้ขับมาได้ไกลมากเลยนะครับกว่าจะมาเจอรถที่อยู่ด้านหน้าเราพอถนนมืดๆแบบนี้ไฟสูงออโต้ก็เปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงโค้งเนี่ยบางครั้งอาจจะมีการปิดดีเลย์นิดนึงนะครับอันนี้เขาก็ปิดไฟสูงลงมาละโดยรวมเนี่ยการทำงานของไฟสูงออโต้ถือว่าโอเคอยู่นะครับเมื่อกี้เขาเปิดไฟสูงแล้วพอเห็นว่ามีรถสวนมาก็ปิดลงนะครับและถ้าเป็นช่วงถนนมืดๆนะครับแล้วมีมอเตอร์ไซค์สวนมาเนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะดับลงช้านะตัวไฟสูงออโต้เราจะต้องรีบกดปิดให้นะครับถ้าเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ขับสวนมาแล้วไฟสูงออโต้ของเราเปิดอยู่ในรถหลายรุ่นก็เป็นนะครับเวลาที่เจอมอเตอร์ไซค์เนี่ยไฟสูงออโต้จะดับลงมาช้านะครับเพราะว่าเป็นไฟอยู่แค่จุดเดียวตอนนี้ขับกลับมาถึงแถวแม่โจ้นะครับระยะทาง315 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 18.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรระยะทางตัวนี้นะครับมันจะใกล้เคียงกับทุกครั้งที่ผมขับไปกับเชียงใหม่แล้วก็ดอยอ่างขางนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 42% นะครับแล้วก็เราจะต้องขับอีกประมาณ18 กิโลเมตรถึงจะกลับเข้าไปถึงแถวๆใกล้ๆโรงแรมนะครับที่ถ่ายให้ดูเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเราจะขับระยะประมาณนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมมีขับเพิ่มระยะก่อนที่จะออกจากเชียงใหม่ไปนะครับระยะทางประมาณ 18-20 กิโลเมตรก็เลยถ่ายให้ดูแบตเตอรี่ที่เป็นระยะเท่าๆกับรถคันอื่นก่อนนะครับว่าถ้าขับแค่ไปกับดอยอ่างขางเทียบกับคันอื่นเนี่ยคันนี้แบตเตอรี่จะเหลือ 42% นะครับขับกลับมาถึงตัวเมืองเชียงใหม่นะครับตอนนี้ฝนตกหนักเลยแล้วก็กดให้ดูที่โหมดบรรยากาศนะครับที่เมื่อคืนได้ลองให้ดูโหมดคืนฝนตกหนัก
ไม่ได้ตกหนักนะโหมดคืนฝนตกนี่นะครับเขาจะเปิดกล้องขึ้นมาดูผ่านกล้องนี่ภาพชัดเลยนะครับเวลาที่เราดูเทียบกับกระจกเนี่ยมองไม่เห็นเลยถ้าเราดูผ่านกล้องชัดแล้วก็สำหรับฝั่งขวานะครับถ้าเป็นช่วงที่รถขับความเร็วต่ำกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาจะเปิดในมุมอับที่เป็นเสา A ขึ้นมาแทนก่อนนะครับก็คือมุมบริเวณตรงนี้ซึ่งใช้ภาพจากกล้องตรงนี้นะครับแล้วดูกล้องตัวนี้พอความเร็วเกิน20กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเปลี่ยนเป็นกล้องด้านข้างนะครับจะเห็นว่าภาพที่เรามองผ่านกล้องมันชัดเจนกว่ามองผ่านกระจกด้านข้างนะครับมองผ่านกระจกด้านข้างจะเป็นประมาณนี้นะครับโหมดฝนตกนี้ใช้งานได้ดีเลยนะครับยิ่งเวลาขับกลางคืนมืดๆนะครับเราอาจจะมองเห็นรถคันด้านหน้าไม่ชัดเรามองผ่านจอนี้นะครับมันก็จะมีรูปจำลองรถรวมถึงเส้นเลนนะครับที่ถ่ายให้ดูอยู่ตรงนี้นะครับระยะทางที่ขับไปวันนี้334กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่18กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับระยะทางวันนี้จะขับเยอะกว่าคันอื่นๆที่เราขับไปอ่างขางเพราะว่าก่อนจะออกจากเชียงใหม่เนี่ยผมขับเพิ่มไปสักประมาณ18ถึง20กิโลเมตรนะครับทำให้ระยะทางวันนี้จะมากกว่าคันอื่นๆแล้วก็ดูที่ทริปตรงนี้นะครับการเดินทางปัจจุบันเมื่อเช้าเนี่ยที่ผมขับออกจากโรงแรมไปจอดอีกที่หนึ่งนะครับเกิน1ชั่วโมงมันก็เลยรีเซ็ตใหม่แต่ถ้าดูตรงนี้ตั้งแต่การชาร์จล่าสุดนะครับ334กิโลเมตรก็เท่ากันกับตรงนี้เลยนะครับระยะทางตั้งแต่ขับแบต 100% จากโรงแรมนะครับแล้วก็ระยะทางที่เหลืออีก270กิโลเมตร NEDC มาดูที่หน้าจอกลางนะครับตรงนี้แบตเหลือ 38% เมื่อคืนเนี่ยเราขับมาถึงเสียบชาร์จกับโรงแรม350 บาทนะครับตอนนี้เราขับไปแล้ว334กิโลเมตรถ้าเราขับเพิ่มไปอีกนิดนึงครบ350กิโลเมตรก็แปลว่าค่าเดินทางวันนี้กิโลเมตรละบาทนะครับแต่เรายังเหลือแบตเตอรี่อีก 38% นะครับ 30% ที่เหลือเนี่ยคิดแบบวิ่งได้น้อยๆเลยนะครับ 1% วิ่งได้4กิโลเมตรเราขับต่อได้อีก120กิโลเมตรเลยทีเดียวซึ่งต้องขับที่ความเร็ว120ขึ้นไปนะครับเมื่อคืนที่ขับผ่านดอยขุนตาลขึ้นเขามาเนี่ยเราขับ110 120แบตเตอรี่ยังวิ่งได้ 1% เนี่ย4กิโลเมตรกว่าๆเลยนะครับถ้าคำนวณแบบวิ่งได้มากหน่อยก็จะวิ่งได้อีก150กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่ 1% วิ่งได้อีก5กิโลเมตรถ้าผมลองคำนวณดูนะครับเอาระยะทาง334กิโลเมตรตรงนี้บวกเข้าไปอีก150จะได้ระยะทางทั้งหมด484กิโลเมตรเอาไปหารกับค่าชาร์จนะครับจะตกกิโลเมตรละ70สตางค์นะครับ350บาทขับได้เกือบ500กิโลเมตรถ้าเป็นรถที่แบตเตอรี่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับขับมาเที่ยวต่างจังหวัดได้เจอจุดชาร์จแบบเหมาจ่ายเนี่ยคุ้มเลยนะครับลองโหมด tracking by spot ให้ดูนะครับด้านหลังเราเนี่ยเมื่อกี้จะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ตามมาอยู่จะมีสี่เหลี่ยม track ขึ้นมานะครับที่เป็นสีแดงๆอันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับและถ้าเวลาที่เราขับอยู่บริเวณลานจอดเนี่ยแล้วมีคนเดินอยู่ใกล้ๆนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะมี track ขึ้นมาแบบเมื่อกี้เหมือนกันเดี๋ยวผมลองดูตรงจุดนี้นะครับมีคนอยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแทร็กขึ้นมาเลยเช้านี้ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะครับเมื่อวานที่เราขับไปกับอ่างขางเนี่ยแบตเหลือประมาณ30กว่าเปอร์เซ็นต์ผมกลับมาชาร์จตอนประมาณ4 ทุ่มนะครับใช้เวลาประมาณ 7-8 ชั่วโมงแบตเตอรี่ก็เต็ม 100% แล้วก็ที่นี่เขาชาร์จเป็นแบบเหมาจ่ายนะครับต่อครั้ง350บาทชาร์จได้จนเต็ม 100% เลยนะครับตลอดทั้งคืนเลยนะแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะพาขับจากที่เชียงใหม่นี้นะครับลองดูว่าขับให้ได้ระยะเยอะที่สุดเนี่ยจะได้กี่กิโลเมตรนะครับโดยที่ใช้ความเร็วประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูที่ชาร์จนะครับตรงนี้เมื่อคืนที่เสียบชาร์จไว้เนี่ยก็คือชาร์จตากฝนนะครับบริเวณช่องชาร์จเนี่ยถึงแม้ฝนจะตกก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ดูจากสภาพตรงนี้โดนนกขี้ใส่ด้วยคือบริเวณช่องชาร์จเนี่ยเขาก็จะทำมาให้กันน้ำนะตรงนี้มันก็จะมีกันไว้อยู่นะครับรวมถึงบริเวณตัวขั้วที่มันจะชาร์จเนี่ยมันก็อยู่ด้านในเราสามารถเสียบชาร์จกลางฝนได้นะครับไม่ต้องเอาพวกที่ครอบเนี่ยมาปิด
พอกระแสไฟสูงชาร์จกำลังไฟแรงๆเนี่ยมันจะมีความร้อนสะสมถ้าเราเอาพลาสติกมาครอบไว้อีกการระบายความร้อนมันก็จะทำได้ไม่ดีนะครับก็จะมีความร้อนสะสมอยู่บริเวณนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาดีไซน์มาเพื่อให้ชาร์จกลางฝนได้อยู่นะครับเราก็เสียบชาร์จไว้อย่างนี้ได้เลยคือถ้าเราเอาที่ปิดมาปิดนะกว่าเราจะมาปิดกันฝนแล้วก็ต้องแกะออกมามันก็จะเสียเวลาช่วงที่ฝนตกด้วยนะครับเสียบชาร์จไปได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องชาร์จระหว่างฝนตกแล้วจะมีปัญหาเนี่ยตัวหัวชาร์จเองเขาก็ทำให้ขั้วมันอยู่ด้านในนะครับแล้วก็บริเวณนี้เองขั้วก็จะอยู่ในคือมันจะกันน้ำได้อยู่แล้วนะครับน้ำจะไม่ไหลย้อนแล้วก็มาเข้าตรงรูตรงนี้เวลาที่เราเสียบชาร์จเข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าน้ำมันเข้าไปจริงๆเนี่ยมันจะระบายออกได้ข้างใต้นะครับดูที่รูตรงนี้ข้างในนู้นเนี่ยมีรูให้น้ำไหลทิ้งลงไปอยู่นะครับน้ำจะไม่ขังอยู่ด้านในนี้ตรงนี้ก็เหมือนกันสังเกตรูด้านในครับมันจะมีรูให้น้ำเนี่ยไหลลงออกมาด้านล่างนะครับทำการรีเซ็ตทริปเรียบร้อยแล้วนะครับที่เราจะขับดูระยะทางในวันนี้การเดินทางปัจจุบันอันนี้ถ้าเราจอดไว้เกิน1ชั่วโมงจะรีเซ็ตเองนะครับแล้วก็ตั้งแต่ชาร์จล่าสุดจะรีเซ็ตเมื่อเราเสียบชาร์จเสร็จก็กลายเป็น0นะครับถัดมาระยะทางสะสมตรงนี้ที่ผมถ่ายให้ดูก่อนออกจากกรุงเทพนะครับเราสามารถรีเซ็ตได้แล้วก็คันนี้เนี่ยขับมาแล้ว 18,000 กิโลเมตรนะครับรวมที่ผมขับจากกรุงเทพไปอ่างขางเมื่อวานเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสุขภาพแบตเตอรี่อาจจะมีเสื่อมไปบ้างเล็กน้อยก็ได้นะถ้าเทียบกับตอนที่รถออกจากโรงงานนะครับวันนี้เราทดสอบระยะทางกับรถที่ขับมาแล้ว 18,000 กิโลเมตรนะครับไม่รู้ว่าจะทำระยะได้สูงสุดกี่กิโลเมตรเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วก็แผนที่ของตัวนี้กดให้ดูนะครับก่อนออกไม่ได้กดให้ดูมันจะมีตำแหน่งตรงนี้นะครับในรุ่น Performance เนี่ยถ้าเรากดตรงนี้มันจะมีรัศมีบอกว่ารถสามารถวิ่งไปได้ถึงไหนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขายังไม่ได้อัปเดตตัวแผนที่หรือเปล่านะครับกับรถคันนี้นะเพราะว่าระยะทางมันจะเป็น750กิโลเมตรมันเกินตรงนี้หรือว่ายังไงอันนี้ไม่แน่ใจนะบอกว่าเกินขีดจำกัดนะครับจริงๆถ้าเรากดฟังก์ชันนี้เนี่ยมันจะมีเป็นรัศมีสีเขียวว่ารถจะสามารถวิ่งไปได้ถึงตรงไหนนะครับโหมดที่ใช้ในการขับผมจะขับโหมดคอมฟอร์ตเป็นหลักก่อนนะครับช่วงแรกแล้วก็แอร์ที่เปิดไว้ตั้งไว้เบอร์5นะครับอุณหภูมิประมาณ22วันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีแดดแรงนะครับตั้งอุณหภูมิไว้22ก็น่าจะโอเคละแล้วก็ค่าการรีเจนนะครับผมชอบขับแบบไม่ต้องเปิดรีเจนนะปิดรีเจนไว้ที่ตรงนี้นะครับและอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่27องศานะครับวันนี้เราขับออก9:20 นาทีนะครับในช่วงจากเชียงใหม่ลำปางไปถึงตากเนี่ยมันจะยังเป็นขึ้นลงเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะใช้ไฟเยอะกว่าช่วงตากกลับไปถึงกรุงเทพช่วงแรกผมก็จะขับพยายามไม่ให้มันเร็วเกินนะครับเคยทดสอบทำระยะทางจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพ2 ครั้งแล้วในช่วงแรกเนี่ยผมจะชอบขับเร็วไปหน่อยนะครับอาจจะเป็น80 100พอช่วงท้ายเนี่ยต้องไปขับแบบช้าๆเดี๋ยววันนี้จะขับช้าตั้งแต่ต้นนะครับข้างหน้าวิวสวยๆนะครับวิวดอยสุเทพแล้วก็วันนี้มีเมฆเยอะเห็นดอยสุเทพแบบลางๆนะครับแล้ววันนี้อากาศไม่ร้อนด้วยนะครับน่าจะทำระยะทางได้ดีอยู่นะและที่ขับทดสอบระยะทางคราวนี้นะครับเราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย240กิโลกรัมก็เหมือนกับนั่งกันแบบเต็มคันเลยนะครับชาร์จที่โรงแรมมา350 บาทเนี่ยขับไปได้ยิ่งไกลเท่าไหร่พอหาร4คนเนี่ยยิ่งคุ้มเลยนะครับเอาแค่ขับคนเดียวก็คุ้มแล้วนะสมมุติเราขับได้ถึง600กิโลเมตรเนี่ยหารกับค่าชาร์จ350 บาทมันก็ถูกมากๆแล้วนะครับตอนนี้ขับอยู่บนถนนคอนกรีตนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูค่าความดังเสียงที่ดังเข้ามาภายในห้องโดยสารที่ความเร็ว100กิโลเมตรบนถนนคอนกรีตนี้นะครับบนถนนคอนกรีตเนี่ยเสียงที่ดังเข้ามามันจะดังกว่าถนนลาดยางนะเวลาที่เราขับผ่านรอยต่อ
ค่าความดังเสียงส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ50กลางๆนะครับแล้วก็จะดังขึ้นมาเกือบ60ช่วงที่ขับผ่านรอยต่อถือว่าการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีเลยนะครับถ้าตัวเลขต่ำกว่า60เดซิเบลลงมาภายในห้องโดยสารถือว่าเงียบดีนะครับและยิ่งตัวเลขไปอยู่แถว55เป็นส่วนใหญ่ด้วยเนี่ยเรียกว่าเงียบดีเลยครับที่เราวัดค่าเสียงเมื่อกี้นี้ทดสอบที่ความเร็ว100นะครับแต่ถ้าขับความเร็วสูงขึ้นเสียงที่ดังเข้ามามันก็จะดังเพิ่มขึ้นนะครับที่ผมบอกว่าวันนี้จะใช้ความเร็วประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเทียบความเร็วกับ GPS ก่อนนะครับความเร็ว80บนหน้าจอนะครับ GPS จะอยู่ประมาณ78กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ดูที่ความเร็ว90นะครับที่ความเร็ว90 GPS 88กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ดูที่ความเร็ว100ความเร็ว100เนี่ยที่เราทดสอบตั้งแต่ในกรุงเทพนะครับ100บนหน้าจอ GPS ก็อยู่ที่98ถึง99กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหลักๆเนี่ยมันประมาณ98คันนี้ก็ถือว่าเซตตัวเลขบนหน้าจอกับ GPS มาได้มาตรฐานนะครับรถคันอื่นๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ98บางคันก็อาจจะเซตมาต่ำหน่อยนะครับความเร็วบนหน้าจอ100 GPS อาจจะ96ถึง97กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เทียบให้ดูความเร็วบนหน้าจอกับ GPS เนี่ยมันก็จะมีผลในการเทียบเรื่องการใช้พลังงานนะครับสมมุติว่าเราขับคันนี้ความเร็ว100บนหน้าจอความเร็ว GPS มัน98แต่คันอื่นที่เราไปเทียบกันความเร็วบนหน้าจอเขา100แต่ GPS อาจจะ96ถึง97ต่างกันนิดนึงก็มีผลนะครับขับมาถึงทางหลวงดอยขุนตาลแล้วนะครับวันนี้เราใช้ความเร็วแบบตามกฎหมายกำหนดเลยนะครับไม่เกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ต้องห่วงเรื่องกล้องจับความเร็วแน่นอนแล้วก็เราขับมาได้ระยะทาง54กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่ใช้ไปแล้ว 9% เรียกว่าแบตเตอรี่ 1% ตอนนี้ยังขับได้ประมาณ 5-6 กิโลเมตรอยู่นะครับช่วงขับมาจากในเมืองเชียงใหม่มาถึงจุดนี้เนี่ยมันก็เริ่มขึ้นเนินขึ้นเขาแล้วนะครับเรียกว่าในช่วงแรกตอนนี้ยังทำระยะทางได้ดีอยู่นะครับเพราะว่าช่วงที่ใช้แบตเตอรี่เยอะที่สุดเนี่ยมันก็คือช่วงจากเชียงใหม่ไปถึงตากนะครับถ้าประหยัดช่วงนี้ไว้ได้เยอะก็จะดีต่อการขับในช่วงหลังนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการทดสอบระยะทางให้ดูเฉยๆนะครับในขาขับมาจากกรุงเทพเชียงใหม่เราก็ทดสอบให้ดูแล้วถ้าขับแบบปกติเนี่ยแวะชาร์จแค่18นาทีก็ขับถึงเชียงใหม่ได้แล้วนะครับหรือถ้าขับเร็วกว่าที่ผมทดสอบให้ดูในช่วงขามาเนี่ยก็ชาร์จระหว่างกินข้าวผมว่า30นาทีก็พอแล้วนะครับสำหรับคันนี้ในการขับจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่นะครับและเป็นการบรรทุกน้ำหนักมาด้วยเหมือนนั่งเต็มคันด้วยนะครับอันนี้ต้องย้ำไว้อีกทีถ้าขับมาคนเดียวมันก็อาจจะประหยัดกว่านี้อีกนะครับตอนนี้ผมปรับอุณหภูมิแอร์ขึ้นมาที่23องศานะครับเพราะว่าอากาศวันนี้ไม่ได้ร้อนมากอุณหภูมิภายนอก27องศาแล้วก็เปิดลมเย็นที่เบาะเอาไว้ที่เบอร์1นะครับถึงแม้อากาศจะไม่ร้อนเนี่ยถ้าขับรถนานๆเรานั่งอยู่บนเบาะมันก็จะมีความร้อนจากตัวเราสะสมเปิดลมเย็นจากเบาะช่วยให้สบายขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ผมจะปิดจอกลางไว้นะไม่ให้ใช้ไฟเยอะนะครับเปิดหลายๆชั่วโมงมันก็มีส่วนในการกินไฟแต่ช่วงที่ขึ้นเขาตอนนี้นะครับแบตเตอรี่จาก91ลดลงมาเหลือ 89% แล้วเพราะว่าเป็นการขึ้นดอยขุนตาลนะครับเราก็จะปิดจอไว้ก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเริ่มขับลงทางชันละช่วงลงทางชันดอยขุนตาลแบบนี้ก็ปล่อยไหลเลยนะครับความเร็ว90กว่าแล้วขับ80-90มาแบบนี้ก็แซงมาหลายคันอยู่นะครับความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็น100ช่วงลงเขาเรากดเบรกไว้เลยนะครับได้รีเจนมาเต็มที่เมื่อวานก็ทดสอบให้ดูที่อ่างขางเรียบร้อยแล้วนะครับขับมาถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางนะครับแล้วก็ตรงนี้มีปั๊มปตท.เปิดใหม่เดี๋ยวผมแวะเข้าห้องน้ำก่อนนะครับวันนี้กินน้ำมาเยอะแล้วก็เดี๋ยวซื้อน้ำไว้เพิ่มสักหน่อยขับมาได้ระยะทาง86กิโลเมตรแล้วนะครับตอนนี้เริ่มมีแดดและอุณหภูมิภายนอก29องศานะครับขับมา86กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 15.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือ 88% นะครับยังทำระยะทางได้ดีอยู่แบตเตอรี่ 1% เนี่ยวิ่งได้ประมาณ7กิโลเมตรนะครับช่วงลงจากดอยขุนตาลเนี่ยเป็นการลงทางชันลงเขามายาวๆก็ได้รีเจนกลับมาเยอะนะครับเข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราขับต่อกันต้องเปิด
ลมเย็นที่เบาะใหม่นะครับเวลาที่เราดับเครื่องรถเซตไว้ที่เบอร์1นะครับแล้วก็รีเจนเราก็จะต้องปิดใหม่นะครับค่ารีเจนเนี่ยถ้าเราล็อกรถแล้วมันจะกลับไปค่า default ก็คือมาตรฐานนะครับแบตเตอรี่ยังเหลืออยู่ 88% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ625กิโลเมตรแล้วก็เราจะปิดจอกลางไว้นะครับจอกลางไม่ได้ใช้งานโอเคก่อนหน้านี้ที่ขับมาคือเมฆเยอะแล้วก็อากาศไม่ร้อนนะครับตอนนี้เริ่มมีแดดแล้วก็อุณหภูมิเพิ่มขึ้นมาที่29องศาแวะซื้อลำไยที่ลำปางก่อนนะครับขับมาเห็นลำไยขายตลอดทางเลยได้ลำไยมาแล้ว4กิโลนะครับขับชิวๆแล้วก็แวะซื้อผลไม้ระหว่างทางไปด้วยนะครับเพิ่งขับมาได้100 กว่าโลนะครับแวะจุดที่2ซื้อลำไยแล้วนะจุดแรกแวะเข้าปั๊มไปนะครับขับตอนกลางวันจากเชียงใหม่ไปตากวิว2ข้างทางสวยๆเลยนะครับแล้ววันนี้ทำระยะทางกับรถคันนี้ขับช่วงกลางวันก็ดูวิวไปเรื่อยๆครับและระหว่างที่ขับมาเนี่ยผมก็กดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาตลอดเวลานะครับให้ค่า CO2 สะสมภายในห้องโดยสารมันไม่สูงเกินไปนะยิ่งคันนี้เนี่ยเขารับอากาศภายนอกเข้ามาเต็มๆเลยนะครับค่า CO2 อยู่แค่644 ppm ตรงนี้ก็คือจุดที่ทำให้เราง่วงนอนเวลาเราขับรถนานๆนะครับที่ผมถ่ายให้ดูช่วงขับออกมาจากกรุงเทพมันเกิดคาร์บอนไดออกไซด์สะสมนะครับเราหายใจออกมาเรื่อยๆมันก็สูงขึ้นขับไปนานๆเนี่ยมันก็ง่วงนอนมันไม่ใช่ว่าเราขับช้าแล้วเราจะง่วงนอนนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าเราขับช้าแล้วเราจะง่วงนอนนะครับค่า CO2 สะสมเนี่ยยิ่งสะสมสูงทำให้เราง่วงนอนได้ง่ายนะครับตอนนี้ขับมาถึงอำเภอศพปราบจังหวัดลำปางนะครับขับมาแล้ว148กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 80% นะครับเรียกว่า 20% แรกเนี่ยขับได้เยอะเลยทีเดียวนะที่ความเร็ว 80-90 สลับกันไปนะครับ 1% เนี่ยขับได้7กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นฝนแดดสลับกันไปเรื่อยๆนะวันนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณ 24-30 องศานะครับถ้าเป็นช่วงที่มีแดดหน่อยก็ 30แล้วก็พอได้ฝนตกเนี่ยก็26องศานะครับบรรยากาศก็เป็นใจสำหรับการทดสอบระยะทางวันนี้นะครับอากาศไม่ร้อนมากนี่อีกแค่ 1.2 กิโลเมตรนะครับจะเป็น150กิโลแบตเตอรี่ยังเหลือ 80% นะครับถ้าไปถึงตากแล้วเรายังทำระยะทางได้ดีเนี่ยพอพ้นตากไปแล้วเนี่ยมันไม่น่าห่วงเท่ากับช่วงนี้นะครับมันจะเป็นขึ้นลงเขาขึ้นลงเขาช่วงขึ้นต้องพยายามไม่ใช้ความเร็วเกิน90นะครับแล้วก็ช่วงลงเนินลงเขาแล้วก็ปล่อยให้รถไหลเพื่อที่จะได้ประหยัดพลังงานนะครับ149.7 แบตยัง 80% อยู่นะครับ149.8 ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ150กิโลลดลงแล้วนะครับ150กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 79% อันนี้ก็ได้เยอะแล้วนะครับข้างหน้าวิวสวยๆเลยนะขับกลางวันนี่ก็ดีนะครับช่วงหน้าฝนไม่ร้อนมากแล้วก็ดูวิวสวยๆระหว่างทางไปตอนนี้อยู่หน้าอุทยานแห่งชาติแม่วะนะครับขับมาแล้ว196กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 73% นะครับวันนี้เราน่าจะเจอฝนตลอดทางหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะแต่ข้อดีก็คือในรถเนี่ยไม่ร้อนนะครับเพราะว่าคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มมาอุณหภูมิภายนอกตอนนี้25องศาเปิดแอร์ในรถ23องศาก็เย็นสบายนะครับช่วงทำถนนแถวๆเถินเนี่ยเราก็ใช้ความเร็วต่ำนะครับก็ได้ตรงความเร็วต่ำตรงนี้ประหยัดไปอีกนะครับระหว่างที่ขับเนี่ยก็เปิดเพลงฟังไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์ให้ฟังแล้วก็ช่วงที่ผมฟังผมเปิดไม่ได้ดังมากนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้มันดังขึ้นหน่อยจะได้ยินเสียงลำโพงคันนี้เสียงดีอยู่นะครับ
มาถึงปั๊มปตท.อำเภอสามเงานะครับอยู่ตรงข้ามทางเข้าเขื่อนภูมิพลระยะทางที่ขับมาตอนนี้230กิโลเมตรพอดีเป๊ะเลยนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 67% ระยะทางบนหน้าจอ230กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 15.3 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่หน้าจอกลางนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 68% จะขับได้อีก481กิโลเมตรอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่31องศานะครับพอเป็นช่วงแดดก็อยู่29ถึง31ถ้ามีฝนหน่อยเนี่ยก็อากาศเย็นๆนะครับประมาณ25องศาไปกันต่อนะครับตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งละผมกำลังดูอยู่ว่าจะไปแวะกินข้าวที่ตากหรืออาจจะเลยไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็แวะกินข้าวช่วงสักบ่ายๆในระยะ200กว่ากิโลเมตรแรกเนี่ยยังถือว่าทำระยะได้ดีอยู่นะครับยังไม่เปลืองพลังงานมากวัดความดังเสียงภายในห้องโดยสารบนถนนลาดยางที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่าความดังเสียงก็อยู่ประมาณ50กลางๆนะครับแล้วก็มีขึ้นไป50ปลายๆก็ใกล้เคียงกันกับตอนที่เราทดสอบบนถนนคอนกรีตเลยนะครับแต่ถ้าเป็นความเร็ว110-120ขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มได้ยินเสียงลมพัดผ่านด้านข้างนะครับแต่มันเป็นเสียงลมเบาๆนะครับเพราะว่ากระจกเนี่ยเป็นกระจก2ชั้นช่วยลดเสียงจากภายนอกที่เข้ามาในห้องโดยสารนะครับมาถึงตัวเมืองตากแล้วนะครับระยะทาง273กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 15.4 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรและแบตเตอรี่เรายังเหลืออีก 61% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ431กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่33องศานะครับกลับจากเชียงใหม่ถ้ามาผ่านที่ตากช่วงที่ยังไม่มืดนะครับจุดที่เป็นวิวสวยเลยก็คือตรงสะพานข้ามตรงนี้นะครับเห็นแนวภูเขาตั้งแต่ทางซ้ายยาวไปถึงทางขวาเลยนะครับแล้วก็พอผ่านจุดนี้ไปเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นภูเขาแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นทางตรงยาวๆไปเรื่อยๆไม่ค่อยมีขึ้นลงเขาเหมือนช่วงจากเชียงใหม่มาตากแล้วนะครับเลยตากออกมาไม่ไกลนะครับเดี๋ยวจะแวะกินข้าวที่จุดนี้ก่อนตอนนี้บ่ายโมง17นาทีนะครับที่จุดนี้ก็มี EV Station ด้วยนะครับถ้าเราชาร์จไปด้วยระหว่างกินข้าวนี่ขับได้สบายๆเลยนะนี่ครับจอดมันหน้าตู้ EV Station ตรงนี้เลยจอดแต่ไม่ชาร์จนะครับมีร้านข้าวอยู่บริเวณนี้นะครับแวะกินข้าวก่อนขับมา283กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 15.3 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 59% นะครับและด้านหน้าเราก็มีตู้ชาร์จอยู่แต่ว่าไม่ชาร์จนะครับวันนี้ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง19นาทีเดี๋ยวแวะกินข้าวแล้วดูว่าเวลาที่เราใช้ในการกินข้าวเนี่ยกี่นาทีนะครับถ้าชาร์จกับคันนี้เนี่ยขาไปทดสอบให้ดูแล้วนะครับแค่18นาทีเนี่ยขับไปถึงเชียงใหม่ได้สบายๆเลยแล้วก็ตู้ EV Station รุ่นนี้เป็นตู้180กิโลวัตต์เลยนะครับคันนี้ถ้าได้ชาร์จกับ180กิโลวัตต์เนี่ยเร็วกว่าขาที่ขับขึ้นเชียงใหม่นะครับอันนั้นเราไปชาร์จกับตู้ Elex 150กิโลวัตต์กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อน้ำไว้เรียบร้อยแล้วใช้เวลาไป17นาทีนะครับถ้าเราเสียบชาร์จไว้เนี่ยตอนนี้แบตเตอรี่น่าจะขึ้นไปถึง 80-90% แล้วนะครับเนี่ยผมกดให้ดูเลยนะครับ PTT Station บจ.พัตราตากปิโตรเลียมตู้180กิโลวัตต์นะครับขาไปเราชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์ยังใช้เวลาไม่นานในการชาร์จจาก 7-50% 18นาทีนะครับแล้วนี่เราจะครบ18นาทีอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าแบตเตอรี่มันเหลือเยอะนะครับถ้าแบตเตอรี่เยอะเนี่ยช่วงปลายๆอาจจะช้าลงนิดนึงแต่คันนี้เนี่ยรับกำลังไฟได้สูงมากนะครับถ้าเสียบชาร์จไว้ผมว่าตอนนี้น่าจะ 80% ละจอดพักมันหน้าตู้ชาร์จแต่ว่าไม่ชาร์จเดี๋ยวโอ้โหแล้วต้องขับ 80-90 อย่างนี้ไปต่อนะครับจิ้มชาร์จสักหน่อยแล้วก็ขับได้สบายๆแล้วไม่เป็นไรครับคราวนี้เราจะลองดูว่ามันจะทำระยะได้ไกลที่สุดสักกี่กิโลเมตรนะครับตอนนี้ตัวเลข
ยังสวยอยู่นะ280กิโลเมตรบวกกับระยะทางที่เหลือตอนนี้ได้700กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวดูว่าจากที่นี่นะครับจากตากเนี่ยไปถึงนครสวรรค์การใช้พลังงานมันจะลดลงหรือเปล่าถ้าลดลงต่ำกว่า15กิโลวัตต์อเวอร์ได้เนี่ยก็มีลุ้นนะครับแบบว่า600ไปปลายเดี๋ยวเราไปดูที่นครสวรรค์อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยเป็น EV Hub จังหวัดกำแพงเพชรนะครับระยะทางที่ขับมาจากเชียงใหม่ตอนนี้394กิโลเมตรแบตเตอรี่เราเหลือ 42% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก298กิโลเมตรตอนนี้ถ้ารวมกันเนี่ยจะได้ประมาณ690กิโลเมตรนะครับซึ่งมันลดลงมาเรื่อยๆนะจากตอนแรกรวมกันมันจะได้ประมาณ700นะครับหลังจากแวะกินข้าวที่ตากขับมาไม่ได้เปิดฟังเพลงนะครับเราจะเก็บแบตเตอรี่ไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องไปลุ้นเยอะช่วงสุดท้ายนะครับแค่นี้ดูจากตัวเลขที่บวกกันเนี่ยก็เริ่มลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับมาถึงปตท.ตรงนครสวรรค์แล้วนะครับจุดนี้เดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อน้ำเพิ่มก่อนตอนนี้น้ำกินหมดเกลี้ยงแล้วนะครับขับมาได้469กิโลเมตรแบตเตอรี่เราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้เปิดดูนะแบตเตอรี่เหลือ 30% พอดีเป๊ะเลยนะครับกับระยะทาง469กิโลเมตรขับมา469กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานลดลงมาเหลือ 14.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรช่วงหลังนี่ผมขับประมาณ80ถึง85เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือ 30% พอดีเป๊ะเลยแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อน้ำซื้อขนม10นาทีพอดีนะครับสำหรับที่นี่แล้วก็ที่นี่ก็มีจุดชาร์จของ EV Station เหมือนกันนะครับแวะแต่ปั๊มที่มีสถานีชาร์จแต่ไม่ได้ชาร์จนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยผมจะใช้ความเร็วไม่เกิน85กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับสำหรับตัวเลขบนหน้าจอเนี่ยแบตเตอรี่ที่เหลืออีก 30% โชว์ว่าระยะทางที่จะวิ่งได้อีก214กิโลเมตรนะครับตอนนี้ขับมาแล้ว469กิโลเมตรแอร์ยังคงตั้งไว้ที่23องศานะครับแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกเพิ่มขึ้นมาเป็น34องศาแล้วก็เดี๋ยวเราต้องปิดจอกลางก่อนนะครับตอนนี้ถึงชัยนาทแล้วนะครับแล้วก็ระยะทางบนหน้าจอ500กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 14.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 23% แล้วก็ระยะทางที่วิ่งได้เหลืออีก162กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับถ้าเหลือ162เนี่ยมันก็ไม่น่าจะวิ่งได้ถึง162นะครับเดี๋ยวผมจะขับอยู่ประมาณ80เป็นหลักเลยนะครับลดความเร็วลงมาหน่อยคิดว่า600กิโลเมตรเนี่ยได้แน่ๆครับแต่ว่าจะได้600เท่าไหร่ยังไม่แน่ใจนะครับแล้วก็จะเข้าไปถึงเขตของกรุงเทพหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนะถ้าไปได้อีกสัก140เนี่ยผมว่าน่าจะถึงกรุงเทพนะแต่ว่าไม่แน่ใจมันจะถึงหรือเปล่านะครับขับไปก็ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยผมต้องขับให้อยู่แบบ80เป็นหลักเลยนะตอนนี้ระยะทางที่เราขับมาได้500กิโลเมตรเนี่ยคิดออกมาเป็นต่อกิโลเมตรนะตกกิโลเมตรละ70สตางค์นะครับเราชาร์จที่โรงแรมแบบเหมาจ่ายมา350บาทตอนนี้เนี่ยค่าชาร์จคุ้มแล้วนะครับกิโลเมตรละ70สตางค์ตอนนี้อยู่ที่สิงห์บุรีนะครับพาเลี้ยวเข้ามาตรงเกษราเบเกอรี่ตรงนี้จะเป็นจุดชาร์จ720กิโลวัตต์ของหัวเว่ยนะครับตอนนี้ตั้งเสาแล้วปลายปีนี้น่าจะได้ใช้งานนะครับจะเป็นตู้หัวเว่ยมีทั้งหมด12หัวชาร์จเหมือนกับที่กิ่งแก้วนะครับ720กิโลวัตต์ที่ตู้ power unit แล้วก็ถ้ามีรถชาร์จพร้อมกันทั้งหมด12คันเนี่ยจะเหลือหัวละ60กิโลวัตต์นะครับแต่ถ้ามีรถมาชาร์จแบบ2คันคู่กันนะครับที่เป็นรถที่รับกำลังไฟได้สูงๆอย่างเช่น IM6 Long Range กับ Performance เนี่ยชาร์จ2คันคู่กันสามารถชาร์จคันละ360กิโลวัตต์พร้อมกันได้เลยนะครับอันนี้พาเลี้ยวเข้ามาดูแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลืออยู่เท่าไหร่เดี๋ยวผมเปิดดูกันครับ 15% นะครับระยะทางบนหน้าจอเหลือจะวิ่งได้อีก103กิโลเมตรคิดว่า600กิโลเมตรเนี่ยถึงอยู่นะครับ
แต่ว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนเดี๋ยวผมจะลดความเร็วลงมาให้เหลือประมาณ75ถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับดูแล้วถ้าใช้80ถึง85เนี่ยมันลุ้นไปหน่อยดูจากระยะทางและความเร็วแล้วนะครับอาจจะไปถึงแถวรังสิตนะแต่ยังไม่เข้าเขตกรุงเทพผมเลยจะลดความเร็วลงมาเหลือสัก75ถึง80หรืออยู่ในช่วง70ถึง80นี่แหละครับขับไปเลนซ้ายสุดเรื่อยๆนะตอนนี้ผมหาวิธีประหยัดเพิ่มนะครับโหมด Super Eco Light เนี่ยมันเป็นการเลือกขึ้นมาเพื่อให้เราปิดได้นะครับปิดพวกระบบ Pilot ปิด ADAS แล้วก็ปิดพวกกล้องด้านข้างนะครับเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวอย่างเช่นผมกดเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยตอนนี้กล้องจะไม่เปิดแล้วนะครับผมเลือกให้ปิดพวก ADAS ลงไปแล้วก็จะมีให้ปิดหน้าจอหลักนะครับอันนี้ผมปิดอยู่แล้วแต่ว่าเรายังขับในโหมดสบายอยู่เหมือนเดิมนะครับโหมด Comfort แล้วก็ผมเช็คดูที่แอร์ก็ยังเป็นโหมดปกตินะครับไม่ได้เปลี่ยนเป็นโหมด Eco ปิดระบบพวกนี้ลงไปก่อนนะครับแต่ระยะทางบนหน้าจอไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับไม่ได้ไปใช้โหมด Super Eco นี่คือเขาจะปิดแอร์ลงไปด้วยนะครับถึงระยะทางจะเพิ่มขึ้นตอนนี้แบตเหลือประมาณ 14% นะครับระยะทางบนหน้าจอ98กิโลเมตรถ้าผมลองกดปิดแอร์ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาอีก5กิโลนะครับอันนี้ไม่ต้องปิดก็ได้นะได้เท่าไหนเท่านั้นนะครับขับแบบเย็นๆไปตามปกติอุณหภูมิตั้งเป็น24องศานะครับตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะปิดจอกลางไว้นะครับ599.9 กิโลเมตรแล้วนะครับ600กิโลเมตรแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 9% นะครับน่าจะไปได้ถึงแค่แถวปทุมธานีแต่ว่าไม่ถึงเขตกรุงเทพนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้ถึงกรุงเทพตอนออกจากเชียงใหม่อาจจะต้องชาร์จเต็ม 100% แถวสารพีนะครับอันนี้เราเริ่มจากใกล้ๆตัวเมืองเลยระยะทางที่ขับไปได้วันนี้คิดว่าเต็มที่ไม่น่าเกิน650กิโลเมตรนะครับ640-650กิโลเมตรเพิ่งขับผ่านเซ็นทรัลอยุธยามานะครับตอนนี้ขับมาแล้ว625กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 6% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก40กิโลเมตรเอามาบวกรวมกันเนี่ยตอนนี้มันได้ประมาณ666นะครับซึ่งจะต้องใช้ความเร็วต่ำลงมาหน่อยเหลือประมาณสัก70กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวเลขที่ลดลงเนี่ยมันจะไม่ลดลงเร็วนะครับคือลดลงใกล้เคียงกับที่เราขับเลยแล้วก็ที่ความเร็ว80เนี่ยแบตเตอรี่ 1% มันจะวิ่งได้ประมาณ7กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเราลดความเร็วลงมาหน่อยเนี่ยคิดว่ามันจะวิ่งได้7กิโลเมตรกว่าๆผมลดความเร็วลงมาขับอยู่ประมาณ70นะครับแล้วก็ถ้าเข้าถนนพหลโยธินแล้วเนี่ยถ้ามีรถเยอะกว่านี้อาจจะลองขับแบบสัก60ดูนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นช่วงเย็นวันอาทิตย์นะพอถึงแถวอยุธยาเนี่ยรถเริ่มเยอะแล้วนะครับก็ขับไม่ค่อยเร็วกันตอนนี้อยู่แถวนวนครแล้วนะครับขับมาแล้ว645กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 3% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก23กิโลเมตรผมขับเลนซ้ายสุดนะครับแล้วก็ขับที่ความเร็วสักประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะวิ่งได้ระยะทางเยอะหน่อยนะครับนี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือนะครับตอนนี้ขับมาได้660กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 2% ระยะทางบนหน้าจอเหลืออีก11กิโลเมตรนะครับสำหรับแบตเตอรี่ 2% ที่เหลือค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 14.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับ668กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาถึงหน้าปตท.พอดีที่นี่มี EV Station นะครับแต่ว่าผมไม่ได้จองไว้นะลองเลี้ยวเข้ามาดูนะครับไม่ว่างนะตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 1% จะไปได้อีก5กิโลเมตรนะครับมี EV Station อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับตอนแรกไม่คิดว่าจะมาถึงนี่นะครับเลยไม่ได้จองไว้แบตเตอรี่เหลือ 1% นะครับระยะทางตอนนี้เหลือ4กิโลเมตรจุดชาร์จเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับเรานะครับเป็นอาคารจอดรถ Park and Line แยกคปอเนี่ยผมว่าปิดแอร์ก่อนดีกว่านะครับเจอรถติดตรงนี้เข้าไปอีกเราจะต้องขับอีกแค่700เมตรนะครับแต่ว่าเลนฝั่งนี้รถติดมากเลยนะครับอีก400เมตรนะครับจะถึงจุดชาร์จแล้วแล้วก็ระยะทาง669.9 กิโลเมตรนะครับ
ทีนี้ไม่แน่ใจว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนนะครับ เปิดเป็นโหมด Super Eco แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 0% ระยะทางที่จะวิ่งได้โชว์ว่า 4 กิโลเมตรนะครับ โอ้เลี้ยวเข้ามาถูกทางพอดีนะครับถ้าเมื่อกี้ผมขับเลยไปอีกนิดนึงเลยตู้ชาร์จนะโชคดีที่เลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะครับตู้นี้180กิโลวัตต์แต่ว่าดูในรีวิวเห็นบางคนบอกว่าชาร์จช้านะไม่แน่ใจว่าติด low priority หรือเปล่านะครับ670กิโลเมตรพอดีนะครับมาถึงสถานีชาร์จแล้วทีนี้ต้องลุ้นว่าชาร์จได้หรือเปล่านะครับระยะทางเหลืออีก4กิโลเมตรที่จะวิ่งได้ก็ยังพอขับไป EV Station ได้นะครับเดี๋ยวพอเสียบชาร์จนี่ผมต้องกดดับเครื่องก่อนเลยนะระยะทาง670กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 14.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 0% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ2กิโลเมตรนะครับช่วงกิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยเปิดเป็นโหมด Super Eco นะครับปิดแอร์แล้วก็ปิดไฟทุกอย่างนี่นะครับหน้าจอกลางตรงนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 2% ผมจะกดให้ดูที่ตรงนี้นะครับการใช้พลังงาน 96.4 กิโลวัตต์อเวอร์นี่คือไฟที่ใช้ได้จริงจนแบตเหลือ 0% นะครับจากแบตเตอรี่ขนาด100กิโลวัตต์อเวอร์ชาร์จได้นะครับกำลังไฟขึ้นมาที่63กิโลวัตต์แล้วตอนนี้เข้ากี่กิโลวัตต์ก็ไม่เป็นไรครับขอให้ชาร์จได้ตู้นี้เป็นตู้180กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังไฟขึ้นมาที่146กิโลวัตต์แล้วเข้ามาดูที่ในรถนะครับอย่างน้อยตอนนี้เราชาร์จได้แล้วจากแบตเตอรี่ 6% เนี่ยชาร์จที่กำลังไฟ144กิโลวัตต์จะใช้เวลา56นาทีนะครับไปจนแบตเตอรี่ 100% แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราชาร์จอยู่เนี่ยไม่สามารถดูข้อมูลทริปได้นะครับชาร์จมาแป๊บเดียวเองนะแบตเตอรี่ขึ้นมา 7% แล้วนะครับชาร์จไป5นาทีนะครับได้แบตเตอรี่มา 11% แล้วอาจจะชาร์จแค่ประมาณ 20% หรือ 30% ก็พอแล้วนะครับสำหรับการขับไปถึงแถวพระราม 3 นะครับขับมาถึงจนได้นะครับเชียงใหม่กรุงเทพ350 บาทกับระยะทาง670กิโลเมตรแล้วก็คันนี้วิ่งมาแล้ว 18,000 กิโลเมตรนะครับไม่รู้ว่าสุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ยังสามารถทำระยะทาง670กิโลเมตรที่ระยะ 18,000 กิโลเมตรได้อยู่นะครับใช้เวลาไป9นาทีนะครับแบตเตอรี่ขึ้นมา 20% จาก 0% ผมชาร์จแค่ 20% ก็พอแล้วนะครับ 20% เนี่ยวิ่งได้น้อยๆเลยก็80กิโลนะครับถ้าขับแบบประหยัดเมื่อกี้นะครับ 1% เนี่ยวิ่งได้ประมาณ 7-8 กิโลเมตรเลยใช้เวลาชาร์จรวม9นาทีนะครับแบตเตอรี่ 0% ขึ้นมาถึง 21%แบตเตอรี่ 21% แล้วนะครับตอนนี้สบายใจแล้วเราก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับเชียงใหม่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วมาดูที่ทริปนะครับ670กิโลเมตรตัวนี้เนี่ยมันจะยังไม่รีเซ็ตนะครับส่วนตั้งแต่ชาร์จล่าสุดก็รีเซ็ตไปแล้วหลังจากที่เราเสียบชาร์จและมาดูอีกทีที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับรถคันนี้ขับมาแล้ว 19,000 กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นสุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่น่าจะ 100% นะครับแต่ยังสามารถขับระยะทาง670กิโลเมตรได้แล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 0% เนี่ยยังขับได้อีก2กิโลเมตรนะครับเมื่อกี้ที่ผมขับมาถึงก่อนจะไปชาร์จไม่มีอาการวูบนะครับช่วง10กิโลเมตรสุดท้ายใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งไม่คิดว่าจะขับมาถึงเขตกรุงเทพได้นะพอเราใช้ความเร็วต่ำลงมา70 60 50เนี่ยแบตเตอรี่ 1% มันวิ่งได้ 7-8 กิโลเมตรเลยนะครับและที่หน้าจอตรงนี้นะครับพอผมเปิดโหมด Super Eco มันจะปิด ADAS ลงไปพวกรูปจำลองรถที่อยู่ด้านหน้าเราก็จะถูกปิดลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูที่ตำแหน่งตรงนี้ตอนนี้มันปิดอยู่กดเปิดขึ้นมานะครับต้องใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีพวกกล้องแล้วก็ระบบ ADAS ต่างๆจะเปิดกลับขึ้นมานะครับตอนนี้ถ้าผมลองกดเปิดไฟเลี้ยวกล้องยังไม่กลับมานะครับแล้วก็ภาพด้านหน้ายังไม่มีภาพจำลองของรถที่อยู่ด้านหน้าขึ้นมานะครับลองใส่เกียร์ P ก่อนแล้วก็
ปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับเดี๋ยวลองรอดูประมาณ 1-2 นาทีว่าระบบเขาจะกลับมาทำงานหรือยังนะครับผ่านมาประมาณ2 นาทีแล้วนะครับแล้วก็ผมจะลองเข้าเกียร์ดีให้ดูระบบกลับมาทำงานแล้วนะครับ ADAS เห็นคนที่อยู่รอบๆตัวรถรวมถึงรถด้านหน้าแล้วนะครับตอนนี้โชว์ขึ้นมาหมดแล้วถ้าเปิดไฟเลี้ยวกล้องก็กลับมาแล้วนะครับเวลาที่เปิดโหมด Super Eco เนี่ยเขาจะปิดระบบพวกนี้ลงไปถ้าเรากลับมาขับโหมดธรรมดารอประมาณ2 นาทีนะครับทริปนี้ก็เป็นการทดสอบระยะทางให้ดูนะครับว่าคันนี้เนี่ยสามารถทำระยะทางได้ไกลขนาดไหนจริงๆระหว่างทางเนี่ยช่วงแวะกินข้าวที่ผมบอกไปนะจุดที่แวะกินข้าวตู้ชาร์จก็ว่างถ้าเราเสียบชาร์จระหว่างกินข้าวเนี่ยขับมาถึงกรุงเทพได้สบายๆเลยนะครับผมชาร์จไปเมื่อกี้เนี่ยอีกประมาณ156 บาทนะครับถ้าเอาไปรวมกับค่าชาร์จที่โรงแรม350 บาทเพื่อที่จะวิ่งไปถึงบ้านวันนี้ได้เนี่ยเป็น506 บาทหารกับระยะทางที่ขับ670 กิโลเมตรคิดออกมานี่ก็ตกกิโลเมตรละ70 สตางค์นะครับตอนแรกเนี่ยผมดูว่าจะไปชาร์จ EV Station ที่มันเลยสนามบินดอนเมืองไปนิดนึงนะครับแต่ระยะทางเนี่ยมันไม่พอก็เลยเลี้ยวไปทางพหลโยธินแทนนะครับตรงนั้นจะมี EV Station อยู่2ที่เลยตรงข้ามกันเผื่อว่าที่แรกที่ผมเลี้ยวเข้าไปเนี่ยมันชาร์จไม่ได้ก็ยังมีฝั่งตรงข้ามทีนี้ลองเปิดดูปลั๊ก EV อีกทีนะครับเห็นของ MEA อยู่แล้วมันไม่มีใครชาร์จ EV Station เนี่ยเต็มอยู่ทั้ง2ที่เลยนะครับตอนแรกผมก็ดูว่าอาจจะต้องแบบไปถึงแล้วก็รอเผื่อหัวชาร์จว่างแล้วขอเขาเสียบนิดนึงนะครับได้ชาร์จพอมีแบตนิดนึงก็ยังดีแต่โชคดีที่เห็นของ MEA อยู่ใกล้ๆกันพอดีนะครับห่างไปประมาณ1 กิโลเมตรแล้วก็ตรงจุดที่จะต้องขับรถเนี่ยผมไม่ค่อยมาทางนี้นะครับคือเข้าเลนขวาสุดไม่ทันต้องขับเลยแยกไปอีกนิดนึงก็ยังโชคดีนะครับว่ามีจุดกลับรถอยู่ใกล้ๆพอดีกลับรถมาแล้วเนี่ยต้องเปิดโหมด Super Eco เพื่อปิดทุกอย่างเลยนะครับระยะทางบนหน้าจอเหลือ4 กิโลเมตรตอนแรกผมนึกว่าแบตเหลือ 1% นะเปิดดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เหลือ 0% ไปแล้วนะครับดีว่ายังขับต่อได้แล้วก็เราก็ได้เห็นปริมาณแบตเตอรี่ที่คันนี้สามารถใช้ได้ด้วยนะครับที่บอกว่าก้อนแบตเตอรี่ขนาด100เนี่ยวันนี้เราใช้ได้จนถึง96 กิโลวัตต์อเวอร์เลยนะครับและรถที่แบตเตอรี่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็เคลมระยะมา750 กิโลเมตร NEDC ขึ้นไปเนี่ยผมว่าถ้าใครขับแบบชิลๆนะเราชาร์จจากที่บ้านขับไปเชียงใหม่แวะชาร์จระหว่างทางแป๊บเดียวนะครับเช่นขาไปเนี่ยแวะชาร์จ18 นาทีก็ชาร์จไปแค่ไม่กี่บาทนะครับเอารวมกันเนี่ยค่าเดินทางก็ถูกพอไปถึงปลายทางนะครับเหลือแบตเตอรี่น้อยๆชาร์จแบบเหมาจ่ายกับทางโรงแรมเนี่ยคุ้มมากเลยรวมถึงที่วันนี้ผมลองทำระยะทางให้ดูนะครับ350 บาท670 กิโลเมตรจากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพเนี่ยตกกิโลเมตรละ50 สตางค์นะครับ50นิดๆและยิ่งหารแบบนั่งกันมา4 คนเต็มรถนะครับเพราะว่าวันนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาเหมือนนั่งเต็มคันเลยนะครับค่าเดินทางนี้ถูกมากเลยนะแต่ว่ามันจะเดินทางแบบความเร็วช้าๆนะครับแต่ถ้าแวะชาร์จระหว่างทางเนี่ยเต็มที่นะครับขับ100-120แวะชาร์จระหว่างทางไม่เกิน200-300เต็มที่ถ้าจะชาร์จเยอะหน่อยนะครับทำให้ค่าเดินทางมันถูกลงเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องแวะชาร์จระหว่างทางเยอะก็สามารถขับมาถึงที่กรุงเทพได้แล้วนะครับตอนนี้อยู่บนทางด่วนแล้วนะครับอีกไม่เกิน5 กิโลเมตรเนี่ยก็จะถึงบ้านที่พระราม3แล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 18% เราชาร์จมา 21% นะครับตอนนี้ลดลงเหลือ 17% นะครับเรียกว่าจากพหลโยธินที่แวะชาร์จเนี่ยขับกลับไปถึงบ้านก็ใช้แบตไม่ถึง 10% เลยนะครับตอนนี้คือลดไปแล้ว 4% คิดว่าไปถึงบ้านเนี่ยก็ใช้ไม่เกิน 6% นะครับ 6-7% เวลาขับในเมืองนะครับระบบที่แท็ก by spot เนี่ยถ้าเขาเจอคนหรือมอเตอร์ไซค์นะครับจะแท็กอย่างนี้ให้เราเลยนะครับคือระบบเนี่ยจะทำงานที่ความเร็วต่ำหน่อยนะครับเท่าที่ผมใช้มาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนคือช่วงขับในเมืองเราเปิดไฟเลี้ยวอยู่บนฟุตบาทมีคนเดินมาหรือว่ามีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านข้างนะครับเขาจะแท็กเป็นกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงๆอันนี้คือฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับตรงนู้นมีคนเดินมาอยู่ไกลๆนู้นนะครับยังสามารถแท็กได้นะครับ
ในส่วนของกราฟการชาร์จนะครับทดสอบชาร์จจากแบตเตอรี่ 10% จนถึง 100% ตรงนี้จะเป็นการทดสอบให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับยิ่งเราชาร์จมาจากเปอร์เซ็นต์ต่ำๆเนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่มันจะสะสมมาเรื่อยๆจากกราฟอันนี้นะครับเราชาร์จ 10% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยขึ้นไปสูงสุด383กิโลวัตต์ช่วง 16% นะครับหลังจากนั้นกำลังไฟค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆแต่ถือว่าไม่ได้ลดแบบรวดเร็วนะครับค่อยๆลดลงมาแล้วก็จะต่ำกว่า200กิโลวัตต์ช่วงเกือบ 60% นะครับชาร์จไปจนถึง 80% เนี่ยใช้เวลา18นาทีตามสเปคที่เคลมเลยนะครับและแบตเตอรี่ 80% เนี่ยกำลังไฟยังอยู่ที่172กิโลวัตต์เลยนะครับนี่ขนาดว่าเราชาร์จมาจาก 10% อุณหภูมิแบตเตอรี่สะสมมาตั้งแต่ 10% เลยนะครับก็แปลว่าถ้าเราไปชาร์จกับตู้ตามต่างจังหวัดนะครับ180 กิโลวัตต์เนี่ยเราจะชาร์จได้ไม่ต่ำกว่า172กิโลวัตต์ตั้งแต่แบตเตอรี่10ยัน 80% เลยทีเดียวนะครับเช่นไปชาร์จกับ EV Hub 180กิโลวัตต์หรือไปชาร์จกับ Elex by eGat ที่ผมชาร์จระหว่างทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับได้147-148กิโลวัตต์ยาวๆเลยแล้วก็ที่เราทดสอบชาร์จกับอันนี้จะเห็นว่ามันคือแทบจะเต็มสเปคที่เขาเคลมมา396กิโลวัตต์นะครับทำให้การชาร์จเนี่ยทำได้เร็วแต่ถ้าเป็นการเดินทางต่างจังหวัดที่ผมไปชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์เนี่ยเราใช้เวลาชาร์จแค่ประมาณ4นาทีครึ่งนะครับได้แบตเตอรี่มาแล้ว 10% ถ้าเราชาร์จ 10% ถึง 80% กับตู้150กิโลวัตต์ก็ใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากนะถ้าเราแวะชาร์จระหว่างกินข้าวแบตเตอรี่ที่อยู่ในรุ่น Long Range และรุ่น Performance เป็นแบตเตอรี่800โวลต์นะครับและเป็น800โวลต์ที่แรงดันสูงสุดในไทยณตอนนี้เลยนะครับชาร์จไฟขึ้นไป 100% เนี่ยแบตเตอรี่แรงดันขึ้นไปสูงสุดถึง883โวลต์ข้อดีของรถที่เป็น800โวลต์นะครับตู้ชาร์จในไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตู้120กิโลวัตต์แล้วก็กระแสไฟ200แอมป์ถ้ารถที่เป็นแบต400โวลต์เนี่ยไปชาร์จก็จะได้ประมาณ80-90กิโลวัตต์นะครับแต่ถ้าเป็นรถ800โวลต์เนี่ยจะรับกำลังไฟได้เต็มที่120กิโลวัตต์เลยถ้าชาร์จอยู่คันเดียวนะครับเดินทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยแต่ละตู้120กิโลวัตต์เนี่ยเยอะเลยเราเห็นตู้ไหนว่างๆเข้าไปชาร์จคันเดียวได้กำลังไฟระดับ100กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับชาร์จไม่ได้ช้ามากในรุ่น Long Range เองเนี่ยการใช้พลังงานก็ถือว่าทำได้ดีนะครับถ้าขับชิลๆ80-90แบตเตอรี่ 1% ก็ไปได้ 6-7 กิโลเมตรถ้าขับ100-120ก็อยู่ในช่วง 4-5 กิโลเมตรเราแวะชาร์จระหว่างกินข้าวอาจจะแวะชาร์จกับตู้120กิโลวัตต์ที่ EV Station สัก 30-40 นาทีได้แบตเตอรี่กลับมาแล้ว 60-70% ก็เดินทางได้ต่อ 2-300 กิโลเมตรขึ้นไปแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับกับทริปเชียงใหม่กรุงเทพโดยไม่ต้องแวะชาร์จคันนี้สามารถทำได้นะครับ MG IM6 Long Range 670กิโลเมตรโดยไม่ต้องแวะชาร์จช่วงสุดท้ายนี้ผมก็ลุ้นหน้าดูนะครับตอนแรกก็ได้บอกในคลิปแบบว่ามันน่าจะได้สัก650กิโลเมตรมั้งสุดท้ายก็มาถึงกรุงเทพจนได้นะครับไปถึงสถานีชาร์จเนี่ยตัวเลขแบตเตอรี่ 0% กับระยะทางที่เหลือบนหน้าจอสุดท้ายนะครับ2กิโลเมตรคือถ้าตู้ชาร์จใช้งานไม่ได้เนี่ยก็ยิ่งลุ้นไปอีกนะครับว่าจะขับไปถึงสถานีชาร์จใกล้ๆเนี่ยได้หรือเปล่านะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมทดสอบระยะทางการใช้พลังงานเป็นหลักนะครับในจุดอื่นๆเคยทำไว้ในรุ่น Performance แล้วนะครับสามารถไปดูที่คลิปนั้นได้เลยจะรีวิวแบบละเอียดไว้นะครับให้ดูในหลายๆจุดซึ่งในจุดอื่นเนี่ยมันคล้ายกันหมดเลยนะครับ MG IM6 เรื่องภายในแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานอาจจะต่างกันในเรื่องพละกำลังแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะครับในรุ่น Long Range เนี่ยเราทดสอบขับจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ให้ดูเรื่องการชาร์จระหว่างเดินทางนะครับและระยะทางที่สามารถทำได้ในรุ่นนี้คือถ้าเราไม่ได้ขับเร็วนะครับแบตเตอรี่ 1% เนี่ย6กิโลเมตรทำได้ง่ายๆเลยแล้วก็ที่ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อย120ก็อาจจะเหลือ 4-5 กิโลเมตรต่อแบตเตอรี่ 1% นะครับช่วงสุดท้ายเนี่ยจากเถินไปเชียงใหม่บรรทุกน้ำหนักมาด้วย240กิโลกรัมนะครับเหมือนนั่งเต็มคันขับ110-120แบตเตอรี่ 1% นี้ยังสามารถวิ่งได้4กิโลเมตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องระยะทางเนี่ยรุ่น Long Range ก็คือทำได้ดีที่สุดนะครับใครเน้นขับทางไกลก็มีตัวเลือกในรุ่น Long Range มาให้แล้วนะครับในเรื่องของช่วงล่างที่เซตมาก็โอเคเลยนะครับขับทางโค้งเนี่ยทำได้ดีไม่แพ้กับรุ่น Performance เลยนะครับในรุ่น Performance เนี่ยเขาได้เรื่องขับ4
มาช่วยทำให้การเข้าโค้งการยึดเกาะถนนทำได้ดีกว่านะครับแต่ในรุ่น Long Range หรือรุ่น Premium เนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าเขาได้ระบบเลี้ยว4ล้อมาเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้เรื่องการเข้าโค้งทำได้ดีในรุ่น Long Range ผมได้ขับจากเชียงดาวกลับมาที่เชียงใหม่นะครับได้ขับช่วงทางโค้งแบบไปมายาวๆเลยนะในคลิปนี้ผมก็ลงวิดีโอให้ดูกันยาวๆเลยนะครับว่าใน MG IM6 เนี่ยขับเข้าโค้งได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของพละกำลังในการขึ้นเขาก็ทำได้ดีนะครับถึงแม้จะมีเพียงมอเตอร์เดียวแต่ว่าก็400แรงม้านะครับพละกำลังขึ้นเขาเนี่ยเหลือหายห่วงเลยนะครับการลงเขาการรีเจนก็ทำได้ดีสามารถรีเจนไฟกลับมาได้เยอะและอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนขึ้นเลยนะครับเราใช้งานระบบรีเจนมอเตอร์มาช่วยในการลงเขาก็ทำได้ดีนะครับและที่มีอัปเดตซอฟต์แวร์เพิ่มมานะครับก็คือในเรื่องของไฟสูงออโต้มีให้มาแล้วนะครับรวมถึงมีระบบ tracking ใน By Spot ที่ผมได้ถ่ายให้ดูนะครับเวลาที่มีคนหรือมีมอเตอร์ไซค์มาใกล้ๆรถเราอยู่ในจุดอับนะครับเขาก็จะมีระบบ tracking เป็นสีแดงๆขึ้นมาให้เราได้สังเกตเห็นนะครับรวมถึงมีภาษาไทยให้มาแล้วนะครับในรุ่น Long Range จริงๆก็ในทุกรุ่นแหละครับเดี๋ยวเขาก็จะอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวสมบูรณ์ให้ในช่วงเดือนกันยายนนะครับที่ผมได้ถ่ายให้ดูเนี่ยเห็นว่าภาษาไทยบางเมนูอาจจะแปลกๆนิดนึงตรงนี้เดี๋ยวเขาจะแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนที่จะอัปเดตให้ลูกค้านะครับและในรายละเอียดส่วนอื่นๆเนี่ยผมรีวิวไว้ในรุ่น Performance แล้วนะครับสามารถย้อนไปดูคลิปนั้นได้เลยจุดเด่นของ MG อีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีการรับประกันแบบ Lifetime นะครับตลอดอายุการใช้งานให้กับ MG IM6 นี้ด้วยในส่วนของแบตเตอรี่ไฮโวลต์แบตเตอรี่แรงดันสูงนั่นเองนะครับชุดมอเตอร์แล้วก็ชุดขับเคลื่อนมอเตอร์นะครับในส่วนของรายละเอียดการรับประกันเนี่ยสามารถสอบถามได้จากทางโชว์รูมเลยนะครับขอบคุณ MG Thailand ที่ให้นำ MG IM6 รุ่น Long Range มารีวิวให้ได้ดูกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ